finals. I'm looking in this matchup at the head-to-head between the rookies, Monyet and on the other side out from Caron. Both those guys have come out in their debut international tournament and looked incredible. They're both on the run for one of the best rookie performances we've seen. And probably been the two loudest on the stage as well. Yeah, well, let's get this Pacific Showdown underway and send it over to your casters, who's been very familiar with the journeys of these two teams. It's Mitchman and Tom Biz. Thank you so much, Insu, and our fantastic analyst desk. Yes, we're pretty familiar with these teams, as I'm sure they played EDG, right? Yeah, oh yeah. But, you know, we heard it from the desk. The only thing harder than beating a team once is beating them twice. PRX know that from EG over at Champs. Now it's an opportunity for them to give Gen.G a lesson in that very same thing. Well, that's the thing. I kind of want to touch on what Mike said earlier, where it's like a head over heart sort of situation. I also think it's mind over mental, because the way that PRX play is insane. So you kind of have to almost center yourself. We've seen teams do that throughout the tournament so far. The other problem for these teams as well is, yes, they've played each other before, but as it was sort of said in the interview there, like the video we saw just before, they would both like it if Pacific were able to win. They have never managed to win an international event, and it's almost cruel that they get pipped against each other. The only good thing is they won't have to eliminate each other because one of them goes down and one of them goes forward. That's the only sort of saving grace for now, but it does mean that you're almost wanting to just, okay, both teams play their best so that whoever goes forward is going to be able to match up against America. So I think most people at the moment are favoring in this tournament. Yeah, it definitely feels like fan sentiment, and even from what we've seen, Sentinels have just looked unchallenged throughout this tournament. Other teams have had shakier starts, but also you saw what Loud did in their last game. I'd be scared of them just as much. Well, you know, talking about this map in particular, we're going to see Split popping up. And actually, for the whole series, Split, Lotus, and Ascent, the first three maps of the BO5 that they played regionally, that Gen.G won dominantly. Now, the reality is, coming into Split, Tom, it's not exactly the same, because PRX before, they were running Forsaken on a Yoru. Himself and Something were diving in, taking so much space and winning almost all of their opening duels. I think it was 13-4, correct me if I'm wrong, where Gen.G just got demolished on this map. So for PRX, I understand why they've come in and changed their comps. Like we say, the hardest thing is to beat them twice. So they're bringing a new comp and a new philosophy on how to handle Split. Question is, will Gen.G be able to deal with it this time, now that there's nothing spooky going on? It also seemed like, at least for PRX, once their comp was figured out, they were like, okay, let's change this one. We lost EDG, we need to actually try and fix the things we've got going on. The thing is, though, the same can be said for their opponent, because we saw Gen.G come in, switch into this composition, and just look incredible. Like, the double duelists especially, the only change they made was Omen in for Astra, just to allow them to be a bit more explosive, but I just remember that defensive half of Texture and Meteor. I think they both ended up with 22 kills. Both were the best player in the server. It was like going toe-to-toe all the way through. So it is one of those matchups, as boring as it is, where we are just going to go... The duelists are the pinnacle. Like, these are the players we have to watch. The amount of times that PRX would have just got absolutely banged if it wasn't Forsaken just having life games. But the thing is, it's every time he plays Split, he has someone else's life game. It's not a Forsaken life game. It is, okay, for anyone else, that would be the best game they've ever played. Unfortunately, he does that every week. Well, we talked about this on the desk. I heard Mimi say, well, okay, if you think it's going to be 2-0, who is the team to 2-0 it here? And actually, looking at the veto, right, Split last time went to PRX, Lotus was super close. I mean, if we go based on what we saw in the past, maybe the foundations are there for them to take that 2-0, but I'm expecting a three-mapper between these two teams. The best of the best, Pacific #1 and Pacific #2, and it's time to throw down as the barriers go up on Split. Yeah, and it's looking รา like ชาโฆษณา คัม starting แบ็ก off both teams with the majority of their players set up outside this A site. เสียง They ดังวันนี้ both ปะ run pistols in เสียง this ไม่อะมันถึง direction เสียงไม่อะ before. เอ้ยเปิดพิธีกร Coming out of Forsaken เปลี่ยน already, ป and กก่อน Something ว่ะ Mind Freak peeking off the back of it. They're going to be stuck in the corner early on. This is a great start for PRX. คือพอดีว่าระบบการเซตติ้งมันเปลี่ยนนิดหน่อย ขอบคุณที่เตือนครับเกือบลืมนะ เปลี่ยนแล้วลืมเปลี่ยนปกขอบคุณครับขอบคุณที่เตือนครับ Or even rotate, assuming that it's a B hit, but you can see there's, ว้า there's อย่างนี้ no ถูก real ยากขึ้นเย need อะ for panic on the defensive side. They're just gonna hunker down and wait for Gen.G to take a step forward and give them the first pistol ถูก round. ยากขึ้นเพราะว่า Yeah, I think the scary prospect as well is that on this map in particular we have การเดาแมปอะมัน 50-50 ไหมแต่เดาสกอร์มัน 25% อะ Gen.G. Obviously that is มันยากขึ้นนะอย่างเงี้ย that Omen instead of the Astra.
But other than that, แต่ it's Paper an Lake ได้แล้ว absolutely flawless start to this one. Now, as said, expectations for PRX สองช่องทางยังทำไม่ได้ครับตอนนี้ยังติดปัญหาอยู่คือเกือบสตรีม YouTube ไม่ได้ด้วยดีนะสตรีม YouTube ได้เกือบไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะพยายามเปิดไลฟ์2ช่องทางให้ได้ตอนนี้กำลังพยายามแก้อยู่ This is the map that I feel like PRX have to win. The problem is throughout this tournament, I've said that, and then they've won the other map because that's just how they are. They just manage to adapt. They have the individual players that sometimes they can just frag through a map, and that is rare. Like it is very difficult to have people that are on that level. At least from the games we've had, Tom, it has been an insane percentage of teams trading out their own picks, losing your pick and winning your opponents. Gen.G, they've not got off to a great start, and as the push comes in, okay, actually they're getting close. The pressure's kind of being applied to Monyet now, blinded up, he's taken down. 2 วินนี้น่าจะเป็นของ Paper Lake start at all for Gen.G gaining some ground now, winning some more fights. With heels up eventually. But that got very scary for a moment. I would love ด่านนี้ to Paper Lake น่าจะได้ น่าจะ 2-1 ว่ะ because what it looked like he did was jump down from the heavens with an outlaw in hand and try and face their entire team. Now that would be ridiculous to even attempt, but มันอาจจะขัดหน่อยนะ yes, I do. He just lost his gun. It's now คือฟอร์มมันมีการสลับสับเปลี่ยนกันไงเอาจริงๆครับว่าPaper Lakeกับฟอร์มดีขึ้นแต่ว่าถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วกันจากประวัติการแข่งรอบก่อนๆใช่ไหมGen.G 50-50 อ่ะคู่นี้ถ้ามาพอกันอ่ะด่านนี้ให้Paper Lake นะเอาไงดีคือถ้าเป็นด่านอ่ะเปอร์เซ็นต์การคาดเดามันจะไม่ยากเกินไปแต่ว่าheading over in that direction. Munya is going to get aggressive as well. Bear in mind, this purchase is fairly weak for PRX. Normally, you'd see a rifle or two, but this is just SMGs. It can work more so on Split than probably any other map. This crossfire is fairly nasty, but that's something I've really enjoyed about Gen.G. They've been methodical. They've been careful throughout this tournament. They are not one of those teams that just แต่มันยากคู่นี้จริงๆมันยากเพราะว่าGen.G เป็นแนวแบบ They're always, especially in these sort of rounds. แนวฮีโร่แนวพระเอกอ่ะคือถ้าฮีโร่ไม่บังเกิดถ้าไม่มีช็อตฮีโร่ก็พังอยู่นะถูกไหมล่ะคิดสภาพเท็กเจอร์ไม่เอาเลยอย่างเงี้ยมันทำไมแย่โอเคก็มิลเลอร์คอมนี้นะมันเป็นมิลเลอร์ที่โดดเด่นในเรื่องการบุกจะโดดเด่นในเรื่องการบุกเป็นพิเศษAnd as we can see, they've gone to the exact other side of the map. So for PRX, it's hard to get back into a site with สุดท้ายมันก็มีคนที่คิดถูกกับคิดผิดแหละครับมันเวลาทายเนาะมันจะมีคนที่คิดถูกกับคนที่คิดผิดมันมีแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรเยอะหรอกอย่าไปซีคนคิดถูกเขาอาจจะไม่พิมพ์คนคิดไม่ดิคนคิดผิดเขาอาจจะไม่พิมพ์คนคิดถูกก็พิมพ์ก็แล้วแต่แต่ด่านนี้ให้ไปเป็นไหนนี่คือตามสูตรปกติก็คือแต่วิน3ด่านนี้ทำให้ด่านสปิดนะวิน3อ่ะคือลูกซองมันก๊อตอยู่ไงมันเป็นไปได้อยู่เป็นไปได้กำไรใครนะกำไรGen.Gเหรอคำว่ากำไรPaper Lakeนะถ้าเป็นในฟอร์มปัจจุบันตอนนี้นะถ้าเกิดว่าGen.Gชนะก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าGen.Gฟอร์มดีมากมาตั้งแต่ Kick Off แต่ถ้าPaper Lakeชนะเนี่ยกำไรนะเพราะว่าฟอร์มดรอปมากฉันชอบคอมหนันPaper Lakeนะไลฟ์ทวิสเดี๋ยวจะพยายามหาวิธีก่อนคือตอนนี้โปรแกรมอ่ะมันมีปัญหานิดหน่อยครับไม่สามารถเปิดสตรีม YouTube ผ่าน Account ได้อันนี้คือสตรีม YouTube ผ่านคีย์ซึ่งมันทำให้เปิด2สตรีมไม่ได้
still with the judge is just going to make sure he keeps control in mid, but it's slightly more stacked up than you might expect. The only problem is เอาแล้วเห็นมาหน้าช็อตนั้นเลือกที่จะไม่แฟดครับได้แต่ตัวนึงโอเคโดดไปเห็นนะว่าคิดอยู่ว่ามันจะแฟดโอ้โหระยะขนาดนี้มุมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่เวลาเพื่อนตายหมดลูกซองมันก็จะหงอยๆนิดนึงช็อตเมื่อกี้นะ It's not the round you want to see him throw his life away for, is it? A 1v3 with the op, possible, winnable, but not to be. If you had a few more kills along the way, a few more orbs picked up, something like that, maybe risk it with the blade storm. But คือเทียบกับคอมนี่นะคือการที่เป็นคอม2สโมกนะไวเปอร์โอเมนใช่ปะมันจะขึ้นชื่อเรื่องเฮ้ยทุกคนมีใครคิดว่าเสียงไมค์ฉันมันดังไปปะฉันไม่ได้คิดไปเองลดนิดนึงลดมานิดนึงรู้สึกมันขึ้นขีดแดงไงมันขึ้นเตือนว่าแบบเสียงไมโครโฟนดังเกินไปนะคือตัวคอมอ่ะการที่มีสโมกเป็นไวเปอร์กับเป็นโอเมนอ่ะมันจะได้เรื่องการยึดพื้นที่แต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่สโมกตัวที่2มันเป็นโอเมนอ่ะมันจะเน้นเรื่องการบุกมากกว่าแอสตรานักพากย์ดังนักพากย์ประมาณขีดเกือบเหลืองแล้วกันอาจจะประมาณนี้ไม่จะประมาณขีดเหลืองเกือบแดงประมาณนี้โอเคสตรีมเมอร์มือใหม่ได้ยังได้แล้วแหละเผื่อตอนตะโกนด้วยไงรู้สึกพอใช่ครับน้ำหนักลดแล้วมันก็จะลดไปอีกประมาณสัก6 เดือนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน I liked what I saw last round. I don't know if you caught it in the replay. หลัง6 เดือนเปเปอร์เล็กยังเป็นรองอยู่ใช่ But that flash was perfect. Deadly from Divide. เฮ้ย managed to slip away towards the elbow. Another fight. เปเปอร์เล็กจะเอาอีโค I don't know if they've seen Forsaken, but they certainly เอาอีโคแต่มันขึ้นกับราเคียไม่ให้จานตีเลยว่าเอาชัวร์แล้วซัมติงใช้ออฟต้องรีเทคด้วยออฟ It's tempted him. It's pulled him in for the fight. He hasn't found them to start off though, and that dash already halfway up. Wants to close the distance. So many tough angles, tight angles to clear with this op in hand. And no idea there's a player. He's checking the range. เอาแล้ว shot, but Lakia was close. สวยแล้วนะเอาจริงช่วงนี้ไม่ได้ลีนครับดักฟัน มันเลยแบบมันขัดขวางการกินเท่านั้นเองมันขัดขวางการกินมันชัดขนาดเลยเหรอถ้ามันชัดขนาดนั้นน่าจะถึงเวลาแล้วต้องแมสเกนเนอร์คัมแบ็กWell, you see the danger of how fast this man is with the operator. The problem though is he's not going to be able to have it for this round. They didn't have the extra finances. มันได้นะช็อตเมื่อกี้ trading again, the fundamentals of มันสะบัดแทบจะนอกวงกลมแล้วอ่ะอันนั้นน่ะก็คือจะยากหน่อยถ้าอยู่ในวงกลมมันจะง่ายหน่อยถ้าออกนอกวงกลมแบบเมื่อกี้มันจะแบบมันยากThis time around, PRX แต่โทแมนไปกันเท่านั้นนะสุดท้ายมันวัดกันที่ชนะหรือแพ้เว้ยกินยังไงก็ถอดออกมาสิก็ถอดที่จัดมันออกมาสิก็กินแค่นั้นแหละแต่มันขี้เกียจไงมันต้องถอดใส่มันต้องล้างมันวุ่นวายอ่ะStill hasn't happened though. They're happy to bunker down and wait for that push to come through. พอรู้ว่าเขาฟูลบายก็เริ่มกลับมาช้าอีกครั้งแต่ถ้าเจนจีเปิดคิวเมื่อไหร่เขาจะเริ่มไปไวขึ้นหรือเปล่าช็อตนี้ออกมาไม่มีใครโดนแฟดเลยแต่เกือบตัดไม่ได้ทั้งตัวมีอันติครับตัด1บวกกับมีอันติเกือบเมื่อกี้หลบแฟดทันด้วยนะมีสายล่างแต่ใครจะอยากอยู่สายล่างล่ะใช่ไหมไม่มีใครเขาอยากอยู่หรอกหลังจากพักมาเต็มอิ่มแล้วช็อตนี้ก็โดนเข้าไปรอดด้วยคนที่ตามมาไม่รอดครับรอดคนเดียวจ่ายเลยว่ะเอาสิเขียววินแล้วช็อตนี้ทีสันบอกเลยเดอะแบงไม่เห็นโอ้โหแล้วไม่เห็นไวเปอร์เห็นเหรอไม่เห็นครับเสียดายว่ะด่านกันแต่คอมบุกครับด่านนี้กันครับแต่คอมบุกครับจะบุกมากกว่ากันไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับคอมนี้นะจะมาแบบไม่ใช่จะมากันมากกว่าบุกในคอมนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะจะกันได้5 วิน 6 วินนี่คือ
คือโหดแล้วนะ stayed down in screens, waited for the swing out with the player Munchkin up top, almost sacrificing himself because he's so out in the open. They swung to try and trade him. If I had that beautiful offense, หลายช็อตเลยคือจะเดินไปซ้ายก็ไม่เห็นจะเดินจะยิงไปข้างหลังก็ไม่เห็นพอยิงเสร็จจะเดินกลับมาดูอ้าวไวเปอร์ผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบผมมันหลายอย่างจริงว่าหลายช็อตมากเลยเฮ้ยฉันจะบอกว่าเดี๋ยวลองปิดเพลงแล้วดูว่าลิขสิทธิ์มันจะหายป่าวะคือตอนนี้มันโดนทุกคลิปที่ฉันลงย้อนหลังไปอ่ะโดนไอ้นี่หมดเลยอ่ะโดนเหลืองแบบรุนแรงอ่ะโดนคำเตือนนะกลับมาก็โดนถึงเวลาแล้วถึงเวลาต้องกดแอดเองแล้วว่ะตอนทำเอาว่ะราชาโฆษณาเบิ่มหาเพลงคลอก่อนไม่ได้เตรียมไว้ด้วยเพราะว่าสตรีมในทวิตมันไม่มีอะไรเลยครับมันไม่มีแบบเรื่องเพลงลิขสิทธิ์เรื่องเตือนเรื่องอะไรเงี้ยอยากทำมันก็ทำมันเข้ากับบรรยากาศป่ะเนี่ยไม่เข้าเลยว่ะไม่เข้าเลยว่ะคือมาสเตอร์มาดริดมันเป็นแบบสเปนนะมันต้องแบบเพลงเหมือนตอนที่แบบตอนที่เขาเปิดตัวนักกีฬามันไม่ได้แค่ติดเหลืองครับมันติดแดงบางคลิปคลิปไลฟ์ทำไมคลิปไลฟ์ Watchparty ถึงลงช้าคือคลิปไลฟ์ Watchparty อ่ะที่ไปทำในทวิตอ่ะคือจะเปิดเพลงยาวเลยคือแบบไม่สนใจว่าเขาจะเปิดเพลงอะไรใช่ป่ะแล้วพอเอามาอัพโหลดลงใน YouTube แบบมันขึ้นเตือนคอนเทนต์มันขึ้นเตือนว่าแบบเราแบบกำลังละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะแล้วมันก็จะแบบขึ้นว่าบางประเทศจะโดนบล็อกอะไรเงี้ยโดนบล็อกเลยคือรุนแรงลิขสิทธิ์ใน YouTube ค่อนข้างรุนแรงครับกลับมาสตรีมแล้วอาจจะต้องปิดเพลงหน่อยตอนทำเอาตอนฮาร์ฟไทม์อะไรมั้งหรือว่าตอนเปลี่ยนคู่อาจจะต้องปิดเพลงอุ้ยทะลุควันฮารอนช็อตนี้พลังทำเอาอ่ะพอทำเอาเสร็จปุ๊บเจนจีต้องตีไวเลยเว้ยจะเอสไม่เอาวะAnd that's the last thing that PRX wanted to give to their opponent. Again, not talking about them losing the round. That's expected. It's the amount of players still alive on Gen.G. They're farming credits by the minute. เอาแหละแต่มันไม่โดนไง 3 to go. One hell of a play if he made it. And it ain't gonna happen. Look at พยายามแล้วแต่มันไม่เอสอะดิ Yeah, I think against any other team, maybe it'd have a chance. But Gen.G have been so good just playing off of each other, trading effectively. They don't even lose another member of the squad. 5-2, and I love the sort of switch up in tempo, especially in these anti-eco rounds. They're not allowing their opponents to really figure out anything that's going on. You had the instant TP to the back of sight, information clearing things out. The rest of the team quickly execute. มันเกี่ยวอะไรกับกินไส้กรอกเซเว่น He just keeps the spot, keeps the control. Doesn't allow anybody to get too far ahead, and he even takes himself 4 kills while he's at it. So why not? ไม่แย่ครับตรงนี้ไม่แย่แต่กันต้องได้4 วินแล้วกันเป็นเบลเล็กถ้าจะชนะด่านนี้ฉันว่าสู้ได้นะแต่ต้องกันประมาณ4 วินถ้ากัน2 วินแล้วจบ12ไม่ไหวทัก4 วินโหแล้วโดนช็อตนี้มุมดีมากอะนะมุมเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าโดนบีไวบ่อยไงเขาเลยต้องเปลี่ยนมุมเล่นครับแต่ประเด็นคือมุมนั้นมันบายไม่ได้ก็แลกไปมันทำให้โดนแหงไงแชทไม่ขึ้นจอขอบคุณครับไม่ใช่ไม่เอาครับมันบั๊กคือการกู้ช่องมันต้องรีเซ็ตอัพใหม่ขึ้นมาถ้าแชทไม่ขึ้น alert ก็ไม่ขึ้นนะ And you can just see the more the confidence build, the faster these มี takes สิทธิ์ที่แชทจะไม่ขึ้นเพราะว่า opener after opener. They've used มี a การ couple of ults, เปลี่ยน but they're also setting able to stagger them. Like you're talking about Showstopper used this round, last round they used from the shadows to get the same sort of information. Although that's already back online. Yay, oh wow, huge. Hey, and you got them the space in the round prior. And then Kara got 4 kills, that's why it's back online. Well, this has to be a crushing one for PRX off rip. Because again, they're left to weaker weapons in theory, but they've actually managed to mix a buy with light shields and full shields on something because he doesn't need a weapon. He's got 5 knives locked and loaded. We'll see what he can do with those. But the reality is, yeah, the momentum is very much in Gen.G's favor. The economy is riding high after several investments. การโดนแฮกช่องนั้นเป็นปัญหาเยอะแต่ปัญหาที่ตามมามันเยอะมากเลยการกู้คืนแต่ว่าถ้าเป็นเบลเล็กไม่ได้4 วินครับว่าด่านนี้น่าจะโดนต้องสักแบบ4 วินโหแล้วอัดตัดไงชาร์จกลางเกือบจะสำเร็จเว้ย
position, Tom. Barely a lick of damage done, and what is negated by the heal. This is a disaster. Something might be able to save them. He's made big plays before with the chat box left the chat. And not too damage, but no kills. Oi. Chance. Somehow this has come back into a winnable scenario. Oh, that's so unfortunate. A nice try for the new man on the เกือบ board. แล้ว I didn't think there was any way that round was เกื going to อบ become ไปแล้ competitive. ว But somehow ไม่งั้นเมื่อกี้นะ ถ้ายิงได้ฉันว่าลุกขึ้นยืนแน่นอนช็อตเมื่อกี้ลุกขึ้นยืนแน่นอน They were so ready. They had their whole team just waiting in mid, ready for that push to come through. And sure, the utility from PRX was good onto a couple of the players, but the deeper players were so ready for that push to come in. It ends up being quite an easy fight. not even close บ้าอะไรอ่ะเลื่อนเหลือปิ่มกำมล Yeah, like I said, you know, Not even close. Losing that clean. I thought something would be the hero, but Munyet, they complimented สไตล์ his คนพูดจะประมาณนั้นแห and ละ his play in the video we saw เฮ้ย earlier, ทำไม and I can see why. He's something เว้น fracking บอก out like that, but แชทบล็อก again, ฉันไปเกิน close but no cigar. 7-2, Gen.G. Finding next to no struggles. Close opportunity for PRX to clutch it, and this could have looked very แพ้รอบนี้ different, ไป but สายล่าง instead, ครับยัง they're on an eco. They've already lost something. ยังได้อยู่ Stingers to play with. Sheriff on Forsaken. And Texture's got confidence for days. He sees an eco and he's diving down into vents after them. เจนจีมานานแล้วครับ Got so much control. ไม่ได้เพิ่งมาตั้งแต่คีกออฟมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเจนจีตอนนี้เจนจีเป็นเต็งแบบเต็งเลยเต็ง like มีสิทธิ์แชมป์สูงนะจริงๆแล้วเจนจีคือทีมเต็งแบบเต็งแชมป์นะพิสูจน์ตัวเองมาเยอะพอสมควรแต่ว่าเปเปอร์เล็กเรียกว่ายังไงดีเปเปอร์เล็กคือสั่นๆครับแบบเปเปอร์เล็กไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าหวบแต่เปเปอร์เล็กก็ไม่ได้เวอร์คือไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบคือถ้าแย่ตกรอบไปแล้วถ้าเปเปอร์เล็กแย่ตกรอบไปแล้วอันนี้คือไม่แย่ They have lost 8 rounds in a row. Other than the pistol in second round, they've achieved nothing. ต้องขอเข้าไปดูแดชบอร์ด It's hard to think about. Even the round that was close, Tom, it comes on the back of the player beating a 4K to get it across the line. It's not what you want to see. Early on in a series, on a map that previously Gen.G got absolutely obliterated on within their region. Now they come to the international stage. They might do one better. Yeah. 13-4 us. Well, 13-2. ช่างมันนะ An opportunity ไม่เป็นไร here at least to shut down the first ไม่เป็นไร second, but yet ไม่เป็นไรครับ it's a point. เอามาให้ได้ It down. It looks like PRX are set เพื่อ to ยื้อชีวิต finally เว้ย put another round on the board. Long have they waited. It's Karen to try to challenge, and he got an opportunity, but it was shut down eventually. ยังมีเวลาเข้าสโคป with อีกนะ only one ซัม stack. ติงนะ It's an easy win. ช็อตนี้นะ 8-3. ยังจะเข้าสโคปอีก PRX finally back on the board, but hell of a distance วิว yet เวอร์ to เขา go. ติดไหมโอ้วิวเวอร์เขาก็ไม่ได้ดูดิ คือพังหมดเลยสตรีมแบบสตรีมแบบ desktop beautiful performance and feature pack free and open อะไรอ่ะ What the hell is this? We've seen them have strong attack in halves before, so ใช้ไม่ได้เลย even a sort of 8-4 scoreline wouldn't be a complete death sentence. ใช้อะไรไม่ได้เลยของแบบก็คือพังอะว่างั้น Looking at two operators on the attack though. ตอนนี้โปรแกรมสตรีมฉันพังอยู่ But they are waiting for aggression. มันไม่ซิงค์มันไม่ลิงก์กับ YouTube They ain't waiting in the right spot though. Those ops are elsewhere. And that mid control is going to be completely conceded to Golden on Lakia. Good to see him showing up. 2 ออฟ Really swinging. กันชาร์จกัน B1 A1 D ไม่เป็นเหล็กชาร์จกลางไปไม่งั้นเจอออฟนะเมื่อกี้นะ to push it even further at 8-3. PRX tried a mid push, got denied. Now it seems like they're caught. One foot in the grave. They don't know whether to continue on that aggression or reset. ไอซูมยิงแบบเยคือเขาซูมรออันนี้คือเขายิงก่อนแล้วค่อยซูมนะ Need to rush. They're holding tight, waiting for PRX to make the mistake. They're so nervous of someone being within the smokes that are placed. Most of the time, those smokes ถ้า are เช็ค being แล้ว put เจอ down ก็รอด by ไป Munyet just to เช็คแล้วไม่เจอออฟแบบนี้แล้วก็ which is exactly what it's done. ยังไม่รู้นะว่าเป็นออฟ Might have a fight เอาออฟเปิดมุม because ว่ะ they're so passive. The operator could be so valuable here. There's no one on the backside once again, but the spike is looking to wrap around in the other direction. A peek out โอ้ from โห something. เห็นมั้ยน่ะต่างคนต่างเห็นมั้ยน่ะ He's seen him, but หน้าต่างคนต่างเห็นนะช็อตเมื่อกี้นะ not too much for now. เอาเหรอ It's gonna ปาระเบิดไล่ว่ะแล้วยิงว่ะแต่ไม่มีดาเมจเกิดขึ้นเลือดเต็มกันหมดแล้วเวลาบีบการเล่นออฟบีบเวลาตัวเองช็อตนี้ของ Gen.G จะเวิร์กเหรอ Complete retake. เอ้ยยิงหลัง Oh, โอ้โห nice shot by ยิงหลัง Lakia คม as จังวะ well.
เฮ้ยยิงหลังคมจังวะสองเมื่อกี้ยากนะยิงหลังอะแต่ว่าจะวางทันไหมล่ะเหลือเวลาอีกแค่10 วินาทีกับการที่ต้องยัดซ้ายแล้วบอมตกชั้นนี้เรียบร้อยเจสัน3หัวขอรีเพย์สักทีหนึ่งดิเฮ้ยได้พอ4 วินพอจริงพอจริงครับ4 วินถือว่าโอเคแล้วเรียกว่าอยู่ในปานกลางแล้วกันคือไม่ได้บอกว่าเปเปอร์เล็กได้เปรียบนะกัน4 วินมันก็ไม่ได้เปรียบขนาดนั้นแต่มันไหวช็อตยิงหลังเมื่อกี้คมจริงกระโดดถือมีดด้วยอย่าแบนอีกอย่าทำแบบนั้นจะเปิดให้ไม่ต้องมาเปิดแข่งเดี๋ยวโดนบล็อกเอาโฆษณาไปก่อน48คือถ้าไม่ใช่คอมนี้นะถ้ามันไม่ใช่มิลเลอร์คอมฉันคิดว่า48อ่ะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่พอมันเป็นมิลเลอร์คอมเนี่ยมันบุกโหดบุก8ถือว่าไม่ยากเกินไปนะพอได้ไม่ได้บอกว่าง่ายแต่ว่ามันก็ดีกว่าเจอพวกคอมไซเฟอร์อะเหมือนไม่ได้จริงคือพอมาสตรีมใน YouTube มันจะต้องแบบเอาจริงแล้วแต่รายการด้วยครับคือแต่ละรายการอ่ะเขาใช้ลิขสิทธิ์แพ็คเพลงที่ไม่เหมือนกันแล้วคือบางเรียกว่าไงดิมันดังไปวะเบาหน่อยไหมมันเหมาะกับบรรยากาศอะไรเนี่ยเพลงแบบนี้เนี่ยประมาณนี้คือบางประเทศละกันเวลาแบบมีจัดแข่งอ่ะเขาใช้ซาวด์แพ็คของแบบลิขสิทธิ์ที่มันแรงหน่อยมันก็จะเล่นเราหนักหน่อยอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเพลงที่มันแบบเขาไม่ได้เล่นอะไรมากเขาก็จะแค่ขโมยเงินเราถ้าแค่ขโมยเงินมันไม่เป็นไรอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ถ้าลิขสิทธิ์แรงหน่อยเขาจะบล็อกคลิปเราครับอันนั้นคือหนักก็เลยต้องคอยปิดเพลงต้องคอยสับจอมาปิดเพลงลืมแอคเก่าบ้านมั่วหรอไปแป๊บเดียวเอง diving into sights. The thing is, he had a Yoru causing a lot of chaos for him. Now it's a little bit more conventional. วินแรกนั้นสำคัญชะไหนเพราะว่า Gen.G พยายามจะกันให้ได้ในวินปืนพกแต่ช็อตนี้โดนดันมาแฟดโคตรสวยเซตอัพโอ้โหเซตอัพสวยจัดโอ้เรียบร้อยเซตอัพช็อตนี้อย่างสวยคือถ้าตัวไซส์อ่ะเบรกไม่อยู่แล้วตัดใครไม่ได้เลยอ่ะจีกล้องค้ำบางทีใช่ไหมแป๊บนึงนะครับมันมีวิธีแก้มันกำลังบอกว่าเครื่องทำงานหนักที่กล้องค้างเพราะว่าเครื่องทำงานหนักปรับอะไรดีคือเวลาหันมาดูมันก็ไม่ค้างแต่แก้ไงBut also, it just almost we can continuously see the switch up of who's going in first. So you're gonna have Forsaken sometimes taking space for something. Maybe if he has that and something in that round taking space for Forsaken. They are a deadly duo, whether the Yoru's there or not. There's a reason that they went to this call after all. Nice shot by Meteor. Opportunity for more, and he's landed that shot as well. Forsaken's very low, a big help to any teammates that ได้1หัวกับ1ตัวถือว่าคุ้มจัดเลยนะแล้วป๊อป8ช็อตนี้มาพยายามจะดันครับบายสวยช็อตนี้ตัดได้แค่ตัวเดียวครับกับการเสียบายไปแล้วเก็บลูกแก้วช็อตนี้ออกมายิงหัวเสียไปแล้วมาแล้วว่ะบอลเริ่มมาแล้วว่ะแชทบั๊กครับคือฉันจะขึ้นข้อความไว้ดีคือตอนนี้ทุกอย่างใน YouTube มันโดนรีเซ็ตหมดเลยแล้วมันเกิดปัญหาหลายอย่างมากๆคือเปิดสตรีมได้ถือว่าดีแล้วตอนนี้หรือว่ากลับไปทวิตก่อนไหมหมายถึงรายการนี้พรุ่งนี้กับมะรืนนี้เรากลับไปทวิตก่อนไหมแล้วก็เอาคลิปมาลงเอาคลิปย้อนหลังมาลงใน YouTube ไปก่อน
อาจจะต้องทำอย่างนั้นนะพรุ่งนี้กับมะรืนนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยคัมแบ็ก YouTube หลังจากที่แก้ทุกอย่างเสร็จเพราะว่ามันเจ๊งอะตอนเนี้ย YouTube มันพังอะจริงๆมันพังอะเนี่ย alert ทุกอย่างจะพังหมดเลยเพราะว่ามันเจ๊งมันรีเซ็ตอะมันโดนอะใช่เหรอมันเจ๊งอะคือเข้าใจป่ะว่าอย่างน้อยอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราไปในทวิชอ่ะมันก็เอาสตรีมย้อนหลังมาลงได้แต่ถ้าเกิดว่า YouTube เนี่ยมันเอาไปลงในทวิชไม่ได้เพราะว่าต้องแก้ครับมันต้องแก้หลายอย่างตอนนี้ได้ครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตแล้วกันถ้าไม่ติดอะไรนะถ้าแก้ได้ก็เดี๋ยวจะให้เป็น YouTube ต่อไปคือฉันส่งแบบเปิดทิกเก็ตติดต่อซัพพอร์ตไปหลายรอบหลายเรื่องมากเลยแก้มาเป็น10 วันแล้วหลังจากโดนแฮกมันปัญหามันต่อเนื่องคอมเปเปอร์เลกก็เหมือน Gen.G เนี่ยมันคอมตีไซส์ครับคอมบุกเอามาเล่นด่านนี้เพื่อแบบเอาบุกหนักแต่โดดมาแบบนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคอมนะฉันเมื่อกี้นะคอมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะกระโดดไป2 คนนั้นอะนี่เขาปล่อยไซส์เลยนะตีมันคือตีแตกนะจริงๆแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้พื้นที่ครับเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพยายามจะตัดก่อนทำไมไม่วางไปเลย5 คนคือมันเสียพื้นที่ครับคือถ้ายึดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแล้ววางมันจะโดนคอมเนี้ยดีเทคเพราะมันเป็นคอมบุกไงคอมบุกการที่เราไปบุกศัตรูกับการรีเทคมันก็สิ่งเดียวกันการรีเทคก็คือการบุกหลังจากใช้สกิลแล้วยึดพื้นที่แล้วเขาจะพยายามดันไปเพื่อขยายอาณาเขตตัวเองประมาณนั้นกลางอาณาเขตI imagine there's going to be pressure placed onto this man. Blast packs could be thrown in, but it's just going to be the entirety of the squad looking to just jump down upon him within those last few seconds. Oh, it's not even needed. First one gets the job done. เหมือนกันนะถ้าไม่คล้ายกันก็คือถ้าไม่ดูสกอร์ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นก็แบบนี้เลยก็คือได้วินปืนพกได้วิน2วิน3ก็เสียแล้วหลังจากนี้ก็กันได้ยาวๆตามสูตรเหมือน Gen.G อ่ะAnd I think for this 6-9 scoreline, PRX attack side, they get a decent buy out of it. And, you know, it might even seem weird if you look at the timeline. You lose the 3rd round after winning first 2. What's the issue? The issue is the damage done. 2 players alive coming out of both of those rounds. It meant constant reinvestment, and PRX now left with a stinger and a sheriff. Light shields on most players. วินนี้สำคัญของเปเปอร์เล็กถ้าจะชนะนะเพราะถ้าแพ้วินนี้จะจนครับมันจะไหลNot doing exactly what they intended. Not going to cover up above. They've had to re-smoke. แต่วินเมื่อกี้ซื้อมาเยอะเหรอโอ้ยยังไม่ตายอู้ได้อยู่เนี่ยถ้าเขาเล่นอ่ะคือถ้าทีมตั้งรับอ่ะด้วยคอมเนี้ยพยายามเล่นแบบตั้งรับในไซส์มันจะตายครับมันไม่รอดเว้ยจากใจเลยคือถ้าไม่ชาร์จคืนไม่จ่ายสกิลสวนแล้วอัดกันเลยแบบแลกสกิลอ่ะมันก็ต้องรีเทคว่ะถ้า Gen.G จะกันได้นะไม่น่าพลาดนะไม่น่าpopping a couple of heads with the sheriff isn't going to go amiss. Well, this is definitely the time to wake up. You know, we gave the same caveat. สมาธิไม่ดีป่ะไม่ฟิก Gen.G ran away with it, but here a challenge early on, and more importantly, a challenge with so many weaknesses on the board. I mean, this was a round where you have a couple of rifles, and what ends up winning it is a stinger diving on the site, 2 kills out of a sheriff to close the round. อยู่ที่ว่า Gen.G จะนึกออกไหมอ่ะ 13-9 ไม่น่าเกิดกับ Gen.G นะไม่น่านะถ้าเปเปอร์เล็ก9อ่ะแล้ว Gen.G 13อ่ะอันนั้นเป็นไปได้แต่ถ้า Gen.G 9เปเปอร์เล็ก13ไม่คือมันเป็นคอมชิงจังหวะมันจะมีจังหวะที่แบบเขาได้บ้างอาจจะแบบ
serious pressure. Half the มี team สิทธิ์ still โอเวอร์ waiting ไทม์นะ patiently. จริง Caron's reposition is sublime. He's managed to TP behind, มี but สิ he ทธิ์โอเวอ gets ร์ไทม์ away with murder. Brilliant from Caron. We talk about picking อันนี้ the คือหนึ่งใน player ตัวอย่าง out เรา right. ถูก He's put the rank play into the pro play. คือมันเป็นคอมที่แบบ Gen.G นะคอมตั้งรับ Gen.G มันคือทำอะไรบางอย่างเซอร์ไพรส์ให้มันถูกอ่ะได้วินหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้ได้เดี๋ยวมันก็ได้เองถ้าปล่อยให้เปเปอร์เล็กเล่นฟรีจะเหนื่อยครับกันยาก And well, they only really needed one of those rifles by the looks of things. A timeout called by PRX as they can now feel อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งรีบดีใจ this game. มันยังไม่จบ We're at a stage where if Gen.G picks up one more, they'll be knocking on victory's door. ทำไมวะแล้วคือทุกครั้งที่ทำเอาคือฉันต้องสับมาอย่างนี้ตลอดเลยเหรอฉันจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นช่วงเวลาการกดโฆษณาเบิ่มๆปะแล้วจะเปิดแต่เพลงนี้ทั้งสตรีมเลยเปิดเป็นแต่เพลงนี้ทุกครั้งที่ทำเอาฮาร์ฟไทม์นะเราจะจบด้วยอันนี้แหละเหมือนเราอยู่ดิสโก้ผับปี 1970 อ่ะก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะมองเลย Pulls out a crazy play and is able to win the round for them. เพลิน 10-7, as you said, everything on the brink here. Seekers เบื่อทำใจเบื่ออาหารทำไงดี on the other side of Bladestorm as well for me. Appetizer ช่วยคุณได้ Appetizer หมายถึงการกินขนมกินอะไรก่อนกินมื้ออาหารครับการกินขนมกินพวกอะไรที่มันแบบของกินเล่นอ่ะก่อนมื้ออาหารช่วยได้ช่วยในเรื่องความอยากอาหารโอ้โหพี่ฝ่ายsnap นี่ปล่อยเซตนี่ไง Now we need to see the return for Gen.G as another is found. Something falls. Two rifles still in play. พลังไทม์เอา Still in play, and a few flashes here and there. One, in fact, just on Dubai. เหมือนไม่ค่อยได้เห็นช็อตอเด็กทุบตรงทุบโต๊ะกำหัวนะ He's found another with the weaker weapon. ได้ปืนด้วยแล้วรอดแล้วยังไม่ได้ใช้เลยได้ปืนนะ And for PRX, they look to take it elsewhere, but those steps are heard. แล้วเขาได้ยินเสียงครับช็อตนี้โหจานตีด้วย have her trail, but well, it's a little more difficult to deal with her cleanly. แย่ละ Mind อย่าง free, แย่ the ละบอกเลย last man standing, 1v3, and เห็น Munchkin's ด้วย already spotted him. He's แต่ in แย่ละ no quantity with a flank ไปต่อว่ะเพราะได้ยินเสียงว่าหลังดันหรือเปล่า back off. แต่ถ้านานเกินไปจะไม่รู้ครับว่าหลังหรือหน้าเริ่มรู้แล้วว่าน่าจะหลังครับแบบนี้เริ่มรู้แล้วหรือเปล่ารู้จริงๆครับคือพอแบบยิ่งทิ้งช่วงนานอ่ะมันยิ่งแบบเหตุผลเมื่อกี้เดินดีนะคืออ่านเกมขาดอยู่นะหลังดันปุ๊บเห็นหน้าเป็นไวเปอร์ปลาสเน็กไบโอเคแสดงว่ามีตัวเดียวเลือกที่จะเดินโอ้ช็อตนี้พีไฟสแนปมันก็ไม่เชิงพีไฟมันก็สแนปAnd for PRX, a lot of the time I don't mind these gambles, but I feel like Forsaken has been one of the sort of glimmers of hope. So you were almost going, he has to get something, otherwise it's just now a push without him going into the site. And it didn't work. You know, the thing is for PRX right now, at an eye test, โดดเข้าไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเสมอไปครับการโดดเข้ามันก็คือการมง It's a chance for them to fight back, albeit here with weaker weapons, but they've looked good there. The problem is they've won 4 of those 7 rounds off the pistol and follow-up. Like the injection rounds early half makes this look like a much closer game than it is. คือพยายามจะอันติก็จริงแต่ถ้าไม่มีบาสแท็กอะอันติมันก็จะไม่มันจะไม่ค่อยอินแท็กนะได้คือช็อตนี้เจสันมีอันติอะแต่ไม่มีบาสแท็กทำไงวะเฮ้ยเหลือ13พี่พี่โดนระเบิด Oh, this could be big. He actually switches away, and it's just going to be the shutdown. Surely for Meteor. He starts off the round and ends it as well. ผิดคาดว่ะ 12-7. ผิดคาดจริงว่ะ This map looking over, as you said, in terms of buy rounds, we've barely seen anything. 3 of them, in fact. Well, guess what, Mitch? แล้วด่าน2ว่าไงวะเนี่ย 5 in a row up against 4 ultimates. ด่านนี้คือด่านนี้ฉันให้เปเปอร์เล็กนะด่านต่อไปให้ Gen.G นะด่าน3ไม่รู้50-50 And so that's a lot for this defensive side to close out this game. If you remove those ultimates, it looks like they'll close out the game because they're winning
almost all of the buy rounds thus far. อาจจะบ้า13-7ไม่ใช่สกอร์จบครับเราน่าจะได้เห็นเปเปอร์เล็กได้อีกวินหนึ่งได้อีกวินหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้มันคืออัพดาร์ฟมาร์กเหรออะไรวะ Lackier in the corner, but they expected. He's stuck in the mud. Good utility usage in this round. ทีละมุมเล่นช้าๆเปิดเสียงว่าอยู่ CT ช็อตนี้แล้วออกควันไม่ได้ It seems so. Monya goes bouncing past him. Now there is a flank, and no one really watching it. Although it seems like texture. จะตามมาเพื่อแพ้น้อยหรือเปล่าไม่รู้ Also a 1v1 taken, but it won't matter in the end. ยังรวยอยู่ครับ Gen.G พยายามจะเล่นแต่ไม่ได้ยิงเจนจีไว้ว่ากันขอดูฟอร์มก่อนคือ Gen.G ฟอร์มดีตลอดเลย Sentinel ฉันไม่รู้สึกว่าฟอร์มดีเท่าไหร่อ่ะจากที่ดูนะภาพที่เห็นในเกมนะแต่เขาชนะจะพูดอะไรได้วะคือทีมชนะก็คือทีมชนะคือเขาจะเล่นดีหรือไม่ดีก็ตามแต่สุดท้ายเขาชนะมันก็คือชนะ So not only winning a buy round but winning a stacked buy round in terms of ult economy. They've still got some left to play with themselves. The Blade Storm can help out. 13-8 ผ่านยากครับ win rounds. And with 4 needed, Gen.G are finally seeing แต่ส่วน some. นี้ตันจะไปไวครับแล้วกระโดดไปช็อตนี้ปั๊บหันข้าง From Lackey was not expected. Good flash too, and it's a double. He's got his teammate Meteor with him. And they're absolutely extinguishing the flame of PRX. คำถามที่ว่าทำไมเรสถึงไม่กระโดดไปเนี่ยตัวอย่างคือเอาจริงนะการใช้กระโดดเรสในการ entry อ่ะมันแบบแล้วลาเคียซ่าคนแล้วด้วยไม่มีใครฮิวนายได้นะต่อคือการที่เรสกระโดดไปอ่ะมันจะไม่เหมือนเจ็ตที่แดชเข้าไปเพราะว่าการเจ็ตแดชเข้าไปอ่ะมันจะมีสโมกที่สามารถที่จะช่วยให้เขาอ่ะอย่างน้อยถ่วงเวลาได้การที่บัสแพ็กกระโดดเข้าไปอ่ะคือเลสอ่ะมันเป็นสกิลโจมตีกับเช็คมุมเพราะฉะนั้นการเช็คมุมและกระโดดเข้าไปมันได้มุมเดียวถ้าศัตรูอยู่มุมอื่นที่ไม่ใช่มุมที่เราเช็คก็จีจีโดดเข้าไปก็มอบรออะไรอีกแล้วเหรอ Going to be broken last second with something down below, spotted and taken down. มุมนี้อีกแล้วเหรอมุมอร่อย13-8 ผ่านยากจริงครับWelcome to his world with Munyet, the last man standing and a free kill presented. He's got ฉันจะไม่เปลี่ยนการเจิมนะเพราะว่าพิมพ์ไปแล้วอ่ะคือพอเจิมไปแล้วมันก็คือเจิมไปแล้วครับเราจะไม่คิดอะไรเยอะแต่ฉันบอกเลยว่าเปเปอร์เล็กรอดยากอาจจะโดน 2-0 นะมีโอกาสโดน 2-0 บอกเลยเพราะว่าแบบนี้เปเปอร์เล็กควรได้ถ้าจะชนะคือถ้าจะสูสีอ่ะควรได้แบบนี้การที่ไม่ได้แบบนี้เพราะว่าแต่ว่าเจิมไป 2-1 นะถ้าตามภาพที่เห็นอะ 2-0 ณ ปัจจุบันนะ 2-0 คือใครที่บอกว่า Gen.G น่าจะ 2-0 ใช่ว่าจริงๆมันเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นที่มันควรจะเป็นนะเพราะว่า Gen.G ฟอร์มดีกว่า แต่ใช้ว่าเปเปอร์เล็กจะไม่มีโอกาสชนะ Gen.G ตอนนี้ฟอร์มแชมป์เปเปอร์เล็กตอนนี้ฉันบอกเลยว่าฉันมองว่าเปเปอร์เล็กจะแพ้มาตั้งนานแล้วไม่แพ้เข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยเอาจริงแต่ว่าในเมื่อมันมีโอกาสเข้ามาแล้วถึงเพย์ออฟแล้วใครจะรู้อ่ะถ้าใครดูเปเปอร์เล็กมาตั้งแต่ไม่ใช่เพย์ออฟคิกออฟใครดูเปเปอร์เล็กมาตั้งแต่คิกออฟนะเอาจริงเข้ามาสเตอร์มาได้ฉันก็ตกใจแล้วนะฟอร์มนะแล้วประเด็นคือเข้ามาสเตอร์มาได้ไม่พอเข้าถึงเพย์ออฟมาสเตอร์เอาจริงแค่นี้ก็ทึ่งละที่เหลือก็อยู่ที่ว่าจะรักษาโมเมนตัมนั้นที่แบบงงๆอ่ะชนะแบบงงๆอ่ะมาได้อีกไกลแค่ไหนแล้วก็รอดูอยู่เหมือนกันแพ้มีต่อครับยังไม่จบอันนี้เป็นแค่รอบเปิดสนามครับยังมีสายล่างให้ได้ลุ้นกันอ่ะเดี๋ยวขอไปพักก่อนแต่ฉันจะไม่เปิดเสียง YouTube นะต้องเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทิ้งไว้ก่อนไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวคลิปโดนบล็อกเดี๋ยวดูย้อนหลังกันไม่ได้เดี๋ยวมา
If they don't win here, they will be going into elimination on day 1 of playoffs. Mitchman and Tombiz, how are you guys feeling about this one? Well, Yinsu, I'm feeling excited because at worst, we should have a good game on our hands. Last time around, Gen.G won both pistols here on this map, and it was still a very close game with them barely edging it out 13-11. Now, Tom, they come in with momentum on their backs and a map that they've put the prep into. For PRX, it's looking like elimination might be on the line soon. I don't mind the change back, because obviously this isn't the comp they played last time, but it is the comp they ran versus Heretics. I think it's slightly better for them overall. Still has something on the Jet as well, because they had a similar comp to this, but with him on the Reyna. I think this just allows him to do more damage. I like the start, though, from Gen.G. Oh, okay. They had that 3-man push initially. Didn't expect anybody to still be around the angle, and because of that, they've lost the first battle. 1 man down already, but the rest are rotating into the right spot. The read is good from the side of Gen.G as they move to the A site. Here comes PRX diving a little quicker than expected, but there's the return. They're not expecting this many players to be on that defensive side already. Anchored down, and they're winning the fights, leaving Devi all alone. The 1v2, good damage done, and the follow-up, and he's out of ammo. Knife out, and Baron wins! He brought a knife to a knife fight. 3 kills already. This guy's been sensational. Got respected from Karen. He's like, you know what? I'm not gonna be the coward. I'm not gonna go and reload. Respected it. I'll take you in the 1v1. And well, I'll win it out. And that, well, PRX, that was again. We talk about the advantages and their conversions. What was that? 5v3 as they get into the site. They get the initial opener and they get an entry, and then they don't convert the round. It's good work from Gen.G, but you always have to look at PRX and go, these are moments that you expect them to be able to convert. Not the start they were looking for. And again, we're going to see the same proactive approach from the defense, constantly looking to garner extra control. And PRX, they're going straight into the site. Oh yeah, look, they're willing to dive. You can tell that as soon as Munyet picks up this agent, and well, he very nearly died to the turret. Not a good start, but Spike should at least be plantable. No nade left online for Gen.G. Nothing to really force these players out of the corner. Spike planted. With that seize, it's keeping him in position. It's only deducted about 10 HP or so because he was so low. And the problem now is you have to fight back through all these close range angles where PRX have the numbers to play with on a lot of the fights they're going to take. Decent damage on the headshot, good follow up, and then it's cleaned house for Gen.G. 2 players lost, not the end of the world. Yeah, could have been much worse. Interestingly, yeah, something buys shields into that round. So maybe hoping that they could get a kill and he could steal a gun away, but doesn't come to fruition. Texture as well as one off a showstopper going into round number 3. So especially on this map, it definitely is a little bit more difficult for challenge for those orbs, but it might mean that we see a bit more of an aid push, an opportunity to find something there. Well, this is where we are going to get the investment. Mitch, you'll be happy. Forsaken is already bringing in an Odin. Listen, he's a wise man. I've always said that, Tom, and he's just proven my point, isn't he? You won't expect this off rip if you're Gen.G, and a little bit of danger for Texture. That crosshair's lined up on his head, and it's done some damage, some serious damage by the looks of it. Down to 77. Texture's tagged. Lucky is dropped. And we can continue on with the spams. Heals for most players. Devi the only one to stay quite low, not having anyone to bring him back to full fighting health. The enemies, though, they're in a pretty good position. The close range spot by Karen shouldn't be left unchecked. There's still a flash on Devi. You expect that to pop as they move forward. No, in fact, it's just a double swing, and the same thing there. Exactly. Clean trades for PRX. Yeah, it looks like it's just going to be fight after fight. Meteor now has to try and pull off some individual brilliance as well. I think a little bit too predictable on when he'd make his move. Munchkin on the other side of the map, and the thing is he could just hold this through to the next round, but I don't expect him to. When there's an opportunity to have an upgrade, maybe take a gun away. Oh, indeed. Yeah, I mean, not a position you're going to be clearing a lot of the time. Done well to start. Player close is low. Devi and Mindfreak both playing without shields and with a bit of dent to their health. Forsaken also with no shields and no head anymore. This is getting very costly for the attacking side, with Munchkin not stopping anytime soon. He's already picked up 3, and now he's quickening his pace to the site. The time is so desperately low, and he doesn't know where Devi is. The element of surprise gets PRX the kill and the round. But at what cost? Everything. Absolutely everything.
every single gun just goes for overhunting a player that was going to have a gun in the next round anyway. Like, I understand wanting to earn those extra orbs up, but this is one hell of an overextension. Just constantly fighting versus a player that had a bulldog. Munchkin, well, you can already see him smack talking, and well, it's not the only thing getting smacked. Wow. Round 4, and there's going to be a real challenge for this attacking side. Weakness is already seen. Chance for Gen.G to shut down the way back through for PRX very early on. We know this is a map that both teams can pull to tight contention, but with Gen.G having done that extra work on it, picked it into this series, I'm worried for PRX. It's early times just now, but with showstoppers online for both squads, we knew this was coming. Munyet's on the way, head caught on the arch on the way through. It slowed him down enough and actually bought some time for Meteor to escape. And for Munchkin to round the corner, no one's going to go down to that showstopper, but it's claimed a lot of space. Yeah. Oh, they don't realize how close Karen is. He had to move because of the Tiger. Monya's going to try and aggress. This is risky. Multiple players on the other side. Showstopper, he should be dead. He actually almost manages to catch one. Even still, though, for Gen.G, this is looking fantastic. Timing couldn't be worse for something either. It's going from bad to worse for PRX. They need to find a miracle through these spams. At least been able to get one, but they don't know if the player's still on the spike. The second tab will definitely help them out, but it's no Odin just going through. Too many bullets to dodge there. But Gen.G, they break back immediately. And well, we mentioned them losing all their players. It's going to hurt now. Yes, yes, it absolutely is. Now you see มาถึงตรงนี้ได้ยังไง butterfly effect of that. Well-placed showstopper by textures. We เพ said ราะว่าเวลาใน two การกิน online, only one หลังจาก found จ its บแมป mark, อะมันน้อย and ไป then จริง the ว่ะ chaos afterwards. Every time you see someone on PRX แบบ turn their ใช้คำว่า crosshair กินไม่ได้ to ใช้ look คำว่ายัด towards อะ an angle where จริง they've just seen someone swing or they've just lost a teammate, they get shot in the back. Because ไอ้ that's รอบที่แล้ว exact timing that Gen.G รอบที่แล้ว goes to ล่าสุด retake ที่ on ส all ตรีม sides. ไปกินตอนจบคู่แรกเพราะมันไว อันนั้นคือกลับมาพอดี อันนี้คือมันไม่ทันจริ Going ง way up in my estimations, Need let me to, tell lah. you, buddy. And the spams, well, they're not having too much success, but they don't need to. In this round, PRX have basically nothing to play with. 4 sheriffs. Well, also Sometimes we're the most they've already เฮ้ยแต่ว่าด่านนี้ฉันว่า that's the main reason you've got น่าจะไวนะ aggressively up. It's allowed for a gamble rotation, so he's ก็ just คาดการไว้ว่าด่านนี้มันเป็นของ Gen.G ไปตั้งแต่แรกอะตั้งแต่แมปแรกยังไม่เริ่มอะ a couple of angles, but it won't matter. And this is the ก็ต้อง thing, ผิดอีก we've สัก seen รอบไง this เออ scenario many a time. เฮ้ย Find ใคร the บอก kill, ฉันพลาด easy ฉันไม่ได้พ back. ลาด Karen is คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ excellent at knowing when to reposition ฉันก็ดูได้ as well, so- แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง อยู่ข้างล่าง Oh, แต่ดูอยู่ ambitious. ไม่งั้นฉันจะรู้ได้ไงว่าเสียงหาย แล้วต้องขึ้นมาเปิดเสียงเนี่ย Just about around that corner. เพราะว่าดูอยู่ไง But that was risky. If they came through that whole time, I'm not sure that would have went the way เฮ้ย he เฮ้ย was thinking. เฮ้ยเราแดดติด Great ช็อตนั้น move for Munchkins, and now แดดไป out of the way ตรงนั้น to fight in, มัน and คือ wow, that's a lot of damage. No chance for PRX here. Of ยัง course, ไง we ก็ did ตายไหม mention they have those weaker weapons. They don't have a lot to play with. And they'll get nothing done. A flawless round. I hate to harp on the economy, but Gen.G off อา to ร a มณ์ flying ดี start แต่ with it Gen.G yet ดูดี again. มากนะจริง It's feeling reminiscent ดูดี of ขึ้น last map, ดีขึ้ but น it เรื่ is still อย very ๆ early ดูแบบ days. Plenty of time for ดูดี PRX ขึ้น to เรื่อย learn ๆ their อะ footing. เนาะ They don't want to waste ส time ไตล์ Gen.G throwing ดู rounds แบบ away. They've called a timeout. That's the เขาดู funny มี thing. ความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะตั้งแต่แบบจบคิกออฟมาแล้วได้แชมป์เข้ามาในรายการมาสเตอร์จากที่ตอนแรกเขาแบบ Gen.G เป็นถือว่าเป็นทีมรองของเกาหลีด้วยนะเมื่อก่อนอะตอนนี้กลายเป็นแบบอย่าเรียกว่าทีมแข็งนะไม่ได้แค่มันไม่ได้แค่แข็งในแปซิฟิกอะแต่มันคือแบบซัดได้หมดอะตอนเนี้ยซัดได้แม้กระทั่งโฆษณาไงโหดจริงเหมือนโยนไม่ได้สไตล์ของเปเปอร์เล็กอะเป็นสไตล์ที่เรียกว่าไม่ค่อยช้าอยู่แล้วครับเขาจะตีค่อนข้างไวเข้าทำค่อนข้างไวได้แล้วจะไปต่อไม่ค่อยแบบเล่นเชิงช้าๆคือเป็นสไตล์แบบนั้นถ้าเปิดไฟส่องหรือจะปิดคือมันดูเป็นมืออาชีพดีไงมันสว่างไปหรอไฟมันสว่างไปปะหรือไฟมันสว่างไปแสงแปลกespecially against a team you've already played on that map. You're testing so many deeper things, and I think for them,
bombing เหมือนอารมณ์เหมือน like this in the uppers, it wouldn't speak well for what's to be seen because Loud Sentinels. ถ้าจะพูดคำว่าอารมณ์เหมือนฟานาติกแต่ I ไม่ wouldn't want to face up against เจนจี either จ of ริง those ๆอารมณ์ teams right now. อารมณ์เจนจีนะ Here we go though. เหมือน Again, เปปเปอร์เล็กว่ะ early paranoia. I เหมือน think เปปเปอร์เล็ก this one is ยุค not really รุ่ง gonna เรือง be played upon. I like the idea เหมือน again, ปะล่ะ using that haunt. ดูแล้วเหมือนปะล่ะ But something, I think he's just going to disrespect the utility. Had enough of these pushes coming through. He is going to get pinged up. They know where he is, and Texture's already there to support. That's it. They're trying to punish. ดูแต่ละช็อตดิ It's not easy to fight from this angle, especially when the door gets open, and now he's dead. เฮ้ย But that's what it's เอ all อ about. เทรดดิ Gen.G เอ going into อ spaces เอาหน่อย and ดิ being able to เทร fight ดหน่อยว่ะ afterwards. เอาเว้ย But with the return from PRX, they've got a real chance. The headshot angle held by Mindfreak, but Meteor's just ducked underneath and เหมือน playing the DRX limbo, and he's winning this game with ทำไมไม่ Mindfreak down. ไม่ It's 45 HP and a โอ้โหหมด dream ว่ะ turned to a nightmare. PRX losing out on another. They had a คือ good คือ basic DRX จะ take, เป็นแนว managed แบ to บ put the players on the back foot and DRX ไม่ filled มี in ฮีโร่นะ every gap แต่ that ไม่ได้รู้สึก Gen.G ว่า were DRX แบบ trying to stuff มี their ใคร way ที่แบบ into. พยายาม All of แบ a บ sudden someone to take that second พยายาม fight. แบกอะ PRX had someone to take ไม่ค่อย the เห็น third. ว่ะ This time though, they เอา lose ที out วัน when it comes to the ถ้าทีวันอะ gotta say they แนว really could have แนว used แน that ว map. นั้น I เออ this is one of those ใช่ว่า things DRX where อะเป็นทีมที่เล่นแปลกสุดในบรรดาทีมเกาหลีทั้งหมดเนาะมี T1 มี Gen.G มี DRX ใช่ไหม both kills and ใช่ว่า still rotating. Like he- he's T1 กับ just so Gen.G อะคล้าย confident at this stage in ส่วน his DRX individual เนี่ยไม่เหมือน ability and DRX จะเป็นแนวแบบ ducking under where he assumed his แนว opponent แผ would น be holding. เซตอัพเชิง Once หนา again, แบบ another big ออกเป็น round แน for วทีม PRX. แนวยุโร A ป lot invested, even having some DRX จะ decent เป็นแนว early นั้น trades, but it isn't to be. And now, well, Blade ซึ่ง Storm ฉันก็ชอบนะ really จ always ริงๆแล้วฉันชอบแนว talk about DRX นะ ready for his ถึง initial เขาจะ play. แพ้ตกรอบ Almost goes เอ้าเทคเจอร์ว่าวว่ะ managed to dodge that ไม่ singular ค่อยเห็น bullet ครับ by Texture. แต่เห็นแล้ว Yeah, I think is that sending them elsewhere. Forsaken was trying to claim some space by sneaking through. We saw good success for that. I think Monyet on the previous map was ยาก thrown ทุ out กคน a few of ยาก those จริง little คู่นี้ feelers. But the idea now is you can't play up ด่าน against นี้ that อะ all. ด่านนี้ This ยาก ain't the ยาก round ที่จะ four. แบบ Your blade ยาก storm's ที่จะ already ฝืน gone, อะ and everyone else has pistols. Close range, numbers advantage is the way to go. แล้ว They've เขา done it. มั่นใจในการบุก Trading ด้วย out นะ the first. Karen though, he has been consistent every single time they've challenged him. This guy's coming up คือ with เปปเปอร์เล็ก 7-2 เลือก right บุ now. กมากะ Teammate ready to มาถ swing. ล่ม And luckily because Karen was แบบ dropped นี้จะ very แย่เอานะ quickly. So too is Meteor. Hell, it's winnable for Divine, but his knife was pulled out. น่าจะฟันไปเลยเมื่อกี้เอาจริงไหนๆก็ไหนๆนะ Well, players emerging from the smoke. Unfortunately, jumped ตอนนี้ right ยัง into ไม่ the มี crosshair. สายล่างครับ 6-1 ตอนนี้ for คู่เปิด Gen.G. สนาม And เพย์ออฟ 4 ultimates online เรียกว่าสายบน coming ก็ได้ into round number 8. จะได้เข้าใจไม่ยากเนาะเรียกเป็นสายบนแหละก็คือแพ้ได้หนึ่ง Again, ครั้งครับ PRX have made some of these rounds look somewhat competitive. คิดว่า but เซนไหวกับ Gen.G ไหม นี่แหละคือสิ่งที่แบบฉันพูดมาตลอดตั้งแต่ดู คือตั้งแต่เห็น Sentinel ครั้งแรกอะฉันพูดเลยว่าทีม Sentinel นะ มีจุด There's at ผิด least พลา a ด lot เยอะ coming มาก online in this round แต่ว่าผู้เล่น side เก่ง of PRX. ผู้เล่น Sentinel เก่งจริง Counter-operators are gonna be invested เอ in อ this ผู้ one. เล่นแต่ละคน Something เขา is a very ก็ quiet ท็อปเทียร์ start to this โอ้โหโดนแฟดป่ะนะเมื่อกี้ shot from Texture already puts down Monyet. อะไรวะน่ะ You see the idea as well? We see the น่าจะ aggression. เรียบร้อย We ครับ try เป to เปอร์เล็ก take ไม่น่ารอด space ด่านนี้ elsewhere. Denied on A because Gen.G are getting aggressive. คือ PRX Sentinel อะ a taste of their own defensive medicine. ฉันคิดว่าไม่เข้าเพย์ออฟ Really ด้วยตอน good แรก start with 4 ultimates to fall back on, 3 of which will help you out. เริ่มมั่วแล้ว If เริ่ม you're มั่ว in a แล้ว pinch, เริ่มเป็นข้อเลยแล้วตอนนี้ PRX แต่จริงๆเกมวาโลนะ มันเป็นเกมที่แบบการคาดการณ์ใดๆ ของนักวิเคราะห์ไหนๆก็ตามฉันบอกเลยว่า And they cannot. Oh, A no. wall bang kill with the Odin from Lakia. That's วิเคราะห์บ่อยๆ something ยังไงก็ tough. ช็อกอะ That's the op ยังไงก็พลาดเยอะ Looking for a little เพราะว่า bit more. เกมวาโลเป็นเกมที่พลิก I don't บ่อย know มาก where ครับ they're gonna take this on the เจน attack, จี but โผล่มาจากไหน I ก็ think ไม่ I รู้ know ตอน what the คิกออฟ result will be ที่แบบไม่มีใคร regardless. รู้ว่าจะได้แชมป์คิกออฟแปซิฟิก Quiet อะ as well. มาไงก็ไม่รู้เว้ย Reposition. ฟานาติกที่เขาว่าโหดแค่ไหนก็ตามโดนเขี่ยตกรอบอะไรอย่างเงี้ยคือในวาโลอะ Feel as well will tell มัน exactly where their มันวิ opponents เคราะห์ are. ยาก Knowing อะ there's only one player here, the turret though, วิเคราะห์ยากจริ keeping ง things disruptive. And Meteor again, full sprinting to help his teammate out. คือท้ายที่สุดอะทีมที่ยังมีเรียกว่าทีมที่ยังไม่โดนเขี่ยออกอะมันก็มีโอกาสแชมป์หมดนะครับตอนนี้คือเปเปอร์เล็กเจนจีเซนติเนลลาว4ทีมนี้มีโอกาสแชมป์ซึ่งมันจริงก็มัน I feel like ก็ they're ที่เหลื running อ out โด of นเขี่ย ideas. แล้วอะ I also just did tidbit as well. Last 3 times. ก็ดีนะจริงๆแล้วฉันชอบเกมที่เปลี่ยนหน้าบ่อยๆอะ Yeah, played and ดี won ครับ this map. 8 rounds on attack. แต่มันทำให้ 9 rounds on attack, การ 9 อ่าน rounds เก on ม attack. หรือว่าพวกคนที่เป็น They're analyze 7-1 up on defense. คือ Ooh, that's not good. ก่อนจะพูดต่อโคทาก่อนคือ ถ้าเป็นแบบคนที่เขาเป็น analyze อะที่ไปแบบไปพูดในงาน official อะมันจะพูดยากครับ
มันจะพูดค่อนข้างยาก
คือมันแบบคือฉันทำวอตปาร์ตี้อ่ะฉันเป็นแค่สตรีมเมอร์คนหนึ่งที่นั่งดูแข่งแล้วก็พูดในความเห็นของตัวเองคือฉันคิดไงฉันก็ว่างั้นอ่ะมันก็ถูกบ้างผิดบ้างมันก็แต่มันก็มีเหตุมันมีเรียกว่าอะไรฉันก็มีเหตุผลมาประกอบว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่มีมั่วนะที่บอกว่าเจิมทีมตรงข้ามอะไรเงี้ยไม่ได้มั่วนะคือหลักการมันมีคือทำไมถึงคิดว่าเป๊ปเลยจะ2-1ได้คือมันคือช่วงปรับเปลี่ยนแต่คิดว่าคู่นี้น่าจะสูสีกว่านี้ที่คิดไว้นะซึ่งถ้ามันสูสีเนี่ยฉันก็เลยให้2-1ซึ่งให้ใครก็ตาม2-1มันสูสีก็คือสูสีจริงๆแต่ถ้าใครที่มั่นใจมากๆฉันจะให้ตะกอร์ 2-0 ลองสังเกตดิเวลาที่ฉันรู้สึกว่ามั่นใจมากๆอ่ะจะให้เลย 2-0 2-0 2-0 เลยซึ่งมันก็มีผิดเป็นเรื่องปกติคืออยู่ดีมาไงก็ไม่รู้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นแหละวาโลทีเนี้ยปัญหามันจะไปเกิดกับคนที่เป็น official analysis คือคนที่แบบเป็นนักพากย์นั่งโต๊ะแล้วก็อาชีพคือการวิเคราะห์โดนชาร์จยับเขาดูมั่นใจนะเขาดูมั่นใจในด่านนี้มากแต่กลายเป็น2 เท่าแล้วนะวิ่งต่อใจจิตใจทำด้วยอะไรโหเล่นแบบไม่มีความกลัวสิ่งใดไม่รู้ตำแหน่งด้วยนะยิงปุ๊บไปต่อทะลุควัน Off in hand, 16 HP, turned to 0. Nice shot with the operator as Mind Freak now has a nade below him. He's safe up top. He's got the angle. Could even pick off Munchkin. มุมอร่อยเขาเล็งรอเลยมุมอร่อย Too quick. I love it. I didn't think he could fire off that quick. It's just like he's got an op as a negative. ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะกล้องค้างมันจะค้างแป๊บหนึ่งเป็นช่วงๆใช่ไหม That's the level we've hit for Gen.G. 8-1, Tom. ถ้าว่าคอมมันกำลังโหลดหนักกว่าเอาดิกล้องค้างแล้วอันนี้ค้างไหมสตรีมค้างไหมครับค้างแต่กล้องใช่ปะคือมีแค่กล้องที่ฟีดไปเลยใช่ปะปัญหาเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นบ่อยแล้วรู้ไหมว่าฉันแก้ยังไงฉันแก้โดยการเปลี่ยนกล้องและตอนนี้เปลี่ยนกลับมาใช้อันเดิมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าเอาไงดีไม่ไหวแล้วเอากล้องตัวนี้แล้ววะแต่กล้องตัวนี้ภาพดีกว่ากล้องอีกตัวนึงเคลียร์ล็อกดาวน์ได้ก็โอเคทีนี้ถือว่าไซส์แตกแผนรีเทคของ Gen.G ก็เฟลด้วยคือต่อให้บุกได้4 วินอ่ะฉันว่าก็ไม่ไหววะจากใจเลยคือ8 วินตอนนี้ของ Gen.G มันแทบจะ 100% วินแล้ววะThey've got decent amount of HP and they've lost Mind Freak. Okay, but it's up. ตัวแรกตายแบบ They've still got 2 players, no utility to play with. They're gonna just take these fights. โอ้นี่เป็นการพีคที่ฉลาดจัดเลยคือมันเป็นการพีคที่แบบว่าเขาไม่ยอมให้ตัวเองโดนลุมโดนคอร์สไฟอ่ะแต่ในโดนแล้วช้าไปหน่อยคือมันต้องเสี่ยงตอนที่เดินมาแต่เมื่อกี้ตอนที่พีคตรงวอเตอร์ฟอลตัดใจดีละกลัวโดนคอร์สไฟไงกลัวโดนแบบเมื่อกี้แบบที่โดนตอนจบเมื่อกี้Yeah, that's what I mean. They lose the rounds, they use the ult. That's the weird thing about it. หาที่แก้ให้ครับ A lot of this just came down to some brilliant individual play from something. Finally putting a couple of kills on the board. The fact is they did peak Munchkin individually. First player peaks, dies. Second gets dinked, and it's only finally they reposition. I think we would have needed a desk completely for Alex if they managed to lose that round, but it's scary that it even got close. I think just get rid of the desk, man. Punching bag with an LED screen. Whose face is on it? It depends on the game. Make it interchangeable. Well, Forsaken's picked off Karen. That's a fantastic kill. Look how open the A side is, and they've made that realization. There's no further challenge. There's no utility. There's no reaction from Gen.G. So Forsaken realizes it's wide open. Yeah, that timing was near perfect.
You have to, well, I mean, you can call it a mistake. At the end of the day, he was open to เรีย like บร้อยครับ 6 กล้องระเบิด angles, so he ทุก has คน to just be clearing those. มันระเบิดแล้วว่ะคราวนี้มันเปิดไม่ได้เลย The site though is lost, and PRX will find. แก้อะไรวะเนี่ยโอ้ Showstopper ไม่เป็นไรถือว่าฉันปลอมตัวเป็นนักพากย์ โอ้จอร์ดี้ครับลงมาสวยมากพยายามที่จะสู้ครับแล้วช็อตนี้เหลือ3คนเดินหลังมาดักมุมนี้น่าจะได้ครับสักตัวหนึ่งในขณะที่เขากำลังดีเทค4เท่าช็อตนี้แต่เปิดมุมไปน่าเสียดายมากครับแล้วต้องเอมาแบบนี้จ่ายอันติไปแล้วครับโอ้โหไม่เขาพยายามจะแก้แต่ว่ามันเจ๊งนะเอาแล้วเวลาบีบครับพยายามจะกู้หลอกครับถือออปเปอเรเตอร์แต่เพื่อนตายไปก่อนแล้วครับช็อตนี้เอาดาไว้เฮ้ยดาไว้ยิงไม่โดนเลยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวฉันเปลี่ยนกล้องเลยWell, it's the same thing as what we saw before, Tom, right? They're getting this little resurgence towards the end of the half. This time, PRX didn't have the pistol to help them out. They weren't both on the previous map, putting them up 4 rounds, and they ended on 8. But here, they're doing it on the rifle rounds. They're doing it in the clutches as well. As close as they may come, it's still giving them that little bit of a heartbeat to continue on forward. Now, this round, the last of the half, Gen.G come in with a Viper's Pit. That's going to be a problem to fight through on the defensive side, or potentially a very strong tool for retakes. ลองถอดเสียบอันนี้ก่อน Man, it's scary when it's a rebel clutch that gets you your 3rd round, but as long as they're getting the rounds, I don't think they're going to mind too much. This battle has now changed. It was previously มุมอร่อยโดนออฟไปดิอร่อยอะ and his operator has been fierce.ยังไม่ได้เปลี่ยน Looks like they're going to go back into it. พีคมาแบบนี้ก็แห้งเลยครับซิลวาผู้สนับสนุนระดับตะบอลขอบคุณครับขอบคุณมากครับ PRX have given him another shot, กล้องเป็นไร and it looks like another bite of this apple. As around comes another, but finally the miss is there. Texture gets the reset though with low HP. จะฟันมันใกล้ครับมันใกล้เฮ้ยจาก3 ต่อ 5เอ้ยจาก3 ต่อ 5เว้ยดูดีแต่ว่าบุกได้4 วินน้อยไปหรือเปล่าน้อยเกินไปหรือเปล่าUp close with a teammate further away. Munchkin's making a lot of noise. They're trying to find an angle to deal with him, and instead running into Meteor. Well played. Now they can group up and try to force this 2v2. เกือบได้ทำ That ให้ was ยิ a งฟรี little scary. Thought Munchkin was about to be spammed, but now they've got a lot of space as they close in the distance. No snake bites to play with though. That could help out, keep them way out of this pit, and with Munchkin falling, it's done. PRX 8-4 at the halftime. They found some legs to stand on, some foundations laid. The second half will be tough if they lose. ไปเก็บไปกล้องอะไรไป almost identical to what we saw in the last half. เนี่ยตอนฮาล์ฟไทม์ไม่ได้อีกอะตอนฮาล์ฟไทม์ฉันต้องอันนี้ดิแต่ว่าเดี๋ยวถอดนี่ก่อนแป๊บ That's how good texture has been. But again, it's ด่านนี้มีหวังไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกมยังไม่จบแต่ถ้าจากการวิเคราะห์ฉันบอกเลยว่าเจ๊งเอาจริงป่ะเจ๊งแล้วครับคือถ้าอ่านเกมยังไงอะยังไงช็อตนี้บอกเลยเจ๊งดูโฆษณาไปก่อนเลยไปหากล้องแป๊บ เอาจริงนะหรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะมันถึงเวลาที่จะต้องแบบอัปเกรด everything มา everything ยิงกับเบลอะ
แบบทุกอย่างจริงอะเปลี่ยนตั้งแต่คอมอะไล่ไปไล่ตั้งแต่คอมไปมันจะพังหมดแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะหรือว่าท่านใช้มานานเกินไปประมาณแบบก็ไม่นานมากนะอุปกรณ์เซตนี้ใช้ประมาณ3 ปีเองนะ3 ปีเปลี่ยนทีโอ้อันเนี้ยใช้ได้ชัวร์ Yeah, we want this to be a competitive match that it definitely has not been. เปลี่ยนละ Gen.G are looking like a competitor for the crown, and thus far we haven't seen the PRX that we know and love. New camera This pistol New camera ครับ might just be a deciding factor, but a great start from Monyet. Already pushing. ดีแล้ว On the other side is something waiting. ไม่ค้างแน่นอนเพราะว่าอันนี้มันจะกินไฟน้อย He's going to go back for a little bit more. Has to use the dash to get out of there and is now waiting for the มัน cavalry to ยาก arrive. มากเลยนะ The rest เป็ of น the เด็ก team ยากจริง somewhat far away. An opportunity, but forsaken with a good trade. Keeping the numbers in their favor. Something needs to do เฮ้ย a little bit more. เอ้ยโอ้โหยิงทันได้ไงวะน่ะ A shot right to Texture's temple. That's going to put us in a 4v2 with PRX. Definitely favored to take this pistol now. Forsaken Fallen. A little bit more of a chance. Something though delivers. Okay, he's up top and not spotted. Easy peasy. ถ้าเจ็ตไซนี้มันโหด 3K for something. Looks like even he's เพราะว่า starting เจ็ต to ไซ heat up. เนี้ยมันจะแบบ Exactly what they need. มันสามารถที่จะกระโดดไอ้มุมนั้นได้ง่ายๆอ่ะคือถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่เจ็ตแล้วกระโดดอ่ะไม่มีสกิลบินติดตัวมันจะต้องถือมีดกระโดดแล้วก็นั่งมันยากมันขึ้นยากมันโดดได้แต่มันยากเจ็ตง่ายจัดเลย on the duelist, which is exactly what's happened thus far. เอาเว้ย Get that sniper into his hands. This game can definitely slip ต้อง back. ไปเท As ส said ได้ though, for the majority of the matches we've seen, be ไม่ it แพงนะ mostly in Pacific, Gen.G have been much more consistent on their attack. กิโล3 บาทอ่ะขับเยอะปะล่ะ Pistol win then was essential for PRX. Now the follow-up looks อุ้ย very คม to play with for Gen.G. And เฮ้ย something. He's the ใจ player ล้ม pistol. ใจล้ม So the margin for errors already being reached here. Any แด further ดออก kills ไปทางนั้น will be น่ะ costly. Will force เอาจ some ริง level of reinvestment. แดดออกไปทางซีเมนน่ะ Defense, they can keep จิต distance. ใจพี่ And ทำ with ด้วย the อะไร buy วะ that Gen.G have, they're definitely not favored on ranged fights. ใครเล่นกับเจนจีก็เหนื่อยครับไม่ต้องเปเปอร์เล็กหรอกคือทีมอะไรเจอเจนจีตอนนี้ก็เหนื่อยหมดอะ Solo, but you can see the เจนจีแพ้ใครบ้างยังทุกคนไหนดูประวัติหน่อยสิตั้งแต่เล่นคิกออฟมาแล้วได้แชมป์มาเจนจีไม่เคยแพ้ใครเลย This is a round that they shouldn't really วินสติ๊กเท่าไหร่แล้วอะเจนจีตอนเนี้ย the weaponry แกชนะมากี่ทีมแล้วเนี่ย not ติดกัน falling เนี่ย into their hands off the kills they've got. เข้มมากนะ The players they're pushing into are actually just going to start pushing. เจนจีไม่แพ้ใครเลยนะ Good round from PRX as they ยาวๆชนะรัวมานานแล้วครับ กี่วินแล้วอะกี่ทีมแล้วอะ But the fact is, it ตั้งแต่ has been the buy rounds where Gen.G truly have been ตั้งแต่ a level above. เฮ้ย Wow, just look at your screen. Besides something, this is a round. ตั้งแต่แพ้ตั้งแต่คิกออฟวันแรกแล้วไม่แพ้อีกเลยไม่แพ้ใครอีกเลยมันนานแล้วครับคือมันนานแล้วแพ้มันนานแล้วมันกี่รอบแล้วอะกี่ทีมแล้วอะที่เขาผ่านมาเขาวินสติ๊กเท่าไหร่อะตอนนี้กำลังติดไฟครับเขาเรียกว่าวินสตรีกกำลังทำงานตอนนี้แต่ถ้าวินนี้ได้อะได้อยู่ถ้าวินนี้ได้อะถ้าวินนี้ได้มีทรงมอนกับเชอริฟโคตรไม่ใช่อะไรที่เห็นได้บ่อยๆนะเอ้ยไม่ใช่มาเชลเชอริฟ After that spot comes through, fading back. Now the cross has already happened, so something now in a pretty deadly ยิ่งถ้า position. เกิดว่า Honestly, ทีมที่เจนจีแพ้มาในรอบที่แล้วอะยิ่งทำให้เจนจีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นเข้าใจปะเข้าใจความหมายปะคือยิ่งเปเปอร์เล็กเคยชนะเจนจีมันยิ่งชัดเจนว่าเจนจีจะชนะรอบนี้เพราะคนเราอะไม่ชอบศึกษาเกมที่ตัวเองชนะครับคนเราอะชอบศึกษาสิ่งที่ตัวเองพลาดสิ่งที่ตัวเองแบบทำผิดไปแล้วพยายามจะแก้เพราะฉะนั้นฉันบอกเลยว่าตอนนี้เปเปอร์เล็กโดนอ่านขาดแต่ได้วินนี่โอเคได้วินนี่โอเคมีสิทธิ์ After the initial spot that there was at least one player lurking, they know that ก็ถือว่าเป็นพลัง
เป็นพลังเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เจนจีอาจจะอยากข้ามผ่านเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนอารมณ์เหมือนตอนที่ EDG ชนะเปเปอร์เล็กอะเหมือนเขาแบบประมาณว่าเคยแพ้ไม่เคยสู้ได้แล้วมันเหมือนทำให้เขาแบบพยายามที่จะพยายามจะเอาชนะก็จะดูเยอะหน่อยความหวังมันมีอยู่แล้วมันยังไม่จบอ่ะคือเกมมันยังไม่จบอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แหละเอาจริงมันยังไม่จบไงแต่ต้องตัดทุกวินนะแบบนี้ได้อยู่แบบนี้กันได้อยู่ตัดทุกวินได้ถ้าตัดทุกวินนะคำว่าตัดหมายถึงตัดก่อนที่จะมีการวางบอมนะถ้าวางบอมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะไม่ใช่การตัดแล้วนะเฮ้ยจะบอกว่าเจิมถูกมันคือการเจิมถูกแบบถ้ามีแมป3แล้วถ้าเปเปอร์เล็กชนะมันคือการเจิมถูกแบบโคตรมั่วเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันคิดว่าแมปแรกอ่ะเปเปอร์เล็กต้องได้ไม่ใช่เจนเจมันผิดนะแมปแรกแล้วเว้ยAnd they're worried about their spawn. They're actually going to go fighting aggressively. This could be a big win if it comes through. Nice work from Meteor. One bullet left. Nothing being spotted towards the spawn. This means they know where they are. พยายามโดนซาบัดไปเข้าหัวแล้วเอาเชลิฟยิงด้วยความมั่นใจแตก2 He does it alone. Meteor's going to confirm the Mastercard thrifty. แบบนี้บุกเลยครับกันก็แย่นะเมื่ เมื่ อก่อนมีช่วงนึงเป็นแบบกันนะไอ้2 สโมก2 สโมกยอดฮิตอะเปเปอร์เล็กไม่เล่น2 สโมกใช่ไหมโดนเจนจีทิปตี้ขั้นเทพบอกเลยเจนจีกับทิปตี้เขามันเป็นของคู่กันอะดูหน้าดิเมื่อกี้เห็นดาวายป่ะดาวายแบบเสียวินนั้นได้ยังไงตัดก่อนเปิดก่อนแพ้ทิปตี้ดาวายเซ็งWell, uncouth, but it works this time. Certainly caught his opponents off guard with Gen.G 9-7 and claiming that round. คือยิงคอมที่เปเปอร์เล็กเล่นนะกันไงวะกันยังไงให้ได้เนี่ยอีก5 วินอีก6 วินเนี่ยถึงจะชนะกันไงวะ Oh, nice flash. That's good. But he hasn't got the dash anymore. It's faded out. But Munchkin. โอ้ยทำจริงยิงไม่โดน Munchkin's been given a second chance at life while the showstopper is again just. Oh, I thought just use. เฮ้ย But if he fires it out. เฮ้ยไม่ยิง He doesn't pull the trigger, and now he realizes his mistake as the dive comes in from PRX. เกือบไปแล้ว The old Stoke should be, well, in theory, forcing them back, but it hasn't happened เกื at อบ all. ไปแล้ว They went aggressive. ไม่ยิงเพราะกลัวเผยตำแหน่งจะไปเนียนมุมนั้นไม่อยากเปิดตำแหน่งหลังจากใช้บัสแท็กเขาย่องไงคือหลังจากกระโดดไปแล้วบัสแท็กไปแล้วเขาย่องแล้วถ้าเกิดว่าเขายิงเขาจะเผยตำแหน่งเขาเลยเลือกที่จะไม่ยิงรอดเฉยได้วินเฉยin the second half and they close the gap once again to just ประเด็นคือทีมชุดเจนจีอ่ะที่แพ้เปเปอร์เล็กอ่ะไม่ใช่ดิชุดเปเปอร์เล็กที่ชนะเจนจีชุดเปเปอร์เล็กที่ชนะเจนจีอ่ะมันก็ชุดนี้ไม่ใช่หรอมันก็ชุดเนี่ยชุดมอนเนี่ยAnd for PRX, it looks like they've really got their hands. ที่ฉันบอกตอนตั้งแต่ตอนคิกออฟอะว่าเจนจีก็ไม่เท่าไหร่ขนาดเปเปอร์เล็กฟอร์มไม่ดีเจนจียังแบบยังสู้ไม่ได้เลยก็เลยคิดว่าเจนจีไม่เท่าไหร่ที่ไหนได้อะไรวะนะBut it works out for him. No punish. And the reposition gets nice him the kill. Swing out. Coming in to the side of PRX. เรียกว่าเป็นเปเปอร์เล็กกันเลยละกันเอารอใช่ก็มีม่อนก็เลยคิดไงว่าตอนแรกเจนจีไม่น่ากลัวเท่าไหร่ตอนแรกนะคือตอนที่เจอตอนที่เจนจีเจอเปเปอร์เล็กคิกออฟอะฉันคิดว่าเจนจีก็ไม่เท่าไหร่หลังจากนั้นแหละเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลยยาวเลย
คลั่งเขาเรียกว่ามันเกิดพลังคลั่งไปแล้วคลั่งไปแล้วครับรอบที่แล้วชาร์จรอบนี้เปิดประตูเซตไปแต่ไม่โดนอีกเรือไม่โดนอุ้ยจังหวะทำมิ่งคนดีเลยตะไวรอดด้วยเฮ้ยเขารู้ว่าเจ็บครับเอาปืนพกกระโดดไล่trying to get in as quickly as humanly possible, but Meteor's there to defend. Leaves it on to something. As said, he's had a real resurgence. reposition เวลามีเยอะครับแม่ไม่คิดว่า something จะเล่นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะสไตล์ something ไม่ใช่สไตล์แบบ reposition อะไรแบบเนี้ย I think they know exactly where he is. เอ้าเฮ้ย 3 bullets left in the clip. The pit spin drop. มันคิน He's going to spot one, but he's now just out to the classic, and it's a classic. เสียดายแทน something ว่ะมันชินโชกึนครับพอคิดว่าซัมติงอ่ะคือเข้าใจป่ะว่าถ้าฉันเป็นมันชินนะช็อตเมื่อกี้นะฉันก็จะทำแบบเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะซัมติงอ่ะไม่ใช่ผู้เล่นกึนเขาจะไม่ค่อยแบบรีโพซิชันตัวเองเดินอ้อมอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือการอ่านที่แบบถ้าเราแข่งกับทีมไหนซ้อมกับทีมไหนบ่อยๆมันจะรู้นิสัยของคนคนนั้นครับว่าเขาชอบทำอะไรคือซัมติงอ่ะชอบยัดตรงหน้าเมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะมันคินอ่านดีแล้วนะแต่มันซ้อนแผนไงซ้อนแผนโดนซัมติงแล้วยิงมันคินยิงซึ่งหน้าไม่ค่อยโดนก็เลยโดนซัมติงเลยเพื่อนกันเหรอโอ้โหได้ตัวเดียวโอ้สเปรย์ได้ตัวเดียวใช่ได้ช็อตเมื่อกี้โคตรดีเลยคลาสสิกขี้ขวาดวงล้วนไหมไม่ล้วนครับแต่ดวงมากกว่าครึ่งดวงเยอะไม่ล้วนแต่เยอะมันเบี้ยวแบบมันเบี้ยวมากเลยตั้งแต่ปรับเมื่อก่อนไม่ดวงนะเมื่อก่อนสมัยที่ฉันใช้คลาสสิกขี้ขวาบ่อยๆอ่ะเมื่อก่อนมันตรงนะแล้วเขาปรับไงเพราะว่ามันโกงเกินแย่แล้ว Gen.G now get a double back of their own and the major worry here for PRX they don't have backup credits they don't have anything in their pockets other than a blade storm กันมาได้5วินนี่ขอชมนะเปเปอร์เล็กนะจากคอมอ่ะคือกันได้5วินเยอะนะเว้ยคอมแบบไม่มีคุมแมปอะแล้วกันได้ขนาดนี้คือโหทำดีแล้วจริงๆว่ะตัดผมจริงๆมันไม่มีชื่อทรงนะก็ตัดไปงั้นก็บอกช่างว่าเอาทรงไหนก็ได้ครับตัดไปแต่ที่มันเปลี่ยนเพราะว่าเป่าให้มันเปลี่ยนมันทรงเดิมนะแดดมาแบบนี้ความมั่นใจเหนือสิ่งใดถือว่าใจกล้าเว้ยไม่เคยกลัวคู่แข่งมันไม่เป็น reality boom หรอกมันไม่มีอะไรหรอกคือมันพลาดแต่แรกอะเอางี้ดีกว่าถ้าจะถามว่าพลาดอะไรใช่ไหมด่านนี้ไม่มีอะไรด่านนี้ก็ปกติก็ทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วถือว่าดีแล้วจีดิมันไม่ได้จีตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วหรอฮะไม่มันไม่ได้จีตั้งแต่ครึ่งแรกที่ตีไม่เข้าแล้วหรอมันจีไปตั้งแต่ตีไม่เข้าแล้วครับคือเลือกคอมมาแบบนี้แล้วตีไม่เข้าอ่ะมันเจ๊งตั้งแต่ที่ตีได้4วินแล้วก็ที่บอกอ่ะคือไอสิ่งที่เจอมันผิดตั้งแต่แมปแรกเจนจีได้ทะลุแล้วว่าจบแล้วคือรู้เลยว่าสิ่งที่เจอไปมันเจ๊งกระบงแล้วกระช่างมันแล้วจะไม่อยากแก้ไงคือแก้ถ้าแก้แล้วจะเจอทำไมถูกปะเจอแมปแรกเข้าไปช็อกเลยเจนจีชุดนี้แหละครับตัวหลักรายการนี้อย่าลืมนะรายการนี้คือรายการที่เรียกว่าเป็นรายการที่โหดที่สุดในโลกก็ได้ครับคือรายการมาสเตอร์กับรายการแชมเปี้ยนเนี่ยมีศักดิ์ที่เท่ากันในฐานะของคนแข่งแต่ในฐานะรายการแชมเปี้ยนคือแชมเปี้ยนมันคือแบบรายการใหญ่ที่สุด
แต่ถ้าในฐานะของทีมที่มาแข่งมันก็คือตัวแทนจากทั่วโลกอ่ะเหมือนกันแชมเปี้ยนมาสเตอร์ไม่ต่างไม่ตกครับไม่ตกยังไม่จบใจเย็นดิโอ้โหจะให้ตกรอบอย่างเดียวเลย Where's the lockdown, the showstopper, and of course the nightfall. Any one of those can open sights, pull you out of sticky situations. Door open. That was the defenders, but it's covering Munyet's push forward. Problem is, okay, good nade up close. That's going to force that player out in the open. Problem is, Dexter was covering it. And now the push on mid is spotted as well. 3 players left for PRX. อุ้ยทำจริงได้2เว้ยถือว่าเอาคืนความผิดพลาดได้โดนดีเคครับตอนนี้เอ้า The shrouded step is bought a little bit of an advantage for Mind Freak as he's still alive, his HP recovering, but with something down, and Devi very much knows where's that spawn. Mind Freak's on the wraparound, wants to move towards that singular door. For this, Devi needs to buy some time. He still has a flash to play with. There it goes. It's popped and it's cleared out this corridor. Devi's even won the fight. The smoke is down. A chance if Mind Freak can make it to Devi. If they can take this fight together, but they don't know where the last players are. And the nade has even forced them back for a second. The time now very low. สไตล์ซัมติงอยู่แล้ว 2 players still to root out. It might be too low. เวลาก็บีบครับเวลาก็บีบมันบีบแล้วเกินว่ะมันบีบหัวใจช็อตนี้มันบีบหัวใจไม่ทันแล้ว There's no chance whatsoever. He had to stick it underneath his nose. And short of a big misplay, it would never swing in the other way. แบบ 13-9. คือด่านแรกอ่ะคือพอเดี๋ยวโดนแบนคือพอด่านแรกโดนปุ๊บอะฟันทลายเลยอะใช่ปะคือพอโดนด่านแรกปุ๊บมันจบเลยจริงๆว่ะแต่ถามว่าทำได้ดีไหมถ้าว่าด่านโลตัสเมื่อกี้เปเปอร์เล็กทำได้ดีแล้วจริงๆแต่ด่านแรกไม่ดีเลยอะถือว่าพลาดอะด่านแรกถือว่าพลาดแล้วคือมันเป็นการเรียกว่าไงรีเวนจ์ของ Gen.G ซึ่งถ้าเกิดว่า Gen.G เป็นทีมเกาหลีครับถ้าเกิดว่าเราแพ้ทีมไหนแล้วถ้าเราชนะติดกันเราจะรู้สึกว่าไอ้ทีมเนี้ยที่เราเคยแพ้ล่าสุดที่เพิ่งแพ้มาเราจะแพ้ไม่ได้ครับแล้วทีเนี้ยพอเราจะแพ้ไม่ได้ปุ๊บมันก็จะเตรียมตัวเยอะขึ้นซ้อมมากขึ้นดูรีเพย์มากขึ้นโค้ชน่าจะเตรียมมาหนักอะเตรียมมาดีอะก็ถือว่ายังคงรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นเต็งรายการนี้ได้อยู่ครับ Gen.G รายการนี้ไม่แพ้ใครเลยตอนนี้มีโอกาสกลับชิงที่1ครับมันไม่มีชิงที่2มันมีคนที่แพ้รอบชิงจะได้ที่2ครับไม่มีชิงที่2นะมันมีชิงที่3แต่ไม่มีชิงที่2นะตอนนี้สถานการณ์คือยังไงเป็นยังไงต่อใช่ไหมกับเปเปอร์เล็กเนี่ยจะตกลงไปสายล่างครับแล้วในคู่ที่2วันนี้ที่เรากำลังจะดูมันจะเป็นคู่ระหว่างเซนติเนลกับลาวใครที่แพ้จะตกลงไปเจอเปเปอร์เล็กใครที่ชนะจะเข้าไปเจอ Gen.G ครับเหลือ4ทีม Gen.G เปเปอร์เล็กเซนติเนลลาวถ้าต้องจิ้มทีมหนึ่งนะตอนนี้ฟอร์มดีสุดใน4ทีมนะฉันไล่ฟอร์มนะอันดับ1 Gen.G อันดับ2คือฉันอยากจะพูดว่าถ้าว่าอันดับ2ลาวคืออาจคนอื่นอาจจะคิดต่างนะแต่ส่วนตัวฉันให้อันดับ1 Gen.G อันดับ2ลาวอันดับ3 Sentinel อันดับ4 Paper Lake ประมาณนี้ไอทีมที่คิดว่าเก่งมันไปแล้วไงตามเชียร์ตั้งนาน EDG งี้โอ้โหมันตกรอบ KC งี้โอ้ KC แพ้ได้ไงคือแบบคือที่ฉันงงที่สุดเลย KC แพ้เปเปอร์เล็กได้ไงวะแล้วนี้งงจริงเว้ยงงที่สุดในทั้งรายการเนี้ยอันที่แบบรู้สึกงงที่สุดคือ KC แพ้เปเปอร์เล็กได้ไงวะฉันว่า KC เก่งเลยเฮเลติกมีปัญหาเรื่องคอมฉันเลยรู้สึกว่าเฮเลติกอาจจะถึงจุดที่มันตันครับไปต่อไม่ได้แต่ KC เนี่ยแหละผิดคาดมากผิดที่สุดเลยที่รู้สึกแย่ที่สุดที่แบบผิดไปมากๆคือ KC ตกรอบคือ EDG ตกรอบก็ว่าผิดนะแต่ว่า
มันไม่ขนาดนั้นเพราะว่าใช่ว่า EDG เพิ่งมาแบบช่วงที่แบบเพิ่งพัฒนาเพิ่งปรับตัวแต่ KC พิสูจน์ตัวเองมาแล้วอะมันดูแบบมันดูดีอะแพ้สรุปวิเคราะห์อะไรไปมั่วยับเขาเปิดเพลงไหมตอนสัมภาษณ์ไอเพลงนี้มันโดนปะเพลงสัมภาษณ์แต่ฉันอยากฟังว่ะช่างมันถ้าโดนแล้วพรุ่งนี้ค่อยปิดแล้วกันถ้าคลิปนี้โดนเหลืองอะen la que se hacen algunos cambios por el lado de PRX. ¿Había alguna idea y en qué se enfocan especialmente en este segundo mapa para que el cambio de composición no le afecte a Gen.G y puedan cerrar un 2-0? Munchkin, first of all, congratulations. The first thing I want to ask you is, I want to know what goes behind the scenes when we get to see that PRX composition change on that second map. It seems Munchkin พูดภาษาอังกฤษได้นะส่วนมากนักแข่งโอเวอร์ลีกพูดภาษาอังกฤษได้ So what was the focus to make sure that map would go your way? แล้วมันจะพยักหน้าทำไมวะมันหันไปฟังภาษาอังกฤษแล้วก็พอพูดภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บมันหันไปหานักพากย์เมื่อกี้มันพูดว่าไงนะ일단 저희가 사이퍼 상대를 많이 만나봤었기 때문에 사이퍼 대처 방안에 대해서 일단 첫 번째로 이야기했었고요. 그리고 저희가 중반부터 좀 따로 ภาษากายครับ 저희가 좀 เป็นจิตวิทยาที่ดี 저희끼리 커뮤니케이션 ฉันก็ทำตอนไปแบบที่จีนอะไปแข่งที่จีนพูดอะไรวะ So first thing we talked about was how to play against the Cypher comp, and I think when PRX were making the comeback, I think we had some miscommunications and mistakes going on, but we were able to, set it straight. Lo que nos cuenta de ese mapa de Lotus es que ya habían jugado en contra de composiciones de Cypher. เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อเลยวะเพราะว่าทีม Gen.G แบบคือเห็นนักแข่งแต่ละคนแล้วแบบรู้สึกแบบนั่นมันมาไกลมากเลยมันมาไกลมากๆเลย Ahora, mientras más vemos Gen.G, mejor se ven. Sí se consideran เฮ้ยทุกคนเคยดูอันนี้ปะซีรีส์ Game of Thrones เคยดูปะเคยดู Game of Thrones กันไหมถ้าว่าคนที่พูดอยู่เนี่ยคนนี้ที่พูดอยู่หน้าคล้ายๆเดนิสปะคล้ายปะคือเขาไม่ใช่คนเดียวกันนะแต่คล้ายปะแม่มังกรอะคือไม่ได้ถึงขั้นเหมือนแต่มันคล้ายนะมันดูแบบไม่รู้อ่ะถ้าดูแล้วมันดูคล้ายอ่ะเขาชื่ออะไรวะเดนิสชาเกเลียนเนี่ยเขาชื่ออะไรวะนักแสดง 사실 저희가 부담감을 아예 안 느끼는 건 아니지만 사실 그렇다고 해서 또 부담감을 많이 받는 건 아니거든요. 사실 부담감이 저희 경기력에 영향을 끼치는 것 같진 않고요. 그냥 저희가 연습하던 ถ้าจะหาว่านักแสดงคือใครไอ้นี่มันเอาประวัติของทาเกเลียนมาเลยไม่ได้อยากรู้จะรู้ว่ามันเป็นใครเอมิลี่คลาร์ก when we're up on the stage or affect how we perform, and I just feel like we're that type of team that gets stronger and stronger and that can grow as we play and as we make those runs today here in Madrid. So I am very glad that we're able to pull this one off as well. Dice que definitivamente hay presión, Emilia. La presión está ahí, pero que no los llega, que no los rompe, que no les destruye en el momento en el que están en el stage, en el que tienen que jugar. Y también dice que sí se consideran como uno de esos equipos que bajo presión puede brillar. ใช่ก็ว่าทำไมเซิร์ชเอมิลี่คลาร์กมันหน้ามันไม่ใช่วะคนนี้เนี่ยคล้ายนะเอาจริงเนี่ยฉันกำลังดูเปรียบเทียบอยู่คล้ายเลยอ่ะคือแบบถ้าบอกเป็นพี่น้องคือได้อ่ะเป็นพี่น้องได้อ่ะคือไม่ถึงขั้นเหมือนครับแต่ว่าคล้ายคล้ายเขาแค่อาจจะตัวเล็กกว่าหมายถึงเอมิเลียจะตัวผอมกว่าไงอันนี้เขาอาจจะดูแบบแน่นกว่าหน่อยแต่คล้ายนะโครงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย그래도 센티넬도 한번 온 김에 만나보고 싶기 때문에 จะไม่ได้วัดอะไรอย่างนั้นคือแค่บอกว่าเขาหน้าคล้ายกันเฉยๆ If it goes to my plan, personally, I want PRX to kind of eliminate all the teams from Americas, and then we meet again in the finals. But I want to play against Sentinels because they're a really good team. ก็สไตล์เอเชียไงถ้าใครชอบสไตล์เอเชียก็อย่างนั้นแหละ Yeah, I would like to play Sentinels. Dice que si todo va de acuerdo a su plan, la idea es que PRX le gane a todos los equipos de Américas para que se ลองเซิร์ชดิทุกคนลองเซิร์ช Google ดิเอมิเลียคลาร์ก Porque aún así dice que เนี่ยว่าคล้ายคนนี้ไหมเนี่ยหน้าเหมือน que les vaya bien en lo que viene siendo esta partida que ya se viene. Y hablando de eso, nosotros vamos a take a break real quick and get ready for that Americas match. ยังอีกเหรอยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จอีกเหรอเมื่อกี้บอกจะฟังสัมภาษณ์สรุปมาเปรียบเทียบหน้าพิธีกรกับนักแสดง
คือไม่ได้ดูเลยตรงไหนอีกอะตรงไหนที่ฉันต้องปิดเพลงเนี่ยคืออันนี้ถือว่าเป็นการเทสละกันคือรอบที่แล้วไอ้ที่ฉันเอาคลิปมาลงมันเยอะมากจนแบบมันเยอะมากอะฉันโดนติดเหลืองเป็น10 จุดอะมันไม่รู้ว่าต้องแก้ตรงไหนเว้ยแต่ถ้าคอยปิดเสียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะคอยดูว่าเสียงที่มันเป็นเสียงลิขสิทธิ์อะที่เขาเปิดอะมันตรงไหนใครบอกไม่ขายตรงไหนเซิร์ช Google ดิราชินีมังกรน่ะแต่ไม่ได้บอกว่าเหมือนนะต้องเข้าใจด้วยนะว่าไม่ได้เหมือนครับคือมันไม่ถึงขั้นว่าแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครคือเห็นแหละว่ามันคนละคนอะเอางี้พูดเรื่องคำว่าหน้าคล้ายฉันได้รับข้อความทักมาเยอะว่าฉันคล้ายคนหนึ่งทุกคนคิดว่าฉันคล้ายใครไหมแบบคล้ายใครอ่ะแบบลองพูดมาสักคนหนึ่งที่แบบคิดออกในหัวตัวเองว่าพอเห็นแล้วรู้สึกว่ามันคล้ายมันไม่เหมือนหรอกครับแต่มันคล้ายใครวะมีอยู่คนหนึ่งครับที่แบบมีคนทักมาทั้งคอมเมนต์ทั้งทักเพจทั้งอะไรคนทักมาเยอะมากว่าคล้ายมากไม่ได้บอกเหมือนนะแต่ทักมาเยอะมากจริงเยอะแบบทำไมมันเยอะจังวะมันคล้ายตรงไหนถ้าเข้าไปตอนแรกเขาไม่รู้จักเลยจริงเอางี้มีคนตั้งแต่ไม่ใช่คนไทยด้วยมีฝรั่งก็บอกฝรั่งหลายคนก็บอกว่าไอ้คล้ายเอาจริงหลังๆมีคนบอกว่าคล้ายแบมตั้งแต่เปลี่ยนทรงผมอะแล้วก็เปลี่ยนชุดอะเปลี่ยนแต่งตัวแล้วบอกว่าคล้ายแบมคือฉันไม่ได้คล้ายแบมแค่แต่งตัวเหมือนเฉยๆคือมันไม่ใช่หน้าอันนั้นไม่เกี่ยวกับหน้าเว้ยแต่ว่าเอางี้ทรงผมมาพอเปลี่ยนปุ๊บมันทำให้คล้ายหลายคนแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่แข่งโอเวอร์วอตอะคนทักมาว่าคล้ายจีมินมากชอบมาบอกว่าเคยมีคนบอกไหมว่าแบบยูแบบลุคไลค์จีมินอะไรเงี้ยแล้วฉันไม่รู้จักเว้ยใครคือจีมินวะคือฉันไม่ได้ตามไงไม่ได้ตาม BTS ก็ไม่รู้ก็เลยแบบไปเซิร์ชดูฉันก็ไปดูมันคล้ายตรงไหนวะฉันว่าโจ๊กโซคูน่าจะคล้ายกว่านะโจ๊กโซคูกับปักกับจิมินปักจิมินอะอันนั้นอะคล้ายตรงไหนวะคือถ้าบอกว่ามีหูมีตามีจมูกมีปากมันก็คล้ายอยู่อะมีคนทำรูปมาให้ด้วยเคยโพสต์ลงในเพจอยู่เมื่อประมาณแบบสัก 2-3 ปีที่แล้วมั้งมีแบบพวก FC ทำรูปมาให้ว่าเนี่ยมุมเนี้ยมันคล้ายมุมนี้มันคล้ายอะไรเงี้ยเหมือนนะเนี่ยเคยดูซีรีส์เกาหลีเลขาคิมไหมเคยดูเลขาคิมไหมคือเลขาคิมอ่ะมีหลายคนน่ะที่เขาไปคอมเมนต์กันแล้วเขาจะพูดว่าเลขาคิมคล้ายจักรจั่นใช่ไหมหลายๆคนจะพูดว่าคล้ายจักรจั่นฉันเลยลองเซิร์ชฉันไม่รู้ว่าจักรจั่นหน้าตาเป็นไงก็เลยไปเซิร์ชใน Google ถ้าก็ดูมันคล้ายตรงไหนวะแต่ตอนที่ดูเลขาคิมฉันว่าคล้ายนุ่นวรนุชถ้าคิดแปลกครับฉันเป็นคนเดียวที่คิดอย่างนั้นจริงเหรอทำไมมองเหมือนที่มองนักพิธีกรคนเมื่อกี้คนสัมภาษณ์อะทำว่าโคตรคล้ายเอมิลี่เลยเอมิเลียคล้ายมากคือการมองคนว่าคล้ายใครอ่ะใครคล้ายกันอ่ะถ้าว่ามันแล้วแต่มุมมองคนว่ะเนาะมันแล้วแต่ว่าแบบเรามองมุมไหนอ่ะซึ่งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันมองมุมไหนแต่ว่ามองแปลกประหลาดนิดนึงอ่ะเอาแล้วเราเสียงเพลงไปไหนเนี่ยเฮ้ยฉันว่าฉันมีปัญหากับทุกอย่างเลยมีปัญหากับ YouTube มีปัญหากับแชทที่ไม่ขึ้นจอมีปัญหาแม้กระทั่งกับเพลงอ่ะไหนลองเปิดใหม่ดิวิวว่าเขาพังนี่ไงเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยพังแล้วครับแชทบล็อกก็เจ๊งล็อกอิน YouTube ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ในระหว่างที่สตรีมมันกำลังขึ้นเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรรู้ป่ะฉันไม่สามารถสตรีมใน YouTube ได้โปรดไปเซตอัพไลฟ์สตรีมใน YouTube ก่อนแล้วค่อยมาเปิดสตรีมก็เปิดอยู่เนี่ยก็สตรีมอยู่เนี่ยแล้วโปรแกรมมันแจ้งเตือนว่าฉันเปิดไม่ได้อะไรวะ มินยองคล้ายจักรจั่นจริงเหรอคล้ายนุ่นวรนุชจริงไม่คล้ายตรงไหนวะ
ตอนนี้ทุกอย่างเขาทำพังไปหมดแล้วกล้องก็พังคือพังทุกอย่างอะถ้าว่าถึงเวลาแล้ววะลาก่อนสตรีมเมอร์ป่ะMickiePPไปแล้วไม่มีคนดูเลยมีคนดูแต่ Watchparty ขนาดตอนที่ช่องโดนแฮกอะไอคนแฮกไปอะเขาคงแอบมาฉันไม่รู้นะเขาอาจจะดูสแตทว่าเวลาสตรีมคนดูเท่าไหร่เขาก็คงคิดในใจว่าไอช่องเนี้ย potential น่าจะเยอะครับสตรีมคนดูหลายพันเลยปุ๊บแฮกไปสตรีมขายบิตคอยคนดู40ช็อก จบไหมล่ะแกพลาดแล้วคือฉันไม่รู้ว่าการแฮกมันยากแค่ไหนแต่ว่าการแฮกอ่ะเขาแต่ละครั้งที่เขาทำอ่ะเขาคงคาดหวังผลที่มันดีเขาคงดูสแตทแล้วแหละคนดูหลักพันคนดูหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยน่าจะแฮกไปโปรโมทเจอไปดิ40เป็นไงล่ะเพราะว่าถ้าไม่ใช่Watchpartyไม่มีคนดูเว้ยทุกวันนี้จริงนะมีแต่คนดูWatchpartyจริงนะเฮ้ยวันที่22ไม่ใช่วันที่24ทุกคนขอหน้าม้าเดี๋ยวฉันจะประกาศทุกวันเลยให้ทุกคนมาช่วยเป็นหน้าม้าให้หน่อยเพราะว่าฉันต้องไลฟ์สตรีมงานหาหน้าม้าซะเลยไหนๆก็ไม่มีคนดูแล้วก็เอาหน้าม้าเนี่ยแหละเข้าไปแบบเข้าไปเปิดทิ้งไว้แล้วปิดเสียงปิดทุกอย่างเลยทุกคนเข้าใจเหมือนเปิด YouTube มาเปิดดูไลฟ์ให้ตัวเลขมันขึ้นใช่ไหมแล้วพับทำเองเนี่ยนะวันที่24กี่โมงวะเช็คกับฉันไม่ได้ออนไว้ในคอมวันที่24 1 ทุ่มวันที่24 1 ทุ่มเจอกันก่อน Watchparty เพราะว่าวันที่24มีแข่งมีรอบชิงใช่ปะรอบชิงเริ่ม5 ทุ่ม Fantastic. It went all 5 maps. ตอนนักพากย์พูดนี่โดนไหมเนี่ย Sentinels pulled it off there against Loud. เสียงนี้ไม่น่าโดนนะเพราะว่าไม่โดนกำลังใจอ่านหนังสือหน่อยวันที่เสียจอบแล้วก่อนอื่นเลยนะแบ่งเวลาให้ดีครับแบ่งเวลาสำคัญมากพูดแบบนี้ได้ดิเราขอเขาไม่ได้ห้ามนี่ถ้าจะเอากำลังใจเอาหลักการดีกว่าแบ่งเวลานั่งดูWatchpartyใช่ปะเสียเวลาไปเท่าไหร่อ่านหนังสือคืนเท่านั้นง่ายๆเริ่มจะว่ะตอนกดไลค์ลืมขอให้กดไลค์โอ้โหลืมขอให้กดไลค์เลยThe rest of the teams in America's playoffs สตรีมหลุดชั่วขณะ but finally this team has had a เกือบหลับแต่กลับมาได้ Yeah and I mean this เมื่อกี้มันขึ้นเตือน important for them as well and speaking of that here is what coach เมื่อกี้มันขึ้นเตือนสตรีมหลุดครับแต่กลับมาได้เกือบไปแล้วมันเกือบไปแล้วนิดเดียวจริงๆมันกำลังจะ disconnect แล้วอ่ะมันขึ้นว่าแบบ reconnecting แล้วมันก็ขึ้นว่าตอนนี้สัญญาณไม่มีเกือบหลับครับแต่กลับมาได้โอ้ฉันว่าทุกอย่างตอนนี้มันพังหมดแล้วเน็ตก็พังแม่งเน็ตก็พังก็พังรถก็พังเอารถไปซ่อมเพิ่งกลับมามีอะไรกันที่ยังไม่พังกันตอนนี้เมาส์ก็พังครับไอตัวเมาส์ไวเลสอะพังก็ต้องซื้อตัวไวเลสมาใหม่อะไรไม่พังบ้างวะช่องก็พังตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวคอจะพังไปด้วยแล้วเจอกันตอนแมป2เริ่มแล้วกันครับพักแป๊บนึงไปยืดเส้นยืดสายใจเราต้องเข้มแข็งนะเราต้องรู้สึกปกป้องตัวเองเจอกันแมป2ถ้าจะไปพับจอครับอย่าปิดเดี๋ยวยอดลดพับจอto a match. Yeah, and I think the individual performances here, Sassy a little bit of a concern, but I think if there are going to be any change to the composition, the way that particularly Zek and Tens are both performing individually, there's room there to put them on anything potentially, and outside that, John QT as well, individually standing up so far here in Madrid. Yeah, let's talk about Tekken here, because we say, Tens and Zek and Tekken. Okay. We've been kind of debating, you know, rookies here and there, but there is no debate when it comes to these two Mimi. They are just the best right now in this tournament. Yeah, both these guys are looking like top 5 players in the tournament, and they're on the same team. And the thing is, they're always playing together. These guys out of the server, they're good friends. Their teammates call them the kids of the team. They're always hanging out, and they're setting each other up together in the server as well. They're a very aggressive duo. You'll see them take risks, but the difference between them and maybe a team like PRX or a player like Forsaken per se is it's always together.
and it's always being really well integrated into Gen.G's system. When they go for these risks, when they go for these early fights, the rest of the team is calling around that. They hear Zek and say, hey, I want to make this play. TenZ knows how to set him up, and the rest of the team adapts around that really, really well. Yeah, and I think as well, just to double down on that, the support system here is really the difference. To have everybody here delivering individually, Zek and TenZ being the ones to lead the charge, it's terrifying to have to go up against them in this sort of form. I'm going to make Tekken a thing. But let's move on to the other side for Lao, because they had a slow start. But Hybuck, as you know, even when they've had a slow start in the past, they always go really, really deep, and they manage to take it all the way sometimes. Yeah, Loud have always just got this playoffs form that they seem to, it's almost like the trump card, the Uno reverse that comes out in the series that they need to deliver it. And I don't necessarily think they've shown that so far, but coming out and bouncing back the way they did with the follow-up series, we talked about obviously it being a bit of a concern, the loss to Gen.G, but outside that, you still look back and you think, well, what series has Les been playing in? In particular, Les having another MVP-worthy performance, and you look back at the series, you think, how's he doing that? Yeah, and I honestly think that this team has leveled up yet again to a form where they can be a contender for a title. I think they worked out some of the issues they showed in the kickoff event, where they're playing these like Phoenix comps, it's not really working out. Here, I think they really narrowed down their map. Well, they showed maybe some weaknesses on Breeze, but on the maps that they're committed to, their Sunset, for example, they've looked excellent. The strategy is really coordinated. Players have also leveled up. Quick in their last game looked so much better than the rest of the season thus far. This is allowed that always wakes up the deeper they get into tournaments. It seems like they find the ability to hit the peak at just the right time in like every event. Yeah, and I think as well that they've already shown here that they are willing to kind of detract away from the commitment to the Phoenix and Breach. They're obviously busting out the Euro in particular, but QCK's individual performance across all the duelists has been pretty incredible. I keep saying that nobody plays this much Phoenix and comes out looking like, you know, a great duelist or a great individual player, but somehow he's doing it. Yeah, you guys mentioned Les already, who's also having a great tournament. I believe he is standing by with MickiePP. Take a look at this. Not just quite yet. What about this? What about this? I want to look at this, because this guy's stats have been ridiculous this tournament, but they are every time. Les is the consistent member of this squad. With Osmus out of the team, he's the #1 guy you have to look towards. He's always playing Viper, but he's competing with the star duelists in every role. The guy's ridiculous, and if Loud is going to win a trophy here in Madrid, it'll be because he's keeping that up. Yeah, that was Les. We got Les as well, because less is more. So let's send it down to MickiePP. Hey Les, I like that little groove you had going on a little bit back there. So you've been on the team for forever. You know how it's like when the team gets that synergy in order to win championships. I'm curious how this level of synergy has been from like the beginnings of this roster all the way up here to Masters Madrid. What's that journey felt like? We have Arthur here to help with some translation. Oi Les, então, primeiramente eu gostei, você estava ali mandando uma vibe bem legal. A gente quer saber, você está desde o início com a galera, com o time, e agora com esse novo roster, vocês estão com a sinergia. A sinergia tá boa, como é que tá a sinergia de vocês agora até o campeonato? A gente está começando a evoluir, né? Querendo ou não, tá no início do ano. A gente está com um jogador novo, staff nova, então a gente está planejando a longo prazo, mas estamos evoluindo aos poucos no campeonato. Overall, step by step, we're evolving not only in the championship because we also have a new player. We're working on with like new staff as well. So I would say we're just on the way evolving because overall it's the beginning of the year as well. Well, eager to see the next step. Keep that vibe going and best of luck. Thank you. No confiaron, pero mira, no. Llego con los míos y la grada explota. Le di la razón al que me quiso ver bien. Lo soñé en mi habitación y ahora en primera me ven. No te hablo del avión. Vine por mi cinturón. Ted มาโดนเปล่า No confiaron, pero mira, no. Llego con los míos y la grada explota. วันนี้เป็นวันเทสนะฉันจะไม่ปิดทุกเพลง แล้วรอดูถ้าโดนพรุ่งนี้จะปิดหมดเลย Llego con los míos y la grada explota. These are two of the best teams Americas have to offer, but being here is about being the best in the world. And as it stands at this stage, it does feel like both of them have a
great chance. It's the new versus the old guard for Americas in this match. It's the third time they've played this year, and we're already into the veto, Mike. These teams have a lot of similarities in their strengths, and I think we're going to expect to see maps like Sunset, maps like Icebox that was just picked that both these teams love to play. This, honestly, what we're getting already is a bit of a rematch of that finals. Yeah, definitely. Well, actually, yeah, with Sunset to round things out. Concern, massive concern to kick things off on Split. Obviously, two very polarizing results, obviously, regionally looking back at this, but last one being a 13-3. Sentinels absolutely slap loud about. Yeah, Split is far and away the best map for Sentinels that we have seen thus far. They look lights out on that. In particular, their defense, their protocols, the way they set up for the retake, everything has been on point. And yes, so much of it is Zekken, and so much as it is also John QT. It feels like his calling is perfect on the defensive side of that map on how this team sets up. This first map's going to be a challenge for Loud. Yeah, just how close do you think this will be, though? Because the first match we saw today, very, very one-sided, also what we expected. But Hypok, do you feel like it favors one team or another coming into this? I'll be honest, I do give the edge to Sentinels here. I don't think we're going to have a very clear-cut series, though. I think Loud may be looking to reinvent themselves once again and have that bounce-back factor. I don't think this is going to be an easy run. Yeah, the question for me is what has Loud changed? Because they haven't had to really show their split since that grand final. So there has been a bit of time to kind of look back, see what went wrong there. But even the best teams haven't been able to beat SEN there. I look more towards the rest of this pool. I think Icebox and Sunset, both teams are incredibly close on how they play. In particular, Icebox leads towards Louds. I really expect us to get a third map, to get Sunset, and that's so exciting because these teams are both excellent at the map, but with very different reads. One playing the Breach and the Phoenix, the other playing the Gecko composition. Both have these great retakes. Both have really cool ideas for how they take space on the map. Really hoping we get there. Yeah, and I also, you mentioned a little bit of doubt perhaps in Sassy here, but Hypok, he's going up against Sadag. You know, they've been looking forward to this matchup for a long time. As we take a look at the agent select, how much pressure do you think is going to be on his shoulders? Well, no surprise to see the compositions come out, but I do think it is a little bit concerning Sassy's performance in areas. But I mean, you could argue again, it's another one of those familiar opponents, very, very comfortable ground, and obviously regionally, Sassy's performances were above what we've seen so far in Madrid. Sentinels are starting on the attack. A lot of this comp is built around how in the mid-round they take space for Zekken. I think shutting down Zekken has to be a priority for Loud. He is looking like the best player in the event right now, and if he can keep that up in this one, if he can get the openers for Sentinels, give John QT those options in the mid-round, the way they've been able to for most of this tournament, it's going to be really tough for Loud to recover. Yeah, well, I've just been told that Brand and Sideshow are in fact contractually obligated to cast every single Sentinels game. So here they are, over to you guys. That's extremely true. We have so much influence and power, actually, over Riot Games here at the caster desk. But we decided to get started with our second match of the playoffs, and it's bound to be a barn burner. We've already had it, you know, a sneak peek of it, at least. In the regional finals, these two teams clashed, and they're kind of taking over that mantle now. You know, me and you, Josh, we were talking about it just before we got into the game, but, you know, you think of that Optic Core versus Loud matchup. That was, you know, El Clasico. And now maybe the passing of the torch over to this one. We've seen Sentinels versus Loud now many, many times so far in 2024, and it's always pushed both of these teams to great heights. It's possible that we'll see it even later on in the playoffs too. We've yet to really discover which of these teams are going to be able to battle it out against each other and make it deep in a playoff kind of situation. Gen.G looks scary. You do not want to be in the lower bracket if they end up down there at some point. Obviously, PRX no pushovers either. But yeah, this is a really cool regional matchup that you have between these two teams. You know, last year we only had one regional title in Americas to fight over. That was Loud that ended up taking it away. This year with Kickoff, Stage 1, Stage 2, we're going to have 3 potential opportunities for regional fights like this, and then also all of the opportunities at Masters events or at Champions, where Loud and SEN, they're not just fighting here for the rivalry, but they both believe, and I think a lot of the fans do too, that they've got a serious chance of being able to win the thing. I think every team does at this event as well. In the playoffs, of course, you know, not in the danger zone just yet. There's not เปิดแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวดูซิเพลงมีอะไรบ้างนะเพลงเปิดตัวมีเพลงก่อนเริ่มมีเพลงตอนโต๊ะพูดโอเคแล้วหยุดแค่นั้นก่อนพรุ่งนี้จะได้รู้ว่าจะต้องปิดตรงไหนบ้าง A little bit of time too, just to dig into the map veto. It's going to be electric. You look at the opening map, the
analyst desk has talked about it. And then Icebox, yeah, Loud won that in the 3-2 ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยวินแรกเราซัดก่อนเลยแล้วกัน But Icebox was close, man. Really close. And Sunset too. There's no guarantees that goes the way of Sen again if we do end up going to 3. Loud. Sen need a good start here, but I think for Loud too, they cannot afford to just get battered as they did previously. Hypok was talking about that scoreline. It was devastating for Sen. ถ้าเกิดว่าฉันบอกว่าเรา2-0หักมุมป่ะ Main with the boom bot walking up behind the smoke. Looking like they want to fight through it. They've got a จริงป่ะใช้เรา2-0 potentially no, just literally egoing the smoke. อันนี้แบบไม่โมเมเลย This one jiggles it. เรา2-0 Stray shots going wide here. Might be calling for reinforcements. And so far, a little bit of damage done. It looks เฮ้ย like ให้เป็นชนะเหรอ ball for B main. มันก็ไม่สวนนะคือจริงๆแล้วคู่นี้ถ้าจากบทวิเคราะห์ของพวกนักวิเคราะห์หลายๆคนจะบอกว่าคู่นี้สูสีอะแต่ว่าถ้าฉันเป็นคนวิเคราะห์เองนะถ้าว่าเซนติเนลอะอยู่ต่ำกว่าเรานะคือสกอร์มันอาจจะไม่ใช่แต่หมายถึงว่าดูฟอร์มการเล่นแล้วกันตั้งแต่เริ่มรายการนี้ฉันคิดว่าเซนติเนลไม่น่าเข้ารอบเลยซ้ำเข้าใจฟิลป่ะคือฉันไม่คิดว่าเซนติเนลจะเข้าเพลย์ออฟด้วยซ้ำมาได้ขนาดนี้ถือว่าไกลมากแล้วจะเจิมสวยไหมเดี๋ยวก็รู้โซนอเมริกาเล่นใช่ครับโซนแปซิฟิกเล่นไวสุดสไตล์ของโซนแปซิฟิกเร็วที่สุดละในบรรดาโซนทั้งหมดจีนก็ใกล้เคียงไม่เท่าเฮ้ยแต่จริงเราได้วินแรกว่ะเอาว่า I love watching Sen set up these kind of little plays. You could see it constantly when they were playing against the European teams in the Swiss stage. They didn't want to offer them opportunities to go for retakes, where they would cook up some kind of post-plant aggression, and they've always got a different idea. มันก็ไม่เต็มปากจะพูดคำว่าตั้งรับมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ความตั้งรับแต่มันจะบุกไหมมันก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องการบุกเท่าไหร่นะรู้ว่ะคอมไทมิ่งอ่ะคอมลาวอ่ะส่วนคอมเซนติเนลก็ไปแนวบาลานซ์ครับคอมเซนติเนลจะเป็นคอมเมตาที่นิยมในปัจจุบันเน้นบาลานซ์2สโมกที่เป็นโอเมนมีไซเฟอร์มีสกายก็คือค่อนข้างบาลานซ์นะคอมเซนติเนลทั้งบุกทั้งกันพอกันครับแต่คอมลาวเนี่ยมันไม่กันน่ะมันไม่กันแน่ๆล่ะแต่มันบุกได้ไหมไม่รู้ว่ะFlash in the end as well, so Tens are shortly behind him. Flash repeat. ดูหน้าเทนดูที่กล้องแล้วคือวางกล้องมุมนั้นคือแล้วผมมันก็บังมุมกล้องเทนมันมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ But if you want to talk about info as it relates to these compositions, Loud constantly need to be jiggle peeking corners, need to be going for those proactive explorations. ทว่าวันนี้ไวเพราะว่าคู่แรกอะเจนจีกด2อะกด 2-0 นะไวมากแล้วคู่นี้ถักจากที่ประเมินคือลาวอะ 2-0 บอกเลยมาถ้าอ่านผิดนะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าลาวไม่ 2-0 นะเดี๋ยวฉันจะกดโฆษณาเยอะๆเลยเดี๋ยวคอยดูโดยเฉพาะ 2-1 นะบอกเลยโฆษณาทั้งคลิปบอกเลยคลิปนี้The fundies here for Sentinels though. แถมโอเวอร์ไทม์ด้วยป่ะ Util being thrown out wide here for that ramp control early. Now setting their sights out into the A. มาดิอยู่ฝั่งลาวเว้ยมาดิเข้ามาดิโอ้โหพี่ไม่เปลี่ยนแม็กกับแสดงกับโอ้โหพี่จะยิงแบบแม็กเดียว5ตัวไง 3 versus 3. Bit of a blunder there for Loud, offering Sen another opportunity. พี่ไม่เปลี่ยนแม็กอะ Not planted for Heaven. Oh, and the pick goes down to now. Sassy is pretty far away, but I think, yeah. I mean, look at the way that Loud playing this. They're expecting a reflank back up. Holding. Usually going to be the bread and butter of a team like Sentinels, just trying to fight, scale for it. Timing on it.
It's immaculate as soon as the nade บอ comes กเลย through. Just hearing it and tucked to the แล้วมุม corner. นี้เช็คไหม Sassy เช็ค removed. ช้าไปนิดแต่ก็คือ Taken เช็ค out ครับ now, เช็ค just ก็ two คือ will เช็ค stand, and it could be just a bit of random spray, a bit of random spam that saves the day for them. Celsius มาดิ traded มาดิ pick เซน going ติมาดิ down. แล้วเทนมาดิ 1v1. เทนจะเจอกับเลด Really รู้มาว่า have เซ to นเลด converse ท็อป both ฟอร์ม be all รู้จักเลด far หรือเปล่า fight. Tends to be the latter when Tens is wielding it. จุ่ม Great clutch there. Enormous round for Sen to be able to pick up. The momentum piling forwards for Sentinels as they win the bonus and knock Loud's economy down. And what a fumble after Sadak's able to get a 2K in the beginning. And it's a 5v3. The stun just comes through a little too late for Sadak to be able to follow up on. And then the flood that comes out is late too. เอาไปอีกวินหนึ่ง And they've taken a huge player advantage situation set up by their IGL. Tossed it away. Glimpses of the comms. เฮ้ยใครหลอกเด็กไปถึงเซนติเนลอ่ะ These on show for Sen. Winning that bonus round is amazing. คือทั้งสองทีมผู้เล่นเก่ง And I do think that that's such a key. ผู้เล่นของทั้งสองทีมเก่ง Thrive แต่ระบบทีม against teams ลาวเว้ย opt into มาดิ ถึงไม่มีแอสแบ็กก็เถอะ You saw what they did to Edie. ถึงจะเสียแอสแบ็กไปแล้วก็เถอะทั้งก็ยังเชื่อมั่นในลาวอีสปอร์ตเขาเคยเจอกันมาแล้วนี่แล้วเซนติเนลก็เคยตกไปแล้วทีนึงแต่ฉันเชื่อว่าต่อให้โดนตกไปแล้วพลังของความแค้นที่พวกแกเคยแพ้ตอนคิกออฟอันนี้คือลาวเคยแพ้เซนติเนลตอนคิกออฟครับแล้วฉันบอกเลยว่าพลังความพ่ายแพ้นั้นมันคือพลังความแค้นที่เก็บสะสมมานานประมาณเดือนกว่ามันจะระเบิดออกมาในรอบนี้ 2-0 Sassy feeling the danger there. The dog spotting out too. John is so wide. Yep. That is so much info. John's like, guys, จริงๆไม่อยากให้แบบเจอโซนเดียวกันอยากเอาเปเปอร์เล็กมาเจอลาวเซนติเนลหรือไม่ก็แบบไปเจอเจนจีไม่ใช่แบบเอาโซนเดียวกันมาเจอกันเองไม่สนุกเลยมันคือสไตล์เดียวกันนะแล้วก็รู้กันเพราะมันเล่นด้วยกันมาแล้วแข่งด้วยกันมาแล้วไม่สนุกใช่มันไม่เล็กเจนจีเหมือนกันคือมันไม่สนุกอะมันไม่สลับกัน So much damage done to these Loud players. The positioning's known and noted, and so 3 survive into it with Zekken picking up 3s. 1 away now from the big critical ultimate on attack side. That showstopper is going to be putting in some work if you manage to earn it. Yeah, and this is the problem once you start snowballing forwards. Loud are going to be 1 away from having a broken economy again, and Sen are starting to get up to key ults. Look how nice the Sentinels usages when they get into a planned scenario. Zekken's holding nade to try to deny someone who might เฮ้ยเละใช้คำนี้เลยเหรอ throw counter utility เร็วไปหรือเปล่าที่พูดคำนี้ เร็วไป They know how Loud are going to play and they've เร็ว already ไป prepped the counter to stop them. แต่ว่าคอมทั้ง2ทีมบาลานซ์นะค่อนข้างบาลานซ์คือคอมลาวอาจจะแบบไม่คอมลาวไม่คือจะไม่รู้อ่ะมันเล่นยากอ่ะเทียบกับคอมเซนติเนลตอนตั้งรับใช่ป่ะคอมลาวจะแบบบุก 60% กัน 40% อะไรเงี้ยมันจะประมาณแบบเป็นบาลานซ์ใช้ได้ครับแต่เซนติเนลอ่ะออกแนว 50-50 เลยคอมเซนติเนลคือบุกก็ได้กันก็ได้หมดอ่ะแค่มันไม่เด่นเวอร์เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่าแมปกันได้ไหมในคอมนี้นะใช้ได้ครับมันไม่เหมือนคู่เมื่อกี้ที่เราดูกันอ่ะคู่เมื่อกี้เจนจีเปเปอร์เล็กอ่ะเขาเล่นคอมบุกเต็มตัวครับมันก็เลยเน้นเรื่องสกอร์บุกแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นคอมค่อนข้างบาลานซ์เพราะฉะนั้นด่านเนี้ยกับคอมเนี้ยควรกันได้มากกว่า6แล้วกันนะน้อยไปว่า7แต่ตอนนี้เซนติเนลบุกไปแล้ว4คือบุกได้5นี่แทบจะชนะแล้วบุกได้5วินนี่จะชนะแล้วนะ Not really working out in Sen's favor, and they need openings and they need options right now. Maybe to be granted to them. A bit of spray with the damage, the bullets going wide, but this is such a difficult setup to break into. 20 seconds left. What are they even going for? เปเปอร์เล็กมีดวงครับ Slowing it down, but really คือจะบอกว่าฟอร์มปัจจุบันอะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าเปเปอร์เล็กมีดวงจริงๆเจ๋งว่ะถ้าวินนี้ไม่ได้มันน่าจะแบบสิ้นหวังอะ The wraparound now Zeltas becomes a key player in the game. He's managed to pick up his orb and reposition it too, so he's got more control over towards heaven. So he's sent to try to blind somebody playing elbow. Tenser's already repositioned up top. No follow-up off of that flash. It's all Kawazine with the stun. Finally now to try and at least attempt that reclear, but you're gonna have to be giving this one up. They don't เวลาก็บีบ
at all. Zeltas has backed away, playing a really passive position. 10 spots it, backs away, not favored for that fight. แต่ว่ายังเหลือตัวท็อปครับเซลซิสแล้ววางเปิดแล้วเขารู้ไงแล้วเลสเขารออยู่ไง That was really nicely done there by Loud. Coming back in, they had so many different things. อ่านขาดครับวางเปิดอย่างนี้ You saw that there was no follow up on the paranoia. ยังนิ่งอยู่ครับเรายังนิ่งอยู่ครับแต่โดนไป4 วินนี่เยอะนะเยอะอยู่นะทำเป็นเล่นนะเนี่ยเหนื่อยนะเว้ย Deal with Second flying over the top of him too. Unless, as usual, the backbone when it comes to fragging, winning duels against tens and Zeltas. แต่ถ้าว่าทีมเราอ่ะไม่เก่งด่านใกล้ That's where you see ด่านเนี่ยด่านสปิดอ่ะเราไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่คือเราจะโหดในด่านที่มันค่อนข้างไกลระยะกลางๆไกลๆรู้สึกเราจะโหดเป็นพิเศษครับด่านที่ปะทะระยะประชิดอย่างเงี้ยไม่ค่อยเด่นFamiliar setup. Doesn't look like there's the same Viper orb that's being thrown out. รู้กันหมดแล้วคู่นี้มันเล่นด้วยกันมาซ้อมด้วยกันโอ้ทุกอย่างอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปเจอกันอีกตอนลีกเริ่มเดี๋ยวก็ต้องกลับไปเจอกันอีกนะคู่นี้But the present shot though now with a boom bot. Touch tips. จะว่าไปสิ่งที่นักพากย์ไม่สินักวิเคราะห์อ่านเกมไว้ตอนแรกอ่านสกอร์ไว้อ่านถูกสิ่งที่เขาอ่านไว้เขาบอกว่าลีเจียนอเมริกาตอนนี้โหดที่สุดในโลกเขาพูดอย่างนี้เลยไม่รู้ใครพูดคือฉันได้ยินมาอีกทีนักวิเคราะห์ยกให้ลีเจียนอเมริกาโหดสุดแบบ EMEA แปซิฟิกจีนคือรองเป็นรองอเมริกาและอันเนี้ยมันก็พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งเพราะว่าอเมริกาเข้า2 ทีมเข้าเพลย์ออฟแต่แปซิฟิกก็เข้า2 ทีมแล้วเว้ยแปซิฟิกไปไหน Meanwhile, Zeltas is so far away from the rest of the squad, just trying to find the timing for a late lurk. ปล่อยวางได้ดีโอ้ได้ฟรีตัวนึงแล้วคว้าติดเลยพอรู้ครับแล้วได้ตัวนึงชิวรีเทคแบบนี้บอกเลยได้พื้นที่ทั้งแมปมาบอกเลยยกเว้นเอเมนถ้าแฮกจะโดนเอเมนตกแต่ด้วยความที่ซ้อมกันมาเยอะเกินรู้ด้วยเอาไลน์อัพลงหลังป้ายแล้วก็รู้เซลซิสเป็นตัวเลิกเป็นไงเอาเหรอเขาไว้ชาติตัวเองเอาเหรออย่างนี้นี่เองคือนักวิเคราะห์บอกว่าลีเจียนอเมริกาโหดแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าลีเจียนอเมริกาโหดจนกระทั่งมันเข้ามา2 ทีมมันก็ลบคำสบประมาทคือมันสุดท้ายมันวัดที่ผลการแข่งจะฟอร์มอะไรก็เหมือนเซนติเนลอะคือเซนติเนลที่ฉันบอกว่าเซนติเนลอะไรวันนี้แต่เขาเพย์ออฟแล้วพูดอะไรได้ไหมคือมันก็ต้องเงียบแล้วว่าเราคือสมมติว่าเราไม่ได้อยู่ฝั่งเขาเราไม่ได้เชียร์แต่ถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้มันก็คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดมันเป็นงานเลี้ยงของผู้ชนะเท่านั้นเหมือนเปเปอร์เล็กที่ฟอร์มไม่ดีแล้วคนคิดว่าตกรอบตกแน่ๆพอเปเปอร์เล็กตกแน่เปเปอร์เล็กคิกออฟไม่เข้ามาเตอร์เปเปอร์เล็กไม่เข้าเพย์ออฟนู่นนี่นั่นก็มันเข้าคือใครจะว่าไงไม่รู้แต่เขาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วก็คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์พูดไม่สนใจครับมีข้อสไตล์การเล่นไม่ค่อยชอบแนวนั้นเพราะว่ามันเป็นแนวที่มันต้องระดับสูงถึงจะดูแล้วเข้าใจอ่ะท่านสนใจทำอะไรที่มันเป็นแคชชวลให้คนที่แบบว่ามือใหม่หรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีความรู้แล้วดูแล้วสนุกถ้าเป็นวิเคราะห์อย่างนั้นมันจะแอดวานซ์ไปครับเอาแบบเนี่ยเอาแบบแค่เบสิกที่มันง่ายๆดีกว่าชอบทำแบบนี้มากกว่าForwards now, tucked, and there it is, kill, claimed, QCK, fault line, definitely there, actually, but still, the trade online, the call's being made to try and speed up the play now into B, but already that paranoia smoke drops out, cuts up the side, and with that lurk into mid, Sassy not rewarded for it. Tens has the spike here, looking eager. Potentially to take some fights here, but has to stick the fan out towards deep. But his team do on its back and more. เล่นกันมานานว่ะ
on display. เฮ้ย Creeping and crawling. He managed เฮ้ย to into the site there while all that chaos was going on, but not enough to get too much more. แย่แล้วว่ะ5วินแบบนี้แย่เลยว่ะลาวแย่แล้วนะคือ5วินนี่แย่แล้วนะกันได้7วินก็เหนื่อยมากเลยนะและคำว่ากันได้7วินแปลว่าแกต้องกันอีก5วินติดแย่แล้วนะแบบนี้ ทำอย่างไรดีล่ะโหพีคเลยนะถ้ารอบชิงเป็นเซนติเนลเวอร์ชันเปเปอร์เล็กอะอ๋อไม่ใช่รอบชิงใช่ไหมหมายถึงสายล่างหมายถึงสายล่างหรือรอบชิงเอาดีFlash, they know that nobody's close, tucked to the corner. A lot of players now looking for a punish onto Gen.G. He's been noted that he plays here a lot, solo play. They're just going to posture and pick up the orb. And if they can find a pick on Gen.G and push him away, it'll create timings where Loud can worry about the rest of the map. เดี๋ยวนะตอนนี้คือเรายังไม่เข้านี่หว่าเจนจียังไม่เข้าจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกอย่างยังไม่จบนะยังไม่มีทีมไหนหลุดนะรอบชิงอาจจะเป็นเปเปอร์เล็กเจอเซนติเนลก็ได้นะเว้ยแต่ถ้าว่ารอบชิงอะเจนจีลาวส่วนตัวนะคิดว่ารอบชิงน่าจะเจนจีลาวอะYou can get really punished. And Bren, the spike is going towards ใช่เหรอรอบชิงเซนเนลเปเปอร์เล็กก็พีคเลยนะพีคจัดเลยนะจริงผิดคาดนะ Budging. Kawazin looks to be the contact for Paranoia play that's being held around the back now. The nade flying forwards, close quarters, still doesn't win it out with the stinger, and the backside players are brutalized. Eviscerated. Goes for the flash repeat. โอ้โหพยายามเขาเน้นมากเลยนะแบบรอเป้ารีเซ็ตรอพร้อมยิงไม่โดนเกตดอดจิ้งมูฟเมนต์ไอ้นี่ก็ชงนังเลยนักพากย์เนี่ยไปบอกเขาโอ้โหเป็นการแบบขยับตัวหลบที่ดีมากเลยครับจอห์นคิวตีทำไมนี่ทีมนี้นี่คำอวยเยอะอยู่นะจากนักพากย์นะเว้ยถ้าใครได้คำอวยจากนักพากย์อ่ะมันจะแบบตามกันหมดคือซาทักยิงไม่โดนเขาบอกโอ้โหจอห์นคือที่หลบดีมากมันคนละคำเลยนะเว้ยมันคนละความหมายเลยนะเว้ยคือถ้าเมื่อกี้เป็นทีมแปซิฟิกนะสมมุติเป็นเจสันนะเขาจะบอกว่าโอ้โหเสียดายมากครับเจสันยิงไม่โดนแต่พอเป็นอันนี้เป็นจอห์นคิวทีโอ้โหจอห์นคิวทีหลบดีมากอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยนักพากย์เอาอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เหมือนที่อะไรอ่ะที่คนมาพูดเรื่องว่าอะไรนะจอห์นคิวทีอ่านเกมขาดมากนี่นั่นเฮ้ยนักพากย์อวยปะใช่ปะมันตรงไหนวะมันอ่านขาดตรงไหนวะเขาพูดตอนก่อนที่จะเริ่มก่อนจะเริ่มแข่งด้วยเขาบอกว่าโอ้โหเป็นแบบอ่านเกมสั่งถอยจังหวะดีมากครับอะไรเงี้ยแบบอะไรวะตอนไหนวะเขาไปทำตอนไหนถ้าก็ตั้งใจดูนะเว้ยฉันตั้งใจดูมากเลยนะตอนที่ดูเซนเนลแมตช์แรกอ่ะโคตรตั้งใจเลยแบบคืออยากรู้ว่าแบบเข้ารอบมาแล้วไงแบบดูแต่ละคนอ่ะสิ่งที่เห็นนะเซลซิสเล่นเลสเซคเคนเล่นเลสโหดจัดเทนส์เป็นผู้เล่นดีมากส่วนคนที่เหลือคือเป็นท็อปผู้เล่นแต่สิ่งที่ขัดใจคือคำว่าแผนนะดูแล้วขัดใจมากเลยแต่ตรงข้ามกับที่นักพากย์พูดอ่ะนักพากย์บอกว่าโอ้โหแผนดีมากครับสั่งขาดมากอ่านเกมหรือว่าเพราะว่าฉันเป็นคนเอเชียฉันเป็นคนเอเชียฉันเลยเข้าใจมองเป็นภาพนั้นถ้าเกิดที่อเมริกาฉันอาจจะมองแบบเดียวกับที่นักพากย์มองกันได้นะมุมมองเรามันต่างกันปะwhen this orb goes up, it's very difficult to know if someone on SEN is just quietly taking the timing through. นักพากย์ไม่มีสิทธิ์ฟัง voice com ครับ cautious, concerned. ไม่ได้ห้าม voice com เป็นอะไรที่เป็นความลับมันไม่ได้ซาวเช็คเขาจะให้เฉพาะช็อตสำคัญที่แบบไม่มีแผนแล้วก็แบบมีแค่ช็อตสั่งเล็กน้อยเอาไว้ดูเพื่อความบันเทิงแต่ว่ามันเอามาฟังเลยไม่ได้ครับไม่งั้นมันเฉลยอ่ะมันเหมือนเฉลยข้อสอบ
the dog here actually might give such bad information. ถ้าจะสนใจตัดไฮไลท์ลง YouTube เนี่ยอาจจะต้องหาคนก่อนนะจริงหาคนคัดช็อตก่อนนะมันจะมีใครวะที่นั่งดูทุกสตรีมเมื่อก่อนมีครับเมื่อก่อนที่มีสตรีมไฮไลท์บ่อยๆแรกๆที่ทำ YouTube แบบมีน้องคนหนึ่งที่เขาแบบดูทุกสตรีมอ่ะแล้วเขาก็มาร์กมาให้เลยLost control of this one. มาเองไม่ไหว now of a lot of these loud anchoring players. They want to give it up entirely. Don't want anything to do. Yeah. That paranoia thrown from Tens is lovely. Would have caught anybody over towards rafters, and yes, the time is low. Wow. But look how devastating this looks to retake. How do you do this? You have a rolling thunder, but it's going to be utilized hopefully now to clear through. ถือว่ากันได้น้อยมากครับ The flying from Sassy, and yet he's caused all the distraction in the world. รอดด้วย With his life close to the corner, cut him up. Still, Gen.G แล้วซาซี่รอดแล้วซาซี่รอดไงแล้วรีเทคไงอะรีเทคไงวะเวลาก็จะหมดแล้วซาซี่ก็มาเมนแล้วซาซี่ก็ยิงไปแล้วเวลาก็หมดเวลาก็หมดเซฟดิครับรออะไรอะ2-7 ดิ And it's another situation, Bren, where Loud cannot get any level of economic cushionry going. They're going to be knocked straight back down onto a low ฉันไม่เชื่อเว้ยฉันเชื่อว่าเราทำได้ whatever it was that เหมือนเราทำได้อะเราทำได้ It did not work. They weren't ready for Sassy here in B Heaven, and they weren't ready for Sassy again once he repositioned into B main. It completely disrupted what Loud were going for there with the retake. The timing could not have been more perfect. SEN working this map. I mean, it's a masterclass. เอาจริงตั้งแต่5วินฉันก็รู้สึกว่าภาพไม่มีแล้วว่าด่านนี้เอาจริงนะคือตอนนี้มีแต่ความหวังกับปาฏิหาริย์นะจริงๆนะมีแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะได้2-0นะคือ5วินนี่มันแย่คือโดนเซนติเนลบุก5วินเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสชนะแล้วนะนี่โดนไป7วินแล้วยังไม่หยุดยั้งนะครับวินนี้อีโคนั่นโดน8วิน13-3มั้งเนี่ยดูทรงนะยับเกิน from Loud using that Trailblazer trying to be fast onto the approach. Chance here. Zekken tries to adjust the spray, expecting players to swing from that left side. แต่ว่า Zekken โหดจริงนะเด่นโดดเด่นเล่นเลสแบบหลายๆล็อกช็อตอะไรเงี้ยโดดเด่น What's the call now for Loud? Looks like a pivot. Yeah, very mobile though. They've made it feel like it's ramp and they're already pressuring the screen. ส่วนควิกเล่นเลส Trippier for John. ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเล่นเกมยิงปืนปกติ I mean, they've just caused them to all just be looking backwards as well. Les didn't have any sort of idea. He was just watching in case it was in mid twos. 8วินว่าตายเฮ้ย no longer drop to the floor, drop to the deck. Les 2-8นี่บอกเลยไม่มีภาพใดๆเลยเฮ้ยเกิดขึ้นได้แล้วเกิดขึ้นได้เว้ยไม่มีพลาดเลยนะมีเกมยังไม่จบครับอยู่ดีอาจจะมีพลังแอบแฝงของเราที่แบบว่าฉันอยากจะให้พวกแกอ่านผิดไม่เป็นไรไหนๆก็ไหนนะปล่อย20ไปเลยจบ20ปุ๊บแล้วก็บุกคืนแบบโหดๆอันนี้ฝันไปฝันไม่ได้นะเปิดไว้สักแค่ไว้ได้ตัวเดียวเว้ยได้ตัวท็อปด้วยจำว่าเลสที่ตัวท็อปของเราตัวท็อปเลย exactly what Loud ordered. Yeah, player advantage situation looking lovely. ไม่รีบนอนแบบเอ้ยลืมเพิ่งนึกถึงฉันตั้งค่าชาร์จแบตเยอะเกินไปปรับก่อน This one is going to be tough, and Loud cannot afford to throw it away. Watching for it. Look at that, Loud. Great awareness, knowing that they have to be playing a bit more proactively, making the moves into the post-plan situation. Sassy is the lone survivor, gets shut down by his former squad. เพิ่งนับ3 And so Sen, for about the first time in this half, tried to do something fast at the start of the round. ไม่ได้บุกหัวขนาดนั้นนะเอาจริงป่ะ Every other round, we've seen Sentinels with a tortoise-like pace to the beginning of these. มันไม่ได้บุกหัวขนาดนั้นอ่ะแต่ปาฏิหาริย์มีอยู่จริงป่ะทุกคนเชื่อในปาฏิหาริย์ไหมมิราเคิล Loud are so happy. These players behind Zekken just got wide swung and minced.
Miracle as well. Final round of this first half. The money's looking good. The ult's even better. Showstopper for QCK. Play really much more aggressively now. โอ้ระหว่าง93เคยกับ84ถ้าว่าเอา84ไม่เอาจริงอัตราการยิงหัวใครโนหนึ่งดีมอนวันไม่อยู่ในรายการนี้ด้วยซ้ำครับอยากเห็นดีมอนวันว่ะจริงแต่ว่าในบรรดาคนยิงในวาโลนะแบบถ้านับเรื่องความแม่นอะความแม่นอย่างเดียวนะเพราะว่าดีมอนวันแม่งโนหนึ่งโลกอะดูแล้วแบบเวลาดูดีมอนวันอะจับจอรู้สึกดูแล้วแบบดูแล้วมีความสุขจริงคือดีมอนวันเป็นคนที่แบบดูแล้วมันมีความสุขอะมันเหมือนแบบมันเหมือนเขาทำอะไรแบบเวลายิงอะมันเหมือนมันไม่มีคำว่าผิดพลาดมันมีแหละมันแค่ดูแล้วไม่ค่อยมีเลยน้อยไปแล้วควิกใช้ทุกสกิลแม้กระทั่งอันติไม่ได้ค่าสักตัว collection of the kill. Now there's 45 seconds left. Chances to slow this one down, but it looks like SEN have no intention of it. Forward positions once more. Kawazin drops down from the ropes here, spraying down, but he's disjointed on the rest of his team. Kawazin at one. Lifts him up in the air. Sky. And then one player standing towards the back as a crossfire setup, but he has to delete. Kawazin on for so much more. An ace on the cards, less to stick. This one comes down to the spam, but John is stunned. A tap, he's going to be out wide, he's going to be forced wide, knows it. Info gathered now, but another stick now. Less finally to trust, maintained in his teammate, maintained in him, might be punished. A tap, out, force with the jiggle. John QT, balls of steel. Oh! What a clutch! Kawazin was forced to reload in the middle of that. And John took the timing as ก็เมื่อกี้คู่หูตัดสินใจกันแอบ unbelievable timing from John ไม่รู้ว่ะ and Kawazin had done so much พลาดไปหน่อยปะ more than anyone could have been asked คอนซินอ่ะมือคือดูดีแล้วนะ but the timing แต่แอบพลาดไปนิดนึง to take ช็อต the fight in the 1v2 was utterly superb. It's perfection. ถ้าว่าเราอ่านพลาดนะไม่ใช่จอนอ่านขาดนะช็อตเมื่อกี้มันก็ชัดอยู่นะคือช็อตที่สตันน่ะไม่ได้แม้แต่ครึ่งอ่ะคือช็อตที่จ่ายสตันน่ะมันคือเราจ่าย1สกิลเพื่อให้มันเกิดเอฟเฟกต์บางอย่างใช่ปะแต่เมื่อกี้จ่าย1สกิลอ่ะใครเล่นไวเปอร์นะเมื่อกี้เลสใช่ไหมคือพอจ่าย1สกิลปุ๊บปั้งเขาไม่ทำอะไรเลยเขายืนรอคือคำถามคือถ้างั้นจะเสียสตันทำไมวะแต่ช็อตหลังก็ได้อยู่ช็อตหลังโหดครับช็อตหลังอ่านขาดแต่ช็อตแรกสุดอะที่ตัดสินใจสตันอะแล้วเลสเลือกที่จะแก้หลอกและยืนรอ2คนอะคำถามคือรออะไรอะสตันปุ๊บแล้วยืนรอมันแปลกๆปะถ้าจะยืนรอแล้วจะสตันทำไมวะงงไม่ได้ครึ่งไม่ได้เลยจากสกิล1สกิลที่จ่ายไปอะแต่หลังจากนั้นมันก็อยู่ที่จังหวะแล้วที่เหลือก็แล้วแต่เชิงครับแค่เสียดายช็อตแรกที่แบบไม่ได้เลยอ่ะจาก1สกิลอ่ะมาดีแล้วด้วยตอนแรกเมื่อกี้นะคืออาจจะไม่โดนเขาอาจจะไม่โดนสตันก็ได้ครับคือไม่แน่นะเฮ้ยโฆษณากดไลค์ด้วยครับลืมได้ไงวะขอบคุณครับไปสตรีมทวิชนะลืมคือถ้าเมื่อกี้สมมติว่าสตันตรงกล่องใช่ไหมสมมติว่าจอนไปอยู่ซ้ายไปอยู่ซ้ายปุ๊บนะแล้วไม่โดนสตันใช่ปะสุดท้ายอ่ะมันคือการตัดสินใจว่าเราต้องการสตันเพื่อให้เขาไม่พีคมันควรจะได้ครึ่งจากการกระทำนั้นแล้วมันจะกดดันฝั่งตรงข้ามครับแต่ภาพที่ออกมาเมื่อกี้คือสตันเสร็จปุ๊บทุกคน2คนยืนรอเป้าก็เลยแบบดูแลขัดใจว่ะไม่นิดนึงติดแค่นั้นแหละที่เหลือคือจะชนะจะแพ้มันก็ไม่ชัวร์หรอกเพราะวางเปิดด้วย Loud have come into this permabanning Lotus and Sen's Lotus looks good. That means you have to go towards this. So pistol round. Loud decided to take a ramp control at the start. Sen wanted to fight over mid, but there was nobody there.
แต่โฆษณาชอบลืมอ่ะคือไม่ได้กดนานแล้วไงแต่จะสตรีมทวิตนานไปหน่อยเอาแล้วว่ะโชว์คมด้วยคราวนี้เอาแล้วว่ะร้อนแรงมาจากวินที่แล้วนี่ขนาดฮาร์ฟไทม์ไปแล้วเริ่มใหม่ยังร้อนแรงต่อย They lost track a little bit of where Kalanzin and Tui's could be, and now they've lost a lot of map info too. There are still chances here for the Loud players to turn things around, but this silent jump spot not going to be punished. Comes down to a couple of obstacles, really. And look at the rest of Sen, tripled up, re-clearing areas of the map, trying to regain some information, making sure that they don't offer any 1v1s. Yeah. Methodical. ไม่เอาวันวีวัน The win conditions of Loud เล่นเอาชัวร์โอเคกลับมาสู่แบบแผนปกตินี่คือทีมอเมริกาจริงๆสไตล์ทีมอเมริกาเลยตำรา FPS 4-3เข้าตำราเลยอะตำรา FPS เลยเทรดไม่เล่น 1-1 วิ่งตามกัน3 คนเทรด Again, looking like just a map of pure domination. แอบสรุปซินีมามันต้องเป็นหนังแน่ๆ Extremely similar to the last time we saw these teams face on Split. คืออะไรวะสรุปซินีมาเซิร์ชดิ Caught off guard by that one. John picking up the 2K. It's just QCK ช่องว่างหาร SPS เยอะไหม They didn't know as far as มีเรื่องการแบกการเสกวินโดยเฉพาะเหรอคนละเรื่อง SPS เก่งกว่าเยอะเรื่องนั้นคนละรุ่นแบบคนละรุ่นเลยอ่ะคือ QCK เสกวินกับ SPS เสกวินบอกเลยภาพเสกวินของ QCK ถ้าไม่มีเลยสไตล์เขาไม่ใช่ด้วยถ้านับเรื่องนั้นอย่างเดียวนะTripstow to stop them in their tracks as they try and take control of this. The dog broken before it even triggered into it. They do find it. สไตล์ต่างก็ That is incredibly ฟอสเหรอ well. ฟอสด้วยว่ะ Following through with the bullets as well. Sting out just a wide bit of a gap there still. ฟอสแล้วโดนเปิดแบบนี้ยาวเลยนะจบเลยนะอย่างนี้ฟอสมาแล้วโดนเปิดตัวเปิดไปก่อนเลยบินคนส่ง2 คน2 initiator แต่เลสเข้าไปเฮ้ย That's bonkers. It's got the one pick, but there's no real follow-up there. Ford ด้วย Ghost เหรอ React appropriately. Sends the util flying. It's pulling Zelsis over. It is making the A site weaker here. Second and John QT though. ไม่ยอมก็แย่แล้วเขาฟอสมาเพราะเขารู้ว่าสกอร์มันจะขาดไงมันต้องแบบพยายามไม่ให้สกอร์ห่างเกินไปนี่กับตำรายกะเล่นตามตำราจัดเลยตามตำราก็ไม่ได้แปลว่าชนะนะแต่แค่มันเพิ่มโอกาสชนะอ้าวทะลุฟันครับอันนี้อ้าวแล้วเจ็บออกมาอย่างนี้โดนอัดตัวแตกฟอสมาแห้ง13-3แล้วอย่างนี้พังบอกเลยDidn't have a cage for himself to be able to play inside of, but has a smoke there from a teammate. John QT popping off. Inside the smoke that he can spam off. แห้งเข้าไม่ได้จอนไม่ตายเลย Beautiful little team. จอนคนเดียว all over the place for Sen on this map. เอาอยู่ refined it so well. เอาไซส์ A อยู่เลย That force smacked of desperation. Down 3-11 with only sheriffs to work with. This one is a GG go next. That's brutal. GG go next ดิรออะไรอ่ะ31แล้วฟอสมาด้วยมันไม่คัมแบ็กนะครับ Even if Loud were to win them, very hotly contested. ไม่คัมแบ็กไม่มีคำว่าคัมแบ็ก It's not like Loud have a map themselves that they are guaranteed to dominate on. ให้แต่จริงๆนะมันไม่มีคัมแบ็กตั้งแต่ที่กันได้เซนติเนลอ่ะบุกได้5 วินอ่ะเราก็กุมขมับแล้วนะจริงๆอ่ะอะไรครับเนี่ยแต่ฉันก็ไม่อยากให้มันไปแมป3นะจริงๆอ่ะใช่เหรอคิกออฟไฟนอลก็สกอร์นี้เหรอเขาเคยเจอกันแล้วไงตอนคิกออฟไฟนอลอเมริกาคิกออฟWhat makes a team excellent is not just the macro. สกอร์เดิมเลยว่ะโห
ด่านนี้คือเราไม่มีภาพอะไรเลยเหรออีกด่านนึงคือโลตัสครับโอ้แต่เขาแบนโลตัสไปแล้วด่านไอซ์บ็อกซ์ก็ไม่ได้ขนาดนั้นป่าวะแสดงว่าเซนติเนลแบนบายดิเป็นไปได้คือด่านไอซ์บ็อกซ์ด่าน2อ่ะที่เราเลือกมาเป็นด่านที่เราเคยชนะแต่ว่ามันก็ชนะแบบสูสีมากเลยนะส่วนแมปตัดสินซันเซ็ตเซนติเนลชนะมาสรุปคือจากแมปที่เลือกเราสู้กดยับทุกทีมอยากเห็นเซนติเนลเจอเจนจีด่านนี้ว่ะเจนจีก็มั่นระดับหนึ่งก็ได้หมดแล้วเอาจริงๆนะเจนจีมันก็เอาหมดอ่ะทุกด่านแต่เซนติเนลซันเซ็ตโหดกว่าเราอ่ะจากสกอร์เก่าด่านไอซ์บ็อกซ์เซนติเนลแสดงว่าอันนี้คือลาวคือตอนเพย์ออฟไม่ใช่ตอนคิกออฟเฮ้ยสรุปคือตอนคิกออฟคือลาวสู้ไม่ได้เลยสักนิดเดียวใช่ปะจะเข้าใจถูกปะคือตอนเพย์ออฟใครได้ดูเพย์ออฟคิกออฟใครได้ดูพิกออฟก็คือจะเห็นภาพชัดเลยว่าเราสู้เซนติเนลไม่ได้ใช่ไหมแบบชัดๆเลยว่าแบบสู้ไม่ได้เลยA crucial kill. Zealous is falling on top heaven. TP forwards. Backside control. At least partitioning it and trying to take it wide. Still with that util online. The aftershock does push him away in time from John QT, but forcing the fight. เดี๋ยวดูนะ To the open. The snake bites. Plenty of util here. ลาว 2-0 Pretty well played into that one. Just understanding how to play that fully. Just using the util. And it's officially now a closer game than it was during the grand final. คำว่าสู้ได้หรือสู้ไม่ได้อะมันอยู่ที่ว่าตอนที่ได้วินดูอย่างนี้นะวิธีการดูอย่างง่ายว่าสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ให้มองอย่างนี้แต่ละวินที่ได้เหลือกี่คนถ้าเหลือมากกว่า3คนในแต่ละวินที่ได้ให้รู้เลยว่าชนะขาดถ้าเหลือ2คนคอสไฟกับเหลือ1คนคลัตช์อันนี้คือมันไม่ได้สูสีครับมันอยู่ที่ดวงละอันเนี้ยLook at the timing there. Just beautiful. Great read that Les was going to go for an aggro lurk. Les dropped. I mean, this is just start. การเหลือผู้เล่นเยอะๆเนี่ยมันคือการชนะขาดคือการเหลือผู้เล่นเยอะมันแปลว่าไปไหนก็ไม่ตายอ่ะประมาณนั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นก็คือทำใจจริงโกเน็กจีโกเน็กไปโดนแถบเรียบร้อยสไปดอบด้วยแล้ววาร์ปมาช็อตนี้แห้งครับ13-4ดีกว่าเดิมหน่อยนะครับถือว่าแก้ตัวได้ดีในระดับหนึ่งจากตอนแรกโดน 13-3 กลับมารีแมตช์เจอกันอีกครั้งจบ 13-4 ก็ถามว่าพัฒนาไหมพัฒนาครับนิดนึงลาวพัฒนามาจากเดิมนิดนึงก็พัฒนาก็คือพัฒนาครับฉันประเมินเซนติเนลต่ำไปหรือว่าฉันประเมินลาวสูงไปเฮ้ยฉันมองว่าลาวเก่งหรือว่าฉันมองว่าเซนติเนลไม่เก่งบางทีฉันก็สับสนนะคือขอทาก่อนคือส่วนตัวฉันรู้สึกว่าเซนติเนลผู้เล่นเก่งแต่ฉันว่าลาวระบบทีมดีกว่าก็เลยคิดว่าลาวน่าจะชนะครับแต่ภาพที่ออกมาเมื่อกี้ไม่ใช่เลยวะไม่ใช่เลยอ่ะแสดงว่าฉันน่าจะประเมินเซนติเนลต่ำไปเว้ยคือลาวก็น่าจะเก่งเหมือนเดิมมาแหละไม่ได้อ่อนอะไรกว่าเดิมหลังจากที่เสียแอสแพดไปแต่ว่าเซนติเนลน่าจะสเต็ปอัพมาสรุปย้ายไปเจอเซนติเนลแพ้ไม่เอานะย้ายไปปุ๊บไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะคือถามว่าเราอ่อนลงไหมมันอ่อนลงอยู่แล้วครับเสียผู้เล่นหลัก1คนแต่คำว่าอ่อนลงไม่ได้แปลว่าอ่อนเลยอ่อนลงกับอ่อนเลยนี่ไม่เหมือนกันนะอาจจะดรอปลงนิดนึงก็คือตามสไตล์มันอาจจะมีแบบ
การปรับเปลี่ยนผู้เล่นการเปลี่ยนสไตล์การเล่นการเอาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาก็ต้องปรับสไตล์ใหม่ใช่เหรอเอาวะเซนติเนลเหรอแต่เอาจริงๆถ้าอยากให้ถ้าอยากดูอะไรในรอบชิงอ่ะฉันอยากดูอยากดูเปเปอร์เล็กเจนจีรอบชิงมันจะเป็นการลบคำสบประมาทในโซนแปซิฟิกแต่ถ้าอเมริกาเข้าไปอ่ะถ้าเซนติเนลกับลาว2ทีมเข้าไปนะโอ้เขาจะคงจะพราวอ่ะในโซนของตัวเองว่าเอ้ยโซนเราเก่งที่สุดในโลกเลยเฮ้ยมันเป็นการการันตีว่ามันเป็นเราเป็นโซนที่ดีที่สุดไงคือถ้าจะเจอ ถ้าจะเอาแบบข้ามโซนอ่ะไปเจอกันรอบอื่นเนี่ยมันเจอรอบชิงไหมรอบชิงโซนเดียวกันไปเลยจบสบายไอ้คำว่าหล่อมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับไอ้คำว่าหล่อมันอยู่ที่คนมองแต่เราคนชอบไม่เหมือนกันแต่มันมีหนังสืออยู่นะเรื่องเนี้ยเรื่องการเปลี่ยนลุคอะในหนังสือเขาพูดประมาณว่าอย่างน้อยๆอะควรแบบแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้สะอาดใส่เสื้อผ้าใหม่รีดผ้าให้มันไม่ยับแล้วก็ทาครีมมันมีบอกในหนังสือจริงๆบอกจริงๆทาครีมนั่นแหละแค่นั้นแหละที่เหลือก็แล้วแต่สไตล์คนครับไม่เกี่ยวละแล้วแมปแรกเซนติเนลได้เราจะคิดว่าลาวน่าจะได้คืนแต่ไม่อยากให้ได้เลยไม่อยากให้ได้เลยเพราะว่าถ้าได้มันจะต่อแมปสายแต่มันนานไงกลัวมันจะนานนะดิแต่ถ้าเซนติเนลชนะแมปต่อไปก็จบไปก็จบจะได้พักถ้าว่าสไตล์ทีมมีผลเยอะนะในรายการมาสเตอร์คือสไตล์การเล่นของแต่ละทีมความแตกต่างกันในการข้ามโซนซึ่งโดยปกติแล้วการข้ามโซนเนี่ยถ้าไม่ใช่เกมที่เขาซ้อมกันเองซ้อมกันเองหมายถึงซ้อมกับต่างชาติส่วนมากเวลาเจอข้ามโซนมันจะขาดเลยมันจะขาดมันเหมือนแบบข้ามโซนแล้วมันไม่เคยเจอมาก่อนมันจะอาจจะเป็นแบบยกตัวอย่างเกมอะไรว่าชัดๆ Point Blank ก็ได้คือ Point Blank มันเป็นเกมที่ไม่ดังในต่างประเทศมีดังแค่ไทยกับอินโดนีเซียมั้งบราซิลมีแค่3ประเทศที่เล่น Point Blank คือไทยอินโดนีเซียบราซิลใช่ปะใน3ประเทศนั้นทีเนี้ยใน3ประเทศนั้นถ้าไม่เจอ3ประเทศเนี้ยไปเจอประเทศอื่นจะแบบกินหมูเลยเพราะเหมือนแบบเขาตามไม่ทันครับแต่เกมวาโลมันเป็นเกมที่ซ้อมข้ามกันบ่อยเมื่อหมายถึงเจอกันบ่อยแล้วมั้งข้ามไปข้ามมาอะไรเงี้ยรัสเซียไม่ดังแต่ว่าแต่ผู้เล่นเขาเก่งรัสเซีย PB โหดทั้งนั้นที่ในประเทศก็ไม่ได้มีคนเล่นเยอะเท่าไหร่นะรัสเซียแต่คนเล่นโหดงานอีสปอร์ตวาโลปีนี้หมายถึงงานระดับโลกครับหมายถึงงานไหนงานระดับโลกหรือว่างานไทย How have you ensured that, especially since you guys have been very vocal that it's such a hectic schedule? How have you been able to ensure that consistency? ขอฟังโค้ดนิดนึง Yeah, it's always impossible to perfectly control how your off days go. You know, you can't prevent things like jet lag or a hectic schedule. But the one thing we can do is control how we sound once we get in the game. So as a team, we really emphasize the atmosphere. Is it too high? Is it too low? Recognizing it as a team without me needing to pause, and the whole team having the skills to call it out and know what to do to shift into the right space. And the guys have done an incredible job with that. ใช่เหรอ And have you guys been able to take a day off? Have you touched grass? ถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆทีมนี้ถือว่าเป็นซินเนอร์จี้ทีมที่ดีมาก or something. It was beautiful. We got outside, walked the city. It was much needed. Glad to hear it. That's why probably Sentinels look so good. So let's see if they can carry it over to the second map. โอเคคือสิ่งที่เขาพูดมันออกแนวประมาณว่า
เขาบอกว่าคนในทีมทั้ง5คนอ่ะเขาใช้คำนี้เลยนะคนในทีมทุกคนรู้ว่าบรรยากาศนี้มันแบบอาจจะแบบเรียกว่ามันซบซึมเศร้าเกินไปหรือว่าไฮป์เกินไปทุกคนแบบเหมือนจะรู้แล้วพยายามดึงตบเข้ามาทีมที่เป็นแบบเนี้ยมันจะคัมแบ็กบ่อยใช้คำนี้มันจะคัมแบ็กบ่อยเพราะว่ามันไม่ได้พึ่ง IGL คนเดียวมันไม่ได้พึ่งที่คนเดียวมันคือการแบบช่วยกันซึ่งในระดับแข่งขันระดับโลกอะนะจะไม่ค่อยมีทีมสไตล์นี้ครับระดับโลกจะไม่ค่อยมีเพราะว่าคือส่วนมากทีมที่เป็นสไตล์แบบนี้ที่บรรยากาศแบบนี้มันจะเป็นทีมที่เพื่อนกันทำทีมขำๆมันจะเป็นสไตล์นี้คุยกันให้กำลังใจกันคุยกับเขาแพ้ช่างมันวะระดับโลกไม่ค่อยมีนะครับคือการแข่งระดับโลกมันแพ้ไม่ได้อะมันคืออาชีพคือนักแข่งเกมหน้าที่ของนักแข่งเกมคืออะไรหน้าที่ของนักแข่งเกมไม่ใช่แค่แข่งครับหน้าที่นักแข่งเกมคือแข่งให้ชนะแค่นั้นเองจริงๆไม่ต้องซ้อมก็ได้นะการซ้อมไม่ใช่หน้าที่นักแข่งเกมครับนักแข่งเกมมีหน้าที่หลักแค่อย่างเดียวเท่านั้นแข่งให้ชนะทำได้ไหมแค่นี้เลยซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บคนในทีมส่วนมากจะมีแบบคนคุมครับแล้วก็จะเป็นแนวเจ้าระเบียบแต่เมื่อกี้ที่โค้ชเขามาพูดเขาบอกว่าเซนติเนลไม่ใช่ทีมอย่างนั้นเซนติเนลเป็นทีมที่ทุกคนพูดมีการคอแผนกันทุกคนมีฟานาติกได้ฟานาติกก็เป็นทีมแบบนี้ครับฟานาติกเป็นทีมสไตล์แบบว่าคอกันทุกคนมีแบบตลกคือทีมแบบนี้มันเป็นทีมที่คัมแบ็กบ่อยอ่ะประมาณนี้ใช้คำนี้แล้วกันคัมแบ็กบ่อยครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเสียบรรยากาศI mean everything is just coming together beautifully for them but the job is not done just yet they are one map up but let's throw it down and hear what Loud coach STK has to say ahead of Icebox เปเปอร์เล็กก็ใช่แต่หลังๆเริ่มไม่ใช่แล้วนะตั้งแต่เสียจริงไปบรรยากาศเปเปอร์เล็กหายไปนะเปเปอร์เล็กเป็นหนึ่งในทีมที่เป็นบรรยากาศแบบนั้นครับก็ทำดีมาตลอดนะจนกระทั่งเสียจริงไปเขาถามว่าทำไมเราถึงแพ้ I think that we entered in the game with a game plan. This game plan didn't work. Unfortunately, they adapted themselves, so they have a lot of merit on that. So on Icebox, we have we are more comfortable on the map. Like we have more plays on the map. So I think that's about this. Like reset about the first map that anything went good and go for with our full power right now. Well, Loud is a team that you can ever count. So let's see if they're able to bounce back. ไม่มีอะไรเขาไม่ค่อยพูดอะไรก็ตามสไตล์ตามสไตล์โค้ชทั่วไปครับเขาไม่ได้ตอบอะไรเยอะเขาแค่แบบบอกว่ามันก็แค่น่าเสียดายที่แผนที่เขาเตรียมมามันไม่เวิร์กอะไรประมาณนั้นตอบแบบเซฟเหมือนแบบตอบผ่านๆไปเซฟก็เสียดายที่มันไม่เวิร์กเราก็เตรียมแผนมาแล้วแหมสกอร์เกือบเท่าเดิมเลยนะเตรียมแผนมาจริงป่าวะสกอร์เกือบจบเท่าเดิมเหมือนตอนเพย์ออฟจะเพย์ออฟอะไรตั้งแต่คิกออฟนี่เตรียมแผนมาจริงป่ะเนี่ยเตรียมแผนมายังไงให้สกอร์จบเกือบเท่าเดิมมา 13-3 คือเซนติเนลไม่ต้องแก้อะไรเลยคือเซนติเนลชนะมาขาดมากไม่ต้องแก้อะไรเลยแต่ลาวมีอะไรให้แก้เยอะมากเลยว่าแกแพ้เพราะอะไรทำไมสกอร์ถึงไม่ขึ้นจากรอบที่แล้วนะกลับมาเจอกันอีกรอบจบสกอร์เดิมเป็นไปได้ไงวะเป็นไปได้ไงวะคือโดยทั่วไปแล้วปกติเวลาแบบแพ้มาแล้วแล้วมันเหมือนเวลาที่เราแบบเราใช้คำว่าอะไรดีวะเหมือนเราไปสอบปฏิบัติไปสอบปฏิบัติอะไรไปสอบใบขับขี่โอเคไปสอบใบขับขี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วเรารู้ว่าเนี่ยเราพลาดอันนี้เรากลับมาสอบใหม่มันต้องดีกว่าเดิมดีวะใช่ปะมันจะเป็นไปได้ยังไงวะมันเท่าเดิมฮะนี่เตรียมมาจริงมั้ยเนี่ยเนี่ยไอเพลงนี้โดนฉันจำได้ไอเพลงนี้แหละที่ตัวดีเลยคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินว่ามันโดนเนี่ยไอเพลงตอนขึ้นสกอร์เนี้ยอย่างเงี้ยหน้านี้เลยเนี่ยปิดก่อนเนี่ยเพลงนี้แหละโดนฉันจำได้เปิดเบากันฉันรู้แกจะแบนฉันใช่ไหม
อันนี้โดนแน่ๆละหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเทสครับไปเทสอันอื่นฉันจะได้รู้ว่าอันไหนเปิดได้บ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วอาจจะต้องไปเป็นสไตล์เดิมอ่ะที่แบบต้องเปิดเพลงจนกว่าจะเริ่มแข่งซึ่งฉันไม่ค่อยอยากทำนะจริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าการเปิดเพลงทิ้งไว้จนกว่าจะเริ่มแข่งมันแบบมันเป็นแนวแบบถ้าคนที่เขาตั้งใจดูแข่งแล้วมาดูอ่ะมันจะรู้สึกว่าอยากฟังสัมภาษณ์อยากฟังนักพากย์พูดอะไรเงี้ยแต่ไอเพลงเนี้ยโดนจำได้ฉันจำได้ก่อนเริ่มแข่งเนี่ยทีเด็ดเลยไอที่เป็นทีเด็ดนะเพลงเปิดตัวนักแข่งจะโดนบางโซนครับไม่ใช่ทุกโซนเพราะว่าโซนบางโซนเหมือนโตเกียวจะไม่โดนหรอโอ้ยมันจะโดนแบนอยู่แล้วเปิดอยู่ได้extraordinarily good against Louds too. It's just that Sen haven't worked on this map as much as some of the others in their pool. And if they've used this time accurately, then maybe they can come out with another incredible map win. That's not going to help. Sassy going down there at the start of the round. ด่านนี้เราเก่ง A really important piece of the puzzle จำได้ in terms of getting the plants down. ด่านนี้เราเก่งแต่ว่าแพ้เหอะจริงจะได้พักกันทีไปเจอพรุ่งนี้ดีกว่าลาวเซนติเนลรีแมตช์เหมือนทุกคนคุ้นๆใครที่ไปดูลีกอเมริกามาคุ้นๆไหมไม่ได้คุ้นแค่ทีมนะด่านก็คุ้นๆมันเลือกด่านนี้แต่ด่านมันก็ต้องคุ้นๆอยู่แล้วเฮ้ยไม่เอาดิเดี๋ยวไม่จบนะโชว์คมหน่อยDodged. Another play being set up as well. Tens with a pop flash into the peak. It allows Zekken to recross back. มีคอมเมนต์มาทุกคน 4 players to deal. ฉันไม่เคยเห็นแท็กเก็ตเล่นเจ็ตว่ะเป็นไงบ้าง This one slipped now, Loud. Shot down. Good for damage. Tens gonna be forced out right. Tens. เฮ้ย You can't be getting away with this, son. Surely not need. เฮ้ย Doesn't even matter. Sadok pushed forward. That's a 2v4. That's ridiculous. The push into Sadak there to give Sadak 2 kills was about the only way that Sen could have messed up. Sentinel ชนะใครแบบนี้ใน kick off They didn't know where exactly he was positioned. Sentinel ไม่ค่อยชนะใครเลยนะ He's forced to take that duel there as he crosses back. Yeah, he's forced to take fights because of their utility, because of how they're positioned. Who are they peeking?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  Oh my god. I mean, the players on Loud are คน so ชนะคนนำมันก็มีความสุขแบบนี้แหละครับนี่คือรอยยิ้มแห่งชัยชนะรอยยิ้มของคนที่มีความสุขมีความสุข basically all of this year. มีความสุขจริง shots that Tens has been hitting, the moments, the multi kills from him have been unbelievable sometimes. ให้ใครเซนเจนจีเหรอโห When ยาก he's not forced to be the entry player. คือต้องเข้าใจว่าฉันโอเวอร์เรทไม่ใช่อันเดอร์เรทใช้คำนี้คือฉัน underrate Sentinel ไปเยอะมากเลยตั้งแต่ที่ดูแข่งรอบแรกถือว่าประเมินSentinel ต่ำมากตั้งแต่เห็นแมปแรกที่เขาเล่นเรียกว่าประเมินผิดเลยก็ได้คือหลังจากที่จบคู่แรกที่เขาเจอตอนแรกสุดเขาก็ไม่ได้แพ้ใครนะก็พิสูจน์ว่าเขาไม่ได้อ่อนนะถ้าถามคำถามนั้นตั้งแต่แรกฉันจะบอกว่าเจนจีถามตอนนี้คันหัวเลยว่ะTop of the bridge brings him down. Still one step closer. That's what matters. Underrate. It's a fairly important. คือฉันดูแล้วมันรู้สึกแบบ Things would get quite difficult for ดู Loud. ไม่ดีเลยนะ The จริง attack side on Icebox. ตอน Sentinel เจอ Heretic อ่ะคือ The thing is, Loud's composition doesn't actually have great ways of disrupting you. หรือวันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า Heretic มันอ่านขาดวะ You know, flash repeak from yellow on pipes on air. แต่มันถือว่าถ้าอ่านเกมแย่มาก Teams like Gen.G ถือว่าอ่านแย่มาก done so much work ผิดพลาดอย่างรุนแรงเพราะว่าวันที่ Sentinel เจอ Heretic อ่ะฉันรู้สึกว่า Heretic อ่ะดูละเอียดรอบคอบกว่าแล้วก็แผนที่เซตมาดูดีกว่าแต่ Sentinel ดูติดSentinel ดูแบบตันๆคิดอะไรไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลย underrate ไปเลยตั้งแต่วันนั้นนั่นคือวันแรกที่ดู Sentinel แล้วก็รู้สึกว่าให้จัดเทียร์ Sentinel ลงมาต่ำอ่ะ
เพราะวันที่เจอเฮเลติกมันไม่น่าชนะเฮเลติกด้วยซ้ำวันนั้นนะเอาจริงไปลองย้อนดูดิ Instead, looking more like a standard AXEC. Now, TenZ is getting in position for this flash dizzy combo that Gen.G were using. It's so good. Yeah. แต่หลังจากนั้นอ่ะก็ไม่ค่อยเป็นแล้วครับเป็นแค่ตอนเฮเลติกพอเจอทีมอื่นก็กลับมาโหดปกติแต่ถ้าเจอ Gen.G จะไหวเหรอวะSentinel ไม่เคยเจอทีมแบบนั้นรู้ว่ะดูและคิดถึงบรรยากาศการแข่งเลยแต่ไม่ชอบความพ่ายแพ้Really struggling, Waden out wide here. Having a defuse from Sadik, pushed back and away, and a wide tip tap and a face there for the Loud players remaining. Just in time. เปิดประเดิมนับหนึ่งนับไวอยู่นับไวอยู่ข้ามโซนดาวยากใช่คิดถึงบรรยากาศแข่งแบบแข่งเสร็จแล้วแบบพอจบจากงานแข่งแล้วไปพักอ่ะคิดถึงบรรยากาศนั้นบรรยากาศที่ไม่คิดถึงคือบรรยากาศความพ่ายแพ้กับบรรยากาศการซ้อมทั้งวันทั้งคืนอันนั้นนะไม่คิดถึงเลยไม่อยากกลับไปจุดนั้นละตื่นมาปุ๊บออกกำลังกายกินข้าวซ้อมทั้งวันยันมืดทุกวันโอ้อันนั้นไม่คิดถึงไม่เอามันคือบรรยากาศเอาจริงๆนะมันคนละแบบอะจะพูดบรรยากาศพักมันก็ไม่เชิงมันต้องเป็นบรรยากาศพักตอนที่เราชนะครับถ้าเป็นบรรยากาศพักตอนที่เราแพ้มันไม่มีความสุขไม่ใช่ตอนนั้นตอนนั้นลัสคือพักเวลาแพ้ไม่หนุกตอนอยู่เกาหลีพักหลังจากชนะสนุกข้อมีความสุขเลยคือการชนะแล้วเราพักมีความสุขตอนแพ้แล้วเราพักมันคือเตรียมตกงานไม่สนุกผู้ชนะมีหนึ่งเดียวด้วยกันประเด็นคิดดูดิมีนักแข่งตั้งกี่ทีมกี่คนกี่ชีวิตอยู่ในลีกแต่ละโซนอะผู้ชนะมี5คนถ้ารวมสำรอง6คนผู้ชนะมี6คนผู้แพ้มีหลายร้อยคนแล้วกว่าจะสู้จนเป็นนักแข่งไม่ใช่อาชีพที่เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนนะฉันบอกเลยนักกีฬาอีสปอร์ตนะถ้าเราไม่ใช่แบบถ้าเราไม่ใช่เพชรเม็ดงามที่แบบท็อปโลกอ่ะแล้วถ้าเราเข้าวงการนี้นะเราจะค้นพบกับความกดดันความเศร้าความเครียดความเจ็บปวดตลอดระยะเวลาที่เราเป็นนักแข่งบอกเลยอันนี้เรื่องจริงพอผู้ชนะมันมีหนึ่งเดียวช่วงนั้นเชียงไฮดากอนอยู่ยังไงจริงๆเขาไม่ต้องซีครับเขาไม่ได้เป็นทีมใหญ่เขาเป็นทีมเล็กครับเขาเป็นทีมเล็กที่เข้าลีกเฉยๆเพราะนั้นเขาไม่ต้องแคร์เข้าใจไหมคือเขาไม่ได้เคยชนะอะไรมาก่อนเลยอะแล้วอยู่ดีก็มาแข่งเขาจะแพ้ก็ไม่แปลกแต่เซนติเนลอะอยู่ยังไงเอาจริงนะเทนซีเนี่ยอยู่ยังไงตั้งแต่ชนะได้แชมป์มาเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วปะไม่ชนะอีกเลยอ่ะมา3 ปีอ่ะทำว่ารับแรงกดดันโดนคนด่าโดนคนมาคอมเมนต์หลอกเด็กอย่างเงี้ยนี่แบบที่เราเห็นกันอ่ะมีหลายคนที่ชอบพูดแบบเทนซีหลอกเด็กเทนซีหลอกเด็กต้องอยู่กับโมเมนต์แบบเนี้ย3 ปีหลอกเด็กอะไรก็หลอกเด็ก3 ปีอ่ะทุกคนเขาก็ยังอยู่อ่ะนี่ยังอยู่นี่เนี่ยยังมาแข่งให้เราดูอยู่เนี่ยโอ้โหกำลังใจเขาจิตใจพี่ทำด้วยอะไรวะจริง3 ปีฉันว่าอยู่ไม่ได้ถ้าน่าจะเลิกอ่ะคือถ้าฉันได้แชมป์เกมอะไรแบบอยู่จุดสูงสุดของโลกนะเป็นแชมป์โลกอ่ะแล้วถ้าแพ้มาสักแบบ2-3 เดือนฉันว่าฉันเลิกแล้วเว้ยไอ้นี่3 ปีไม่เลิกก็ยังลงแข่งอยู่แล้วก็ยังแพ้อยู่3 ปีอ่ะกำลังใจเขาสุดจริงว่ะนับถือในกำลังใจเลยมันยากครับมันยากจริงๆ
คือฉันเจอมาหลายคนแล้วที่มันแบบเป็นทีมใหญ่แล้วแพ้แล้วพอมันโดนกระแสสังคมโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้มันอยากจะพิมพ์นั้นก็พิมพ์ก็เลิกครับเลิกแข่งทั้งนั้นที่เป็นคนเก่งด้วยนะแต่ก็เลิกก็ผันตัวเป็นสตรีมเมอร์คือจริงๆแล้วเทนซีอะดังใช่ไหมจากการแข่งใช่ไหมมันจะไปยากอะไรวะก็แค่เลิกแข่งแล้วผันตัวเป็นสตรีมเมอร์เราก็หยุดความเครียดอันนี้คือเขาเลือกที่จะอยู่ในวงโคจรความเครียดนี่แล้วเล่นต่อโอ้สุดจริงนะถือว่าสุดจริงนะเฮ้ยได้ยินเสียงควันมั้ยน่ะเหมือนจะได้อาจจะไปช้าเกินไปไหมไม่ช้าเกินไปครับ QCK He's there with a trade, but 1 versus 3 now. Diffuse online for 2 years. Not going to be pushed away from this one. There's no more ไม่ไหววะไม่มีสกิลแล้ว left available for them. So a thrifty round for ช็อตเมื่อกี้อะไรที่ทำให้เทนส์หันหลังไปดูวะเขาได้ยินเสียงควันหรือเปล่าเขาได้ยินเหรอหรือไมค์เกมหรือว่าเกมเซนมาหันไปดูเฉยเลยเมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบได้ยิงQCKแล้วนะจ่อหูมาครับIt's a bit bizarre. Maybe the timeout probably queued a little bit earlier. Yeah, probably queued before they went. ช่วงกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่สิ่งที่ฉันเปลี่ยนแปลงไปในช่วงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาคือพยายามเปลี่ยนทรงผมใช้คำว่าพยายามแล้วกันเพราะว่าจริงๆฉันตัดทรงเดิมแต่ว่าพยายามเป่าให้มันเปลี่ยนและทำทุกวันจนมันไปเองเว้ยทุกวันนี้มันไปเองนะจอหูดัดฟันซื้อเสื้อผ้าใหม่เนี่ยเปลี่ยนปรับปรุงไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหมแต่ว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะดีขึ้นไหมอยู่ที่เดิมเราไม่สามารถรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ต้องลองเปลี่ยนเหมือนการเปลี่ยนผู้เล่นวาโลแหละก็มันก็เหมือนโฆษณากดไปเรื่อยเราจะได้รู้ว่าเราจะเจอโฆษณาอะไรบ้างเปลี่ยนหูฟังด้วยไม่ได้เปลี่ยนฉันเอาหูฟังอันเดิมมาใช้เฉยหูฟังชื่อรุ่น Q40 ครับ Bose Q40เปล่าผมทำไงเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ช่อง Beauty Blogger นะครับอันนี้มันเป็นช่องสตรีมโหจะเป็นบอกช่องสตรีมเกมทุกวันนี้สตรีมเกมไม่มีคนดูช่องเรียกว่าอะไรช่อง Watchparty แล้วกันถ้าไม่มีวาโลนะเอาจริงนะถ้าทีมงานเราอดดูอยู่นะครับโปรดเมตตามิกกี้ต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเกมวาโลไม่มีการแข่งขันแล้วถ้าไม่อนุญาตให้ดูดคลิปมาทำสตรีมWatchpartyแบบนี้นะคำว่าช่องดับแล้วปิดตำนานMickiePPลาก่อนไปทำอย่างอื่นแล้วไปขับแก๊ปดีกว่าไปทำฉันชอบทำงานอิสระที่แบบเลือกเวลาเองได้ไปแบบขายประกันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ทุกวันนี้ยังอยู่ได้ครับเพราะว่ายังมีบารมีไลออดขอบคุณครับมีเป้าหมายบางอย่างเหตุผลที่เปลี่ยนตัวเองใช่ไหมก็พอดีไปอ่านหนังสือมาครับแล้วในหนังสือเขาพูดประมาณว่าเรียกว่าอะไรดีเราควรที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองคือเราควรจะดูดีเพื่อที่แบบเวลาที่เราไปเจอกับคนที่แบบว่าเวลาไปเจอคนที่เขามีอำนาจไปเจอคนที่เป็นนักธุรกิจหรืออะไรแบบนี้การที่เรารูปลักษณ์ภายนอกดูดีมันทำให้เขาอยากรู้จักเรามากขึ้นก็เลยแบบถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนวะจีบสาวมันไม่ต้องใช้ครับตรงนี้ไม่ได้อ่านหนังสือเองแต่ว่าฉันไปฟังเขาอ่านให้ฟังอีกทีมันเป็นพอดแคสต์ที่อยู่ใน YouTube ครับอ่านหนังสือให้ฟังประมาณนั้นเดี๋ยวเราต่อดูวินนี้ก่อนมันเป็นใช่หนึ่งในหนังสือที่อ่านคือจิตวิทยาสายดาร์กที่ฟังใช่อันนั้นแหละเฮ้ยนี่เราดูเหรอเนี่ยเราดูช่องเดียวกันป่ะเนี่ยชื่อหนังสือมันชื่อหนังสือว่าจิตวิทยาสายดาร์กเป็นหนึ่งในหนังสือฉันก็ฟังมาเหมือนกันคือจะฟังหลายเล่มหนึ่งในเล่มที่ฟังชื่อหนังสือว่าจิตวิทยาสายดาร์กมันคือการที่เราแบบใช้แรงดึงดูดบางอย่างอะไรพวกเนี้ยคือมันต้องเริ่มปรับจากตรงนี้ส่วนเรื่องการจีบสาวหรืออะไรเอาจริงนะทุกคนผู้ชายนะเรื่องการจีบสาวนะมันง่ายมาก
เรามีแค่อย่างเดียวใน3อย่างครับแค่อย่างเดียวใน3อย่าง1เงิน2อำนาจ3ความหล่ออ่ะอีกอย่างหนึ่งให้4แล้วกัน4ความสามารถครับเรามีแค่4อย่างก็พอเงินอำนาจความสามารถความหล่อมีแค่1ใน4อย่างนี้มันก็จบแล้วเว้ยเราต้องการอะไรอีกอะทำไมมันต้องมีทุกอย่างเหรอต้องมีเงินต้องมีอำนาจต้องมีความสามารถต้องหล่อมันเยอะไปเว้ยอย่างเดียวพอเลือกเอาสักอย่างหนึ่งพยายามทำตั้งแต่ช่วงที่ฉันได้แชมป์เกมบ่อยๆอะมันคือความสามารถแต่ตอนนั้นเงินยังไม่มานะเพราะว่าแชมป์เกมสมัยก่อนแม่งได้แค่ประมาณ 20,000 มีแค่ความสามารถอย่างเดียวอะก็เริ่มเข้ามาแล้วพอแบบเริ่มไปที่อเมริกามันเริ่มเงินเยอะขึ้นไงเงินก็เลยเริ่มเพิ่มก็เลยมี2อย่างมีเงินกับมีความสามารถหล่อยังไม่มีตอนนั้นความสามารถอำนาจก็ไม่มีครับไม่มีอำนาจไม่มีความหล่ออ่ะแล้วความหล่อค่อยไปทำเอาทำให้มันดีขึ้นพยายามทำส่วนอำนาจฉันว่าอำนาจมันยากไปที่จะมีว่ะมันยาก 4 players A at the beginning to post up some QCK messed that up actually. Yeah, I mean I was going to say to post somebody up really deep so they have good information and yet that 4 player stack คือมันไม่ต้องหลอกก็ได้ครับแต่ว่าอย่างน้อยเราควรทำตัวให้ใช้คำว่าอะไรดีวะสะอาดใช้คำนี้แล้วกันใช้คำว่าสะอาดแล้วกันคือแบบใส่เสื้อผ้าใหม่ๆรีดผ้าไม่ใส่เสื้อผ้ายับอ่ะไม่ใส่ของเก่าๆอ่ะคือพยายามสระผมทำผมหน่อยให้มันดูเป็นคนแบบดูแลตัวเองหน่อยแค่นี้เองไม่ต้องแบบมาหล่อเหมือนดาราไม่ต้องขนาดนั้นครับในหนังสือบอกว่าประมาณนั้นก็เลยทำนั่นแหละมาแล้วเว้ยวินอีโคต้องดุดันวะจนด้วยจ่ายอันตีมาช็อตนี้เซคเคนด์โอ้ได้ล็อกดาวน์ก็โอเคอยู่ถามว่าโอเคไหมจ่ายไวเปอร์พิกกับจ่ายเบสตอร์มาดิเสีย2อันติใช้อันติเดียวแก้แต่ด่านนี้เซนติเนลดูไม่ตึงเลยนะรู้สึกไหมแต่ดูแลตัวเองสำคัญมากครับทุกคนสำคัญมากๆจริงๆอยากจะบอกทุกคนใครที่ยังอายุน้อยแล้วรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบไม่ได้มีริ้วรอยไม่ได้เป็นสิวบางคนหน้าใสแต่เด็กไงตอนเด็กหน้าใสอะต่อให้หน้าใสอะครับทาไปเหอะครีมบำรุงอะไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ตามจะไปซื้อจากเซเว่นถูกๆก็ได้คืออะไรก็ได้ไม่ต้องใช้ของแพงก็ได้ใช้ไปเถอะครับคนทาครีม10 ปีกับคนไม่ทาครีม10 ปีแม่งโคตรต่างกันเลยตอนอายุเยอะตอนช่วงประมาณ30มันเยอะมากครับเยอะมากจริงความแตกต่างคนดูแลตัวเองกับไม่ดูแลตัวเองดูคนอายุ30สมัยนี้ดิกับสมัยก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วดิความแก่นี่คือชัดเจนมากนะมากเราจะหลุดออกไปนอกเกมแล้วนะตอนนี้นะกลับเข้าสู่เกมมันก่อนอ้าวยอมโดนดีเทนแต่เขายิงสแปมว่ะQCK เขาเล็งอะไรวะเมื่อกี้น่าจะแก้ได้ไหมไม่ได้มีมอลลี่โอ้เรียบร้อยไม่ได้แล้วใช่เฮ้ยเฮ้ย That is just disgusting. That looked like a checkmate situation. Sen were running out of post-plant utility, sure, but they still had a crossfire from 3 different areas that they could have set up. ฉันไม่ได้พูดหรอวะไม่ได้แล้วฉันพูดคำนี้ปะเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่ได้พูดวะจักรวาลคู่ขนานเดจาวูเดจาวูแล้วงงได้ไงวะเฮ้ยนี่มันเสกจริงมันบ้าแล้วอ่ะเปิดทอล์กโชว์ลุงไม่จริงทุกวันนี้ลองให้เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเปิดสตรีมทอล์กโชว์ป่ะฉันให้เต็มที่เลยนะ maximum viewer 300
ไม่น้อยครับแต่ไม่เยอะ Yeah, look at how mobile they are with QCK's positioning. He gets another one. That's excellent. Yeah, okay. They played him over towards A. Last round he walked down to you, but this time he's over towards B. หนวดขึ้นไวไหมเลเซอร์นะครับเลเซอร์หมดเลยที่หนวดไม่ขึ้นเพราะเลเซอร์หมดเลย Oh, hello, counter spam. Kawazine dropped. Still have to worry about this operator. ในหนังสือบอกให้โกนหนวดด้วยครับใครที่ไว้หนวดอ๋อสบายได้2อีกช็อตนี้ Plenty of time and space brought for the rest of these loud boys to really get into the action. Auxiliaries. โอ้ยอย่านะฉันไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกไม่พูดดีกว่า Familiar scenes for him to reload. Surely going to be heard. And yes, Les is quick onto the angle with the punish. เลเซอร์เยอะครับเลเซอร์ไปอย่างน้อย24รอบครับคอร์สเซตละ8ครั้งทำไป3เซตอ่ะกว่าจะหายอ่ะเยอะจริงเมื่อกี้เล่าถึงไหนแล้วนะอ๋อเรื่องหนวดคือจริงๆอ่ะคือฉันไม่ได้เป็นคนแอนตี้เรื่องแบบคนมีหนวดอะไรฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะมีหนวดก็มีหนวดมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่หว่าแต่ในหนังสืออ่ะเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าคุณผู้ชายควรโกนหนวดนะครับคือการไว้หนวดมันคือการแสดงความไม่เคารพสถานที่หรืออะไรประมาณมันบอกว่าอะไรวะในหนังสือมันบอกว่าอะไรวะคนที่บอกเป็นศาสตราจารย์ชื่อฮิโร่เป็นคนญี่ปุ่นแต่คือฉันไม่ชอบหนวดอยู่แล้วไงแต่บางคนอาจจะชอบซึ่งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือฉันไม่ได้ติดอะไรอ่ะแค่ไม่ชอบส่วนตัวไม่ร้องครับทำครั้งแรกแต่บอกให้เขาหยุดครับบอกหยุดไม่ไหวแล้วเจ็บมุมอร่อยของเลสแล้วย้ายมามุมนี้เอาออฟแต่ละพี่ออกไปทีนึงเรียบร้อยเซนติเนลความเข้มตอนไอความเข้มเซนติเนลด่านเมื่อกี้มันหายไปไหนคือเขาเล่นด่านนี้ไม่เป็นจริงหรอสถิติด่านนี้ของเซนติเนลแย่มากเลยแบบดูแย่มากเลยเหมือนเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้เตรียมด่านนี้มาหรอกสกอร์ด่านนี้ที่เซนติเนลแข่งกับทีมอื่นๆนะดูแบบดูไม่ค่อยดีเหมือนด่านนี้แบบเหมือนด่านนี้เซนติเนลน่าจะแย่นะนี่ดีนะได้มีส่วนมากเขาก็ปล่อยวางนะเราปล่อยวางเขาเพิ่งโพสเหรอด่านเกียรตินี่เองอ๋ออย่างนี้นี่เองก็คือแทบจะการันตีเลยว่าด่านนี้เซนติเนลใครเจอเซนติเนลต้องเลือกไอซ์บ็อกซ์ถ้าแกสู้ไอซ์บ็อกซ์เซนติเนลไม่ได้แกก็เลิกเพราะว่าด่านนี้เซนติเนลเล่นไม่เป็นว่างั้นเถอะจริงๆแล้วถ้าเกียรติต้องซ้อมเยอะขึ้นมาวะแล้วไม่แบนวะเกียรติอันเนี้ยไม่แบนอะเกียรติก็แบนแล้วเขาแบนด่านอะไรวะเขาบอกเขาเกลียดด่านนี้แล้วเขาแบนด่านอะไรนะงงตรงเนี้ยAnd retaking now, this operator just becomes a dire situation. And Zeltis is running a mockery over them. Taking liberties when he's on low HP. So why not? He can do it. Not planted for Sassy. Tapping. Sadak over and around. Spotted. What is that? Sadak now, but time surely working against in the jump spot. The jiggle, Gen.G trying to gamble and dice with Dev himself here all the way through. That immaculately played. John with another so similar to his situation on Split where we saw him play against Cowan-Zine unless beautifully done there. จบไปไหมด่านเนี้ยไปจริงๆกูเน็กปะ overall Sen are giving Loud way too much space in these แต่ถ้าได้2ก็ดีนะเซนติเนลอ่ะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องดูต่อไง I think Sen might have been in trouble again. Most teams when they play against the Harbor Viper they're trying to get aggressive ด่านเทพลาวด่านอะไรครับบีสเหรอไม่ใช่ Sen are backing off and trying to play post utility นี่ฉันต้องมาไล่ดูเนี่ย this round it's looking good double orb QCK and Cowan-Zine kidding me you are kidding me top of the
Rafters. QCK is obviously on the other side of the map, just trying to lock down at B angle, but the lockdown now indicates everything. At least it should. Another problem with this composition, you have no way of dealing with the lockdown. You don't have molly lineups. จะบอกว่าจอห์นเล่นจิตวิทยาเก่งแต่เอาจริงๆนะคือคนที่เป็นคนต้องแก้บอมอ่ะมันโดนปั่นอยู่นะครับตามธรรมชาติลองเป็นคนแก้แล้วเล่นดิอันนั้นน่ะโหดจริงถ้าเป็นคนวางแล้วเล่นกับเหยื่อใช้คำว่าเหยื่อเลยคือคนที่มาแก้มันเป็นเหยื่อเอาจะเอสเลยว่ะเฮ้ยเอาหน่อยถึงเราจะเป็น IGL เราก็เอสได้เว้ยไม่ค่อยเห็นนะ IGL เอสอะอย่าแย่งโอ้มันไม่ไปเลยนี่มันเล่นเอาชัวร์จัดเลยเอาวินไม่เอาเอสครับเอาวินคือสถานะของคนที่ต้องมาแก้บอมในมุมที่ศัตรูวางเปิดโดยเฉพาะการวางเปิดเข้าไปชาร์จไม่ได้มันคือเหยื่อครับเพราะฉะนั้นการเล่นกับเหยื่อมันส่วนตัวจะคิดว่ามันเป็นเบสิกที่ทุกคนควรทำได้ไอการเล่นกับเหยื่อมันต้องได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเขาเซียนในการแบบมายเกมหรือว่าแบบอ่านขาดหรืออะไรก็ตามมันคือตอนที่เราเป็นเหยื่อเองแล้วเราพลิกอันนี้ยากไม่ค่อยเกิดไอที่แบบกู้เนียนที่จุ่มอะไอพวกนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าอันนี้อ่านขาดแต่ถ้าเราเป็นเสือมันก็ปกติปะวะถ้าลองเป็นเหยื่อดูแล้วจะเข้าใจครับมันจะเลิกลากหน่อยอะจะแก้ดีปะวะหรือจะเดินดีปะหรือจะกู้ครึ่งดีวะแล้วจะยังไงดีวะคนเป็นเหยื่อมันกดดันประมาณนั้นอะแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นเสือหรือเป็นเหยื่อคุณก็สามารถดูโฆษณาได้เช่นกันคนเป็นเสือทำอะไรก็ได้ชิวๆเอาหน่อยไว้คัมแบ็กหน่อยเว้ยเซนติเนลเว้ยไหนๆก็เจอราว 2-0 ไปแล้วงั้นเซนก็ 2-0 ไปเลยละกันจะได้ไม่ต้องดูนานถ้าเซน 2-0 รอบนี้คือฉันจะปรับเทียร์ของเซนติเนลขึ้นเป็นท็อปเลยนะเอาจริงถ้าเหยื่อมีสโมกอ่ะมันจะเคี้ยวยากหน่อยครับคือถ้าเหยื่อไม่มีสโมกนะโอ้โหหมูไม่ติดมันไม่มีกระดูกอ่ะหมูตุ๋นน่ะแบบเคี้ยวนิ่มนุ่มเลยอ่ะถ้าไม่มีแต่ถ้ามีสโมกอ่ะจะเริ่มแล้วมันจะเหนียวหน่อยอ่ะมันจะเยอะหน่อยติดมันเหนียวอ่ะเพราะเวลามีสโมกอ่ะมันทำอะไรได้เยอะครับมันทำให้เหยื่อสามารถที่จะเล่นอะไรแบบลูกเล่นจะเพิ่มขึ้นตัวคลัตช์เลยต้องเป็นสโมกไงไม่มีสโมกทำไงวะไซเฟอร์ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวยอดฮิตนั่นเองเพราะมันเล่นเชิงพวกนั้นได้ไซเฟอร์อะไรเงี้ยพวกตัวหรือว่าดูลิสที่มีสโมกอะอย่างเจ็ตอย่างเงี้ยเจ็ตมันถึงโหดไงทุกคนเข้าใจยังว่าทำไมฉันถึงบอกว่าสกิลที่ดีที่สุดของเจ็ตคือสโมกเว้ยสกิลที่ดีที่สุดไม่ใช่แดชไม่ใช่อัพนับแต่เป็นสโมกมันโกงดูลิสไม่ควรมีสโมกแบบเจ็ตถ้าจะมีต้องมีแบบฟีนิกซ์นีออนอะไรพวกนี้ไม่ใช่แบบเจ็ตไว้ที่แบบปาปึ๊บออกเลยอะไปปรับใหม่นะเอาจริงปรับให้มีแดช2 ครั้งก็ได้แดช2 ครั้งไปเลยแต่เอาสโมกออกเอาสโมกไปเลยหรือไม่ก็ทำให้มันช้าให้มันควักยากหรืออะไรก็ได้อะถ้าว่าสโมกกับเจ็ตมันโกงอะแต่ฉันเล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นแล้ว1อะครบเครื่องอ่ะตัวเดียวอ่ะเล่นมุมเสียงได้ขึ้นที่สูงได้วินประหยัดมีมีดใช้มีสโมกใช้คลัตช์เซฟตัวเองได้สโมกวางบอลก็คือมันครบไปปะจะครบไปปะตัวเดียวอ่ะจะมีทุกอย่างเลยเหรอรู้ว่าเขาออกมาเยอะเลือกพีฟมุมแคบไม่สวิงไม่ฉีกเดี๋ยวโดนลุมยิงแต่ก็ได้ตัวเดียวเอาแล้วอ่ะเซตอัพกระทะนี้ไม่เวิร์คครับเหมือนจะไม่เวิร์คกระโดดคลิกฝาใช้ดวง 55% ครับ 7 seconds remaining. Molly has to stick it through here for Sadak with that plan. So really way. เฮ้ย
It leaves it just up to less. 1 versus 1. จุ่มจนตาย versus Viper. They should know that less is this week. This Sentinels Classic could do. อันนี้แหละทุกคนคือเสือเลือดน้อยครับแต่เหยื่อก็คือเหยื่อแต่เสือเลือดน้อยนะขอดูดิเสือกับเหยื่อใครจะเป็นอันนี้ใกล้เนี่ยที่ฉันบอกอ่ะอันนี้มันจะไม่ค่อยเหยื่อเท่าไหร่มันใกล้ครับชาร์จได้อันนี้คือระยะเนี้ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ระยะที่จะวัดได้อะมันคือระยะที่เข้าไปชาร์จไม่ได้อันนี้แหละเหยื่อของแท้อันนี้คือเสือมันเหมือนอยู่ในน้ำอ่ะแล้วก็เลือดน้อยครับเสืออยู่ในน้ำบวกเลือดน้อยก็แต่ทำได้ก็คือทำได้ก็ดีแล้วครับ2-1อ่ะตาพิษไปช็อตนี้สวยๆเอาแล้วว่ะเหยื่อติดมันอันนี้เหยื่อเป็นสโมกไงติดมันหมิ่นตรงไหนวะจะไม่หมิ่นคำไหนวะที่หมิ่นเหยื่อจะเคี้ยวยากหน่อยแบบนี้ especially because it offers you opportunities to keep that momentum going with a bonus. Clear ideas. ไม่ค่อยมีทีมไหนใช้นะมีเปเปอร์เล็กชอบใช้นะจริงๆแล้วเปเปอร์เล็กชอบนะปืนเนี้ยเด็กเคนJust didn't really realize that he was already pushed up on that left-hand side, so he earned himself an upgrade. ช็อกเลย Nobody for second to a really bold angle. He was expecting Loud to be playing more slowly. Sadak not willing to give away his life to the Molly once more for the plan, so that util out. 2 of these players will die to a one-shot from the outlaw. They're not watching for it. Over the top there, that's the ghost gameplay แย่แล้วเอารอยิงพังนะบอกเลยเลือดไม่มีแบบนี้เกาะเล็กแบบนี้ทั้งเทนแล้วก็จอนไม่มีแบบโดนฮิตอะอร่อยอะคันนี้แล้วมันเป็นปืนของเซคเคนเนี่ยประเด็นเลยเซคเคนแกทำพิษละแกทำพิษแล้วเซคเคนไปเกมเซนจะยิงตัววางยิงไปโดนตัวหลังตายเศร้าไหมไปและเลสมันนิ่งเกินเปลี่ยนแม็กว่ะเปิดตำแหน่งทั้ง2คนครับคนหนึ่งวางคนหนึ่งเปลี่ยนแม็กเอาเว้ยเอาคืนให้เพื่อนหน่อยเว้ยIn the first place, Knife tags it. There was a rock positioning as the wall fades. ไอ้นี่ก็พึ่งได้เนี่ยวันนี้ก็สุดยอดผู้เล่นอีกคนหนึ่งในทีมผู้เล่นเซนติเนลนี่มันเก่งจริงๆเว้ยคือตัวผู้เล่นน่ะคือเลสมันก็กึดนะเว้ยคือเลสมันก็เดินวนนะเทนมันก็เดินวนเหมือนกันดูดิคือต่างคนต่างเดินวนเว้ยวนนี่มันสมกับเป็นลีเจียนอเมริกาจริงว่ะลีเจียนอเมริกาสมองโตครับเดินวนอยู่งั้นถ้าเป็นลีเจียนแปซิฟิกเป็นไงก็มาดิครับตรงหน้าก็มาดิอันนี้คือเดินใช้เวลาคุ้มรอบชิงอเมริกามันคงแข่งกัน3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงไหมไอ้คิกออฟอะ5 ชั่วโมงไหม peeks over the top here, just trying to play on top of 410, drops down the Nana Swarms, making sure that nobody can play forwards. He does have the spike. Let's get this plan down. เฮ้ยถ้าวางมุมนี้แล้วก็บอกเลยอร่อยแพ้ก็แย่แล้วฉันบอกเลยวินนี้ฉันบอกเลยว่าเซนติเนลไม่มีทางไม่มีทางปืนเสียเปรียบด้วยวางเปิดสุดตัวไอ้มุมวางบ้านี่นะคือไม่ต้องรีเทคคือรอยิงทาแปมรอยิงทาแปมรอยิงทาแปมแก้ยังไงวะOut wide and over. แก้ยังไงวะ This is just madness. Sadak, what are you getting away with? Shooting fish in a barrel. You can see Sen had no idea there that
Sadak could see the spike. I mean, it turns red when it's being defused. Sadak knows exactly where it's being defused from. Bomb. Headshots. And the fact that Loud ไม่มีภาพ given those kills towards the end, and this has been a bit of a stretched out beginning to the half, they're building up to some big ultimates. จริง The Harbor ult is excellent for being able to ฉัน take ก็ more อยากให้ aggressive control of the เรา site. ชนะเหมือนกันนะ You know, if you're Sen here cooking up a game plan, I think you want to be going แต่ถ้า for like Sentinel flash ชนะ reclears to disrupt this before the big execute ก็เป็นการ comes พิสูจน์ through. ตัวเอง Maybe that's what Sen are planning แต่ with เขา both ก็พิสูจน์มาแล้วระดับหนึ่งนะ initiators เขาก็แชมป์ and มา second ตั้งแต่ playing A. kick off แล้วนะ At the moment, Tui's heading B โอ้ for สอง that ทีมนี้มัน classic ยากจัง cascade at the start of the round. ทั้งสองทีมนี้เก่งทั้งคู่เก่งมากอะ Broken. Now Loud regrouping over towards A. ผู้เล่นเซนติเนลก็ This ท็อ is ปอยู่ where แล้ I'd ว love to see Zekken posted up. ลาวเสียแอสเซทไป Trying to get some kind of flash มันก็ aggression. เก่งนะ ไม่รู้สึกหรอมันก็รู้สึกว่าลาวก็เก่งเหมือนเดิมนะ This execute มีใครรู้สึกว่าการที่เราเสียแอสเซทไปแล้วอ่อนไหม Drone going to be heard. เพราะมันก็ไม่อ่อนลงขนาดนั้นนะแค่ไม่ค่อยมีช็อตฮีโร่ Get himself out of there. Reckoning now will clear the way through for the rest of ช็อต the ที่เป็นฮีโร่ช็อตที่เป็นแบบแบกเอสนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้ไม่ค่อยมีอ่ะแต่ว่าภาพรวมทีมถ้าว่ามันก็โหดเหมือนเดิมก็ยังคงเป็นลาวที่โหดโอ้โหเล่นกับควันเล่นกับควันเล่นกับควันของตุย Last one left. Decision being made for him really. Has to be the save, just has to do some exit damage, but even economical damage doesn't do that much. No, it doesn't. แต่ถ้าว่าตัวแบกจริงๆของเราที่รู้สึกว่าแบบว่าเห็นแล้วความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าว่าเลสเป็นคนที่ถ้าเสียไปแล้วเราน่าจะอิมแพกมากน่าจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นคนละทีมเลยก็ได้ถ้าเสียเลสไปส่วนตัวนะคือแต่ละทีมมันจะมีตัวคีย์แหละตัวคีย์หลักไม่ใช่ตัวที่ยิงเยอะนะไม่ต้องนับเรื่องยิงเยอะมากหรอกนับแค่แบบว่าอิมแพคก็อาจจะเป็นตัวสร้างจังหวะให้ทีมหรืออะไรเงี้ยปิดวินตัวปิดวินสำคัญคนเปิดปิดก็คือคนเปิดมันต้องเล่นกับอินิเชเตอร์ได้ดีอ่ะส่วนคนปิดมันต้องเก่งด้วยตัวเองอ่านขาดอะไรเงี้ยแต่เลสยิงเยอะจริงว่ะยิงเยอะจริงว่ะยิงเยอะเมื่อกี้เพิ่งเห็นสกอร์เมื่อกี้ไม่ได้ดู 16-7 ตอนแรกไม่ได้ดูสกอร์ครับยิงเยอะจริงเว้ย Dash to respect it. But the trouble is here, I mean, Loud, you got to think, going to be probably able to get themselves a plan. Only Zekken seen both times, even though there's a stack here. There's a flash repeat as well with a Dizzy, but the wall in their face. Through, not too sure how that kill was found. Sadak, at least Sassy with this reposition. คนที่รู้สึกว่าไม่เด่นมากๆเลยอ่ะไม่เด่นเลยถ้าว่าตุยเป็นคนที่ไม่เด่นเลยAs I was saying earlier, I mean, earns them up to a couple of key ส่วนตัวนะคือเขาอาจจะมีช็อตพระเอกบ้างมีอะไรบ้างแต่เท่าที่ดูทีมลาวมาฉันรู้สึกเหมือนตุยไม่ใช่ตัวหลักของทีมลาวไม่ค่อยได้พูดชื่อเลยเนาะคือเหมือนแบบเหมือนฉันไม่ค่อยได้ออกเสียงชื่อเขาเลยไม่ค่อยพูดเลยเหมือนเขาไม่ค่อยทำอะไรอ่ะคือเขาอาจจะมีบทบาทในการส่งบทบาทในการเซตอัพให้หรืออะไรแบบนี้เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญในการเซตอัพมั้งแต่เราเป็นคนดูมันไม่ค่อยเห็นไงคนดูเห็นแต่โฆษณาไงซาซี่ก็ไม่ค่อยเห็นครับไม่มีความเห็นอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษไม่เด่นในเรื่องดีไม่เด่นในเรื่องแย่มันก็ไม่มีอะไรฝากกดไลค์หน่อยครับใครที่เป็นโอ้โหไลค์น้อยมากเลยอะรอบนี้ไลค์น้อยจริงไม่มีคนกดไลค์ให้เลยใจร้ายจังคนกดโหวต 3,000 มีคนเข้ามากดโหวตคนกดไลค์677ทุกคนการกดไลค์คือการหนึ่งในวิธีช่วยสตรีมเมอร์ฟรีมันช่วยได้จริงๆครับมันเป็นการแบบทำให้อัลกอริทึม
มันเวิร์กอะเอาก่อนที่เหมือนกันแนะนำช่องไม่กิ๊บขึ้นมา200ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ And of course, you know, Sadak, he's a good enough IGL that coming out of a timeout like this, he might decide not to use an ult. จอห์น QT ท็อปแฟกแบบนี้3 players pushing mid or something. You know, really to just try to mess with what Sen are expecting. ไม่ค่อยดีกับ Sentinel เท่าไหร่ถ้าจอห์น QT ท็อปแฟก IGL ท็อปแฟกมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับถ้า IGL ท็อปแฟกมันคือสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่เวิร์คครับ Yeah, it's tough. You can't watch everything at once. The cascade now over towards A might give Zekken the idea that, you know, only the lurker is here. มุมนี้ Zekken ยิงพลาดบ่อย I believe Sadak was just caught by the knife. No, I don't think he was actually. So he's going to be able to get this lockdown off. Spikes dropped down in mid. Trying to fake presence here, except fake A แล้วเดินช็อตนี้จะเจอ Zekken ตัดไหม Dislodged from this forward position. He's the one who's going to be trying to gather this information. Does the gamble? โอ้ถ้าเล็งอย่างนี้เข้าเต็มเฮ้ยจับกล้องมาก่อนดีจะดู Second really, it's on him because the loud player เข้าเป้าเต็มเลยนะมุมเมื่อกี้ into that crosshair. Dart forward, misses the shot. Now he has to really just use those smokes to evacuate. หมดกัน Zekken The ire of Loud, they're already fast onto the approach, but they're back away. They're going back to A. กับ A แต่ว่าเซลซิตได้ยินเสียงทุกอย่างเซลซิตได้ยินทุกอย่างครับช็อตนี้กดแล้วควิกเช็ค Can't snap to it. QCK drops him. And this is real chaos and pandemonium being strewn into the round. You don't expect this. Patience played all the way through. Thrash out wide. โอ้เรียบร้อยแห้งเลย เฮ้ย Boundless right now for less. เหมือนจะดีนะเหมือนจะเฉยๆอ่ะหมายถึงการตัดสินใจเมื่อกี้ของ Sentinel นะเพราะว่ารู้ว่าเขาหลอกอะไรคือแบบเหมือนจะดีนะสอนอะไรถ้าโอ้โหเอาอะไรไปสอนว่านักแข่งระดับโลกแต่ว่าถ้าเอาเคสสตั๊ดดี้ของนักแข่งมาเป็นความรู้ให้คนดูอย่างนี้พอทำได้ครับพอทำได้ก็จริงมันไม่มีอะไรมากนะคือจะว่าไงดีการที่เราจะพีคแบบเล่นออฟตั้งรับในทีมที่เป็นทีมเงียบแบบนี้มันต้องเน้นเรื่องการได้พื้นที่คือมันจะปล่อยบ่อยๆแบบที่แจ็คเก็นทำแบบเมื่อกี้ไม่เวิร์กมันเหมือนมันไม่ได้พื้นที่เลยแต่เป็นเพราะว่าเขาโดนไปด้วยแหละทีนึงเขาเลยเริ่มเซฟเพราะว่าตอนที่เขาถือเอารออันนั้นแหละคือถูกคือคนถือมันต้องอย่างนั้นดิมันต้องยึดคนเดียวดิอันนี้คือยึด2คนนะครับเอาเซคเคนมายืนดูมุมไกลแล้วเอาซาซี่มายืนมุมใกล้คือขนาดใช้ออฟอะยังไม่กล้าเล่นแบบไม่กล้าเล่นยึดพื้นที่เลยรอบนี้ไปตัด A ดันโอเคได้อยู่แต่เขาไม่มาแต่หมายถึงว่าการเดินได้อยู่ตัด A ใกล้ไม่เคยครับพอรู้ว่าโค้ชต้องทำอะไรก็เลยไม่อยากเป็น This is where Zekken was positioned in the previous round. He's got the operator over on A. Clear. Just with the dizzy, there's really nothing else behind it. No flash read clear. Just the one bit of util, and it was broken almost immediately with the slow down approach, John. Yeah, at least they're trying to find the timings to go for that kind of thing. But just throwing a single dizzy, it doesn't have the same impact. It's worse than a single flash from the KO, honestly. รอบนี้ครับเซตอัพขวานหรือเรียกอย่างว่า X เซตอัพรอบที่แล้วเป็นแพนเซตอัพครับเซตอัพกระทะรอบนี้ขวานเวิร์กไหมเซตอัพขวานไอ้2 ควันนี่มันน่ารำคาญจริงๆSide there, away from the shutdown. Mosh pit dissuading it, pushing back this one, but he doesn't expect the player above him. วางไม่ได้ครับตอนนี้เฮ้ยคอนซิน Flicks to the side, luckily 2 years. เอายังไงเขาลีเจียนเดียวกันนะจะชมไหมจะชมหรือไม่ชมหรือจะยังไงดีช็อตเมื่อกี้จะชมจะบอกว่าเทนเอลหวานหรือจะบอกว่าคอนซินยิงไม่โดนจะบอกว่าไงดีนะ
defense utility though was so much better this round than what we've been seeing so far. So Tens throws a nade. มันก็ไม่ใช่เอวหวานนะเมื่อกี้คือยิงไม่โดนเว้ยdenial of the plant pressure. เนี่ยเอวไม่ได้หวานเลย Sick. Those kind of timings, beautiful. It's also then there's a mosh onto the plant position too. Let's go, boys. So much utility pressure. Let's go เอาหน่อยไว้เซนเนลเว้ยจบไปเว้ยสมมติเป็นโค้ชจะเป็นโค้ชสไตล์ไหนฉันเป็นเฮดโค้ชไม่ได้ด้วยบุคลิกคือฉันไม่สามารถคุมคนให้อยู่ในระเบียบวินัยได้ทำไม่ได้เพราะว่าการทำแบบนั้นต้องโหดมันต้องบังคับฉันไม่ใช่โค้ชแบบนั้นฉันแนะนำได้แค่นั้นแต่คุมคนไม่ได้อันนี้เอวไม่ได้หวานแต่รีบมาแล้วเว้ยมาแป๊บเดียวคราวนี้แหละรีเทคด้วยออฟเฮ้ยวางไม่ได้โอ้โหสกิลสวยอยู่นะซาซี่นะได้อยู่ไม่ให้วางครับจ่ายอันติแล้ววางเซคันด์ว่ะเฮ้ยอ้าวเพื่อนยิงตายแล้วเหรออ้าวเพื่อนยิงข้างล่างตายแล้วเหรอนึกว่าจะโดนข้างล่างนั้นเมื่อกี้นะNo, these last two rounds have been lovely from Sen. If they keep playing like this, there are certainly chances for them here. โอ้โหได้เรื่องอยู่นี่ได้เรื่องอยู่เน้นโอกาสในการยิงครับไม่มีอะไรมากออฟที่ดีคือออฟที่มีโอกาสในการยิงบ่อยแล้วก็ได้สัก50-50ยิงโดนตั้งแต่ 50% ขึ้นไปถือว่าเก่งยิงโดนมากกว่า 70% ถือว่าโหดมากการเป็นนักแข่งนะเล่นออฟระดับโลกนะยิงให้โดนมากกว่า 70% พอละเนี่ยแล้วก็หาโอกาสยิงพอละอย่าตายง่ายแล้วก็หาโอกาสยิงแล้วก็ยิงให้โดนสัก 70% อ่ะยิง3โดน2พอละนายจะเป็นออฟแบบระดับโลกเลยอะออฟที่น่ากลัวต้องอย่างนั้นThey're trying to bait out these aggressive reclears. Yep. Just why the pump fake waiting. ทำไมอะอยากดูเกม3เหรอตัดให้ไม่พอนะออฟอะออฟมีหน้าที่คือตัดให้แล้วไม่ตายครับหน้าที่ออฟที่แท้จริงคือตัดให้และไม่ตายนะไม่ได้นะตัดให้แล้วตายไม่ได้นะแล้วเหลือ4เท่าอย่างนี้คือไม่มีความหมายต้องตัดให้แล้วไม่ตายมันจะเหลือ5-4แล้วมันจะมีประโยชน์ครับไม่ต้องยิงแล้วก็ได้เนี่ยไม่ต้องยิงแล้วเนี่ยเมื่อกี้เซคันด์ตัด1ใช่ปะไม่ต้องยิงแล้วเนี่ยรอก็ได้เดี๋ยวเพื่อนเล่นเองตายแล้วความพอตายปุ๊บความกดดันทีมตรงข้ามหายไปเลยคือจากที่ตอนแรกทีมตรงข้ามกดดันว่ามีออฟไม่กล้าพีคกลัวเดี๋ยวมีออฟมาดักถ้าออฟตายปุ๊บเป็นไงหายไปแล้วความได้เปรียบหน้าที่ออฟมีแค่นั้นออฟที่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าต้องเปิด2เปิด3ไม่ใช่วิงแมนเหรอThat's incredible! ใครแก้วะ Wingman does not take additional damage from the pit being there, and they just assumed that it did. They didn't deal with Wingman the entire time. Oh. When you're dealing with the combination of pit and the bubble is just devastating. You can do nothing about that. But the Wingman he doesn't care about it. Yeah, he is. Look at him. He is no man. He does not care. Bro. Sliggy losing his mind. คือยังไงนะ Oh my goodness. วิงแมนไม่โดนพิษเหรอไม่โดนเหรอโดนดิไม่โดนเหรออะไรวะมันโดนไม่ใช่เหรออะไรวะแล้วเสียวินแบบนี้นะไม่โดนเหรอครับโอเคเอ้า Luck involved too, but they got themselves a player advantage beforehand anyway. Zeken's been spotted. อะไรวะนะ What does that do to Sadak's calling here? Try and speed it up, or do you want to go in a different direction? It looks like they want to just try and tackle it into A. Now Zeken didn't. งงว่ะเดี๋ยวต้องไปเช็คว่ะ ไม่โดนเลยเหรอเป็นอมตะเหรอ Still, he's looking for a shot, can't adjust it.
time. Still just sees the shoulder, but has to finally back away. Doesn't want to get punished for that one with the count to spam a tap from Sadak. แต่ตัดไม่ได้แบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่คือออฟที่ดีต้องตัดได้แล้วไม่ตายมันต้องตัดได้แล้วไม่ตายอ่ะอันนี้คือตัดไม่ได้ไม่ตายก็จริงแต่ตัดไม่ได้เนี่ยอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะอย่างนี้รีเทคยากนะออฟโยนออฟให้คนอื่นแล้วเลือดเหลือ3แบบนี้สลับปืนคืนไหมเพื่อนสลับปืนคืนไหมโอ้ยเอาออฟดันโอ้ยปืนมันยาวเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยรีเทคได้ไงวะBarely there with 2 seconds just over. เฮ้ย They look in control though of these retake situations, โดนได้ไงวะ which is something that we weren't seeing from them in those spree of 4 rounds. ไม่วินเมื่อกี้ไม่น่าได้เลยนะคือพลาดมากเลยนะคือออฟตัดไม่ได้ถอยมาข้างหลังปล่อยเขาได้ใช้ฟรีต้องรีเทคด้วยออฟเฮ้ยเมื่อกี้คือแย่แล้วนะได้เฉยว่าวินเมื่อกี้ว่ะเทนถือออฟเดินนำอะอะไรวะน่ะฝากกดไลค์หน่อยนะครับทุกท่านรบกวนนิดนึงกดไลค์เดี๋ยวถ้ากดโฆษณาทำหน้าที่กดโฆษณาแต่วิงแมนไม่โดนแค่โมลี่ไวเปอร์อย่างเดียวมันแปลกๆปะมันบั๊กปะอย่างนี้เรียกบั๊กปะคือของคนอื่นมันโดนนะคือถ้าเป็นมอลลี่ของตัวอื่นโดนแต่เป็นพิษไวเปอร์ไม่โดนครับทำไมอ่ะคือผู้พัฒนาเกมตั้งใจให้มันออกมาเป็นอย่างนั้นเหรอเขาไม่ใช่นะไม่น่าใช่นะอะไรวะอ๋อไฟมันร้อนคือถ้าเป็นพิษมันต้องโดนพิษมันถึงจะโดนแต่ถ้าเป็นไฟเราไม่ต้องโดนไฟแต่เราโดนความร้อนของไฟนี่ทฤษฎีอะไรวะเนี่ยแล้วโมลี่อะHere it looks like he wants to try and take this timing instantly underneath the tube, aiming for อะไรวะเนี่ยไปเทสกันเองนะดังนั้นน่ะไปเทสเลย the turret actually อ้าวยิงไก่ไม่โดน Drone utilized by Lauta ตัดได้แล้วรอดเว้ยเซคเคนสิ่งที่แกต้องทำก็คือแกตัดให้ได้ตัวหนึ่งแดดกลับมาแล้วอย่าตายเว้ยแค่แกต้องตัดให้ได้ตัวหนึ่งแล้วรอดเว้ยได้แค่เรียบร้อยตัดไม่ได้แถมตายด้วย Holy updraft dash but he cannot escape it. Sadak was hot on the heels, set to punish it. Deep dart now. Thrash being used just off the initial tap here, but doesn't really spot anything at all. In fact, no detainments because QCK again lurking up through, spots it out with a nano swarms broken, both of them. Celsius has the timing to try to disrupt this. Les gets dropped. So now it's going to be a มันจะนานเพราะอย่างเงี้ยแหละมันจะไม่จบเพราะอย่างเงี้ยแหละ Backside gained. นอนละบายแถมให้ก่อนไปนอนซะด้วยแต่แจ้งเตือนพังครับทุกอย่างพังหมดเลยก็เช้าเอาซิวาเปิดเสียงหลอกเดี๋ยวฉันสามารถทำเสียงเองได้โอ้มันพังอ่ะโอ้เฮ้ยเซกหันไม่ได้ขอบคุณแป๊บเดียวเองหันไม่ขอบคุณแป๊บเดียวอะไรอ่ะพีค Have to find one of the fights and Celsius isn't keen on giving him it. Now Sassy sticking half already. Options dwindling. It's a high-low face. And that is up to 12 now for Sentinels. This is an absolutely เราควรให้บทเรียนหน่อยไหมว่าถ้าเกิดว่าเขาไปตายแบบนั้นแล้วมันควรจะเสีย They're looking to seal this one up in two. I think Loud played a great round there as well. And the Sen retake was too much for them. 3 rounds in a row now. คนตัวแรกได้ยิงฟรีตัว2ได้ป๊อปแฟต Yeah, it's great. งงว่ะเฮ้ย Communication just on point. Get a little sneak peek at the replays. Yeah, and Sen 5 rounds in a row. 5 วินติดไปแล้วครับสำหรับ Sentinel ตอนนี้ความร้อนแรงจับจอเซคเคนทีเรียบร้อยไม่ใช่เซคเคนแต่เป็นเทน
to decide. It was actually TenZ who was the one who went down there to a bit of random spam, updraft and away, back in. Got to respect now at a reckoning. It's incredible that SEN are winning these rounds while the early fights ฉันไม่ได้อคตินะฉันว่า Second จับเลสโหดกว่าจับเจ็ตเยอะเลยว่ะ Again, surely set up for success, but I said that last time. ฉันไม่ได้คิดไปเองเนาะ Sentinels ended up taking it, but มีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่า doubled up, shoulder to shoulder, round to the back. 2 showing presence. A little jiggle and offset there with a movement, but not going to expect Kawazin, and he's still here. คอแอนซีน Weaving in and out, dodging, juking, playing with his team. คอแอนซีนจอห์นคิวที Overtime on the cards. Finally, Loud able to get that round that's been eluding them for so ถ้า long. ด่านนี้นะถ้า Second เล่นเรสนะถ้าว่าชนะแน่เลยว่ะ Huge performance from Loud, not allowing their resolve to crumble. A reminder, we've คือเลสมันหาแบบมันหาคนเฟี้ยวๆยากนิดนึงอ่ะคือด่านนี้ถ้าเลสเก่งอ่ะมัน impact อยู่แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่ามันเล่นยากเลยด่านมันไม่ได้เอื้อแบบด่านมันไม่ได้อวยเรสเยอะครับเรสไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็เลยไม่นิยมคิดว่าจะจบขอบคุณครับซีวาขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ I mean, it was a map 5 world class game from both of these teams. Pushed once more. เฮ้ยใช่เหรอมาสามใช่เหรอเฮ้ย Broken. ใช่ป่ะ QCK forwards position as the sides are switched around. We know he's been getting aggressive. The question is, Sen gonna pushed away from this now. เฮ้ยไม่โดน Didn't even really connect him. He was so close to the corner, but he doesn't land the shot, so backs away. ยิงไม่ได้หรอกมันสวิงอะ With the operator, he wants a second สวิงอีกอ้าวแต่นี่คือความไม่รอบคอบเองครับช็อตนี้ It's sprayed and messy. It's all over the bloody place. 2 ต่อ 3 ครับถึงแม้ตุยจะเจ็บแค่ไหนก็ตามการมี3คนก็ดีกว่าการมี2คนเก็บลูกแก้วแล้วก็โยนบอมให้อ้าวแต่ถ้าได้วางล่ะก็ one away from getting a pit online. If there was an ult that could turn this round, it would be that one. They've got to be concerned about the wall. Les can drop it at any point to try to set up the double face. Doubled up side by side, top rafter. It's 2 years. Important one to win was Elsis dropping. John QT sends the nade flying. The molly there. Oh. Can't quite land the kill. He now has Perry. He does have the pick, but does he choose to offload it? Of course he does. And now drops it down. Evacuating the one. Doesn't expect 2 years. มันลุ้นจริงๆเลือด3มันทำเยอะจังวะฮะเลือดเหลือ3มันทำอะไรเยอะวะฮะ thinking about just slipping away. เลือดก็เหลือแค่3 After getting that recovery in round 24, now put themselves up to map point. อ้าวคนได้เมมไม่รู้ตัวอย่างนั้นเหรอ Ended up getting some of that value. จะได้มีชื่อเสียงสักทีปกตินะสตรีมเมอร์ใน YouTube อ่ะทุกคนเคยไปดูสตรีมเมอร์แบบช่องใครก็ได้แบบก้าซิกเกอร์เรตก็ได้คือไม่ต้องถึงขั้นฮาร์ดล็อกเกอร์นะเอาแบบใครก็ได้อะเวลาปกติเวลาในแชทเขาพิมพ์กันเยอะๆนะส่วนมากชื่อสีเขียวครับนี่สีขาวล้วนมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะแต่ได้ไปหาวิธีแก้แชทบ็อกซ์ก่อนนะแชทบ็อกซ์เอาแล้วว่ะลาวมาแล้วว่ะแล้วโดนสแกนว่ะอ้าวมาแล้วว่ะตัดสายมาเลย5 ต่อ 2จากนี้บอกเลยว่าจบแล้วถ้าไม่เสกไงอะเซคันด์ GG แบบ3เจอกันไม่ต้องพยายามไม่หยุดพยายาม We are going all the way. ไม่ต้องอย่างนี้ดิ It deserves a map 3 this series, but for a moment ให้มันสมกับเรียกว่าให้มันสมกับการเป็นคู่ที่แบบอดีตคู่ชิงอ่ะสู้ให้มันสูสีกันหน่อยดิวะไม่จบไม่สรุปฟังเพลงชิวๆเลยเอาแล้วว่ะถือว่าดีถือว่าสมศักดิ์ศรีซันเซ็ตได้ใครดีคือจากประวัติเก่าลาวแพ้ยังไงดีอะคือลาวแพ้อะ
ตอนเจอเซนติเนลรอบที่แล้วด่านซันเซ็ตลาวโดนไป 13-9 เดี๋ยวขอดูแป๊บว่ามีอีกไหมที่แบบที่เขาเจอกันอีกไม่มีอ่ะก็นั่นแหละ 13-9 นั่นคือสกอร์ล่าสุดใช่ปะที่เจอกันแต่ว่าเซนติเนลชนะ 13-9 ใช่ปะแต่เซนติเนลโดนเฮเลติก 13-5 คือถ้าฉันจะบอกว่าเซนติเนลเล่นซันเซ็ตเก่งโฮไมเบียช้าก่อนฉันว่าเซนติเนลอาจจะไม่ได้เล่นซันเซ็ตเก่งลาวอาจจะเล่นซันเซ็ตไม่เป็นนะคือเฮเลติกตบเซนติเนลยับเลยด่านซันเซ็ตหรือว่าเฮเลติกเก่งซันเซ็ตถ้าว่าซันเซ็ตเป็นด่านที่ใครหลายๆคนเกลียดอ่ะอันนี้ค่อนข้างชัวร์ครับใครหลายๆคนเกลียดซันเซ็ตแน่ๆเลยพักก่อนวันนี้รู้สึกพูดเยอะมันฉันเล่าเรื่องอะไรเยอะแยะหมดเลยแล้วคนก็นั่งฟังเล่าเรื่องพักก่อนพักเสียงพักสายตาพักเสียงวันนี้ไม่ได้พักสายตาเลยเดี๋ยวไปหาวิธีแก้ระหว่างนี้ขอไปหาวิธีแก้แชทบล็อกก่อนWhat a response that was from Loud. They take things equal, which means we will go the distance and see map 3. I'm your host, Yingsun. I'm back here with Mimi and Hypok. Did we maybe believe a little bit the comeback was real? I really did. Sentinels nearly pushed us all the way, but Loud, I mean, they started that first half looking incredibly dominant. Their protocols on this map look incredible. I mean, to be honest, it looked like two different teams. Obviously, Loud being the headliner here, a massive swing back into Icebox, but there's a couple of concerning rounds there from Sentinels, considering what we've seen them really dial into on Split. But they started being defined by Loud's retakes on the defense, and that's where this team absolutely thrives. I think, in particular, the way that they're setting up to play these retakes on that B site were really impressive. Here's a few of these rounds to take a look at, right? This team just having, I feel like, really good synergy on when they're bouncing between these pieces of utility, right? It's that first stage coming in with the dart clearing back sight, and then they're really leveraging this harbor utility to set up cover for the planner and fight deep in these post plants and force Sentinels to lose, even when they have a comp that's built to win these post plants with a ton of mollies. Yeah, and I think actually this is the example we saw where we got a little bit of a react from Zekken afterwards. But I mean, you say Loud retakes, there were a couple here that Sentinels almost just completely forgot the timings on it. Talking about, you know, some of the mollies to buy time, run down the clock a little bit, but the big difference between these two teams is Loud's ability to demonstrate this on both sides. Yeah, let's take a look at those post plants in just a moment as well, because I think that's the round you meant, Mike, where I think he was saying something like chill with the mollies. Yeah, chill with the mollies. A bit too early. I mean, there were two examples that almost felt a little egregious, criminal, that they lose those post plants. And remember, in a game this close, those were the rounds that were make or break for Sentinels losing the map. Yeah, absolutely. I mean, this is the one, I think it was round 3 was the one that Zekken did have a little
reaction here, but it just felt like everything gets dumped at the same time when they have everything. Like you said, this is a composition built towards finding clean entries, minimal utility invested on the way in, forcing Loud back into a 5-man retake, which looked fantastic for them, but this one, Sentinels almost just gave this away. Yeah, and we really build up how good the protocols are, how perfect Sentinels look on a map like Split, but on the other side, I mean, remember, this team has had to play a ton. Kaplan was saying they've had to show everything, and I think we start to see that a little more on this map, like this reaction from Zekin. Calm the mollies. Yeah, I mean, it's exactly. And you can watch this back. You see another example as well. But round 8 was another one where it's in terms of the plan, the initial plan coming into the round, it's executed to perfection. Loud play into it perfectly. Sentinels are set up for success, and it just seems like. I don't know if people are just jumping the gun a little bit. There's a little bit of misinformation being spread internally within comms, but yeah, a little bizarre to see considering how clean their protocols were on Split. We went into this hearing that kind of between map interview from Kaplan where he said the team is really good at kind of finding the right energy, knowing when to calm down, knowing when to heat up, and I think we saw that on display here because it went from that, you know, Zekin giving some feedback, some of these post-plant rounds that shouldn't have falling apart, to in a second half, Sentinels looking absolutely revived and pushing us all the way to overtime with great retakes of their own. Yeah, you can't help but feel if it was just 1 or 2 of those post ones that went their way, maybe it wouldn't have even gone to overtime. And they want both pistols as well, let's not forget. But let's talk about Les a little bit as we move on to map 3, because again, on that map, he was so impactful, so crucial to keep them in it. I mean, we said ahead of this coming in, Les is usually the superstar on Icebox, and another one, add this one to the collection, because just individually this time and time again, in the right place, the right time, and he delivers. Back against the wall, it could be a 1v3, he could be solo anchoring sites, he's just constantly delivering for Loud. Yeah, that's the thing that really stuck with me, right? How good he is at getting a kill as anchor and always getting away. Yeah. It's insane how much just survivability the man has, especially when he's holding down towards that B site. He's always getting a frag, falling back, and then using his mollies really tactically to be able to set his teammates up when they're playing into these retake rounds. He's such a star, and he implements into the team perfectly. Yeah, well, let's talk about Sunset real quick, because these are the agents selects for that. What do you make of this, Mike? I mean, well, back to the default, basically rerun of the grand finals, to be honest. But obviously, you're going to see this is the map where we see the Phoenix come out once again. I have questions still about this composition, but it's the way that they apply it. We did see some better. But well, showings of proactivity, but I'm still not completely sold. I think the strengths of this comp for Loud on defense is fighting for extremity control. Yes, using that breach, using that Omen line control to set the Phoenix up. They also have great ults to cycle through and win out these rounds. But Sentinels, their strength, second half is going to be retakes. This first half, their comp is actually really strong at shutting down that extremity control. Expect a lot of early battles. This map's going to be important. Only one of these American squads get that guaranteed spot in the top 3. Yeah, Loud, they've done so much already to push it to here. Let's see Bren and Saito if they can get their revenge. Revenge would be fantastic for this Loud squad. I mean, they could be hunting for it off the back of the regional finals, but it's a hard task ahead of them. Still heading to Sunset, especially with Sentinels making it as difficult as possible for them to get it over that final hurdle. They have to go to OT for Icebox. There's chances we could have seen it just end in a 2-0 for Sentinels themselves. Absolutely possible, but I got to tell you, Brent, out of all 3 maps that we had in the pool today, the one I'm most excited for is this here, Sunset. Because even though Sen won last time they matched up, I think Loud are a dangerous team to go up against, especially in decider maps like this. So here we go into the pistol. 3 players from Loud grouped up towards mid. This map might end up playing out a little like Split. ด่านนี้ทั้ง2ทีมบอกเลยว่าเอางี้เซนติเนลเคยชนะราว 13-9 แต่เซนติเนลเคยแพ้ยับ 13-5 มาแล้วเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าไม่รู้ครับ But that really looks like a preset plan, doesn't it? Yeah, it does. คือไม่ว่าใครจะชนะคนที่แพ้ไปเจอเปเปอร์เล็กซ์ถ้าจะคิดอ่ะฉันคิดว่า Gen.G ซัดได้หมดทั้งคู่แต่ถ้าอยากดู อยากให้ทีมแบบลงไปข้างล่างได้สูสีหน่อยเอาใครลงไปดีวะคิดว่าระหว่างเอาลาวกับเอาซินติเนลไปอ่ะถ้าลงไปข้างล่างใครสูสีกับเปเปอร์เล็กมากกว่า running and wading away backwards, running and gunning with the frenzy.
Only had 4 bullets left, and he still managed to land that shot. So, player disadvantage here for Sentinels. Get themselves in sight. Will be the plant on top of it. But what is the call after the fact? I'd have so much utility on rifle rounds to be able to deny plants from going down. คือ Sentinel อ่ะเขาจะชอบเล่นแบบว่าเดินหน่อยกึ๋นเชิงถ้าว่าเอา Sentinel ลงไปอาจจะสูสีกว่าไม่รู้ว่ะโหดทั้งคู่นะ Sentinel ลาวโหดทั้งคู่นี่ไงเปิดวินไปแล้วว่ะเหมือนจะแพ้เอาชนะคือถ้าว่าทั้งลาวและ Sentinel อ่ะไม่น่าจะเหนื่อยกับ PRX แต่ว่าด้วยความที่ Sentinel อาจจะแนวแบบแนวสกิลผู้เล่นอ่ะมันยากแล้วอ่ะพอมันเหลือ4ทีมปุ๊บมันเริ่มยากแล้วอ่ะมันเริ่มคิดไม่ออกแล้วอ่ะสามารถได้หมดอ่ะทั้งลาวทั้ง Sentinel น่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับPRX ทั้งคู่ไม่ว่าใครก็ตามที่ตกลงไปแล้วไปเจอPRXเหนื่อย This is a real gamble, though. If it doesn't pay off for SEN, they're going to give Loud so much momentum in terms of the economy, the ultimates. You know, QCK might well have the ult online at the end of this. He's gone and picked up the ult orb on A. Breaking the door with the pistols. แต่ด่านนี้Sentinel ตบลาวมาแล้วครับตบไปแล้วทีนึง Avoid notifying Loud that they have forced up into this. ส่วนตัวค่อนข้างชัวร์ว่าPRXจะที่4อ่ะค่อนข้างเป็นเวนั้น QCK has to respect that one. พอดูจาก3ทีมที่เหลือเนี่ย Gen.G ลาว Sentinel ไอ้3ทีมนี้มันจะเอาแชมป์ This spot is such a blind spot in the way that Loud are playing mid. That's wild. There's major chances for Zekken to just again creep his way in there. ปล่อยเลยว่ะ EDG tried this kind of setup where they cause the distraction and get a lurk, and Sadako Kawanzi just shut it down every time. 40 seconds barely. Just drifting away here. Boombot using the flash. All in conjunction. Now to Dizzy. All the way through market. Nothing to really stop. เว้ยฟอร์สมาเว้ย Sentinel ช็อตนี้บอกเลยปืนระยะไกลแต่ยังมีเชอริฟครับที่พอจะยิงไกลได้ตัดสินใจวางบอมไปช็อตนี้ Down here for Sen. No pushback from it, so they can start to play this post plan. But do they really want to do this? Just with the stingers. ปืนระยะไกลไว้ฝั่งนู้นเป็นสติงเจอร์ล้วนพยายามจะเล่นใกล้ครับ More seconds left. He will have the fault line, but there it is. Sends out the aftershock out wide, forces Celtics no kill. Paranoia used in response to this one, and a second flash sets them back up with a deep smoke. Really forcing Loud to push forwards into this one. A tap onto it again. Stunned up inside the smoke. Damage done. Kawazin still lives on 21 health. Defusing now. Sadak onto half. Has to be dealt with. Has to be brought down. Sticking it through. And no อ้าวเสร็จแล้วแก้เสร็จแล้วอ้าวกำลังลุ้นอยู่แล้วเมื่อกี้อ้าวแก้เสร็จแล้วเหรอ On the defuse, he got headshot by a stinger and he just tanked it. Yeah, did not care. He just shrugged it off. หันหลังเลยไม่สนใจจะแก้ไม่แคร์ Confidence in the rest of the team. It is so difficult. ไม่สนใจแกทำอะไรก็ทำไปฉันจะแก้เพราะการชนะคือการแก้ระเบิด You just kind of get stuck inside of it, but wow, Loud now, having navigated that round and all the danger it posed, are going to be set up quite nicely at the beginning of this. Doesn't really matter about divide too much. Two players spotted from the cam. Fast is the call here for Sentinels. Looking for a couple of kills, but out wide, a little bit too much. ไม่ใช้ป่ะน่ะเขาใช้ป่ะน่ะลันนิ่งแบ็กไม่ใช้ด้วยเหรอโอ้โหอีซี่เลยอย่างนี้เก็บไว้ใช้วินหน้านี่คือวินนี้มันยังไม่นับเป็นโบนัสไงเพราะว่าวินนี้ถือว่าเป็นวินที่เขาได้เปรียบอยู่เพราะว่าฟอร์สมาเซนติเนลฟอร์สมา But Loud's economy is going to be looking good. Their ults are starting to come online too. So the gamble that Sen went for, it's difficult to assess in hindsight because we're only seeing Sunset ด่านบุกหรือกันเป็นคำถามที่ดีแต่ไม่มีคำตอบให้ In round 2, there were possibilities for them. เพราะจริงๆแล้ว Sunset มันตีง่ายมากครับมันวางบอมง่ายมากแต่ในขณะเดียวกันมัน2คมมันรีเทคง่าย Sunset เป็นด่านที่รีเทคง่ายถ้าเซตอัพคือเข้ามาวางบอมโคตรง่ายมันเป็นด่านที่วางบอมง่ายมากโดนไล่ซ้ายง่ายมากแต่พอวางเสร็จแล้วอ่ะโดนรีเทคง่ายมากเช่นกัน
ถ้าจะต้องให้สักฝั่งฉันว่าด่านนี้ดันบุกแต่ตอนแข่งอะวินเลทตอนกันเยอะมากเลยนะไม่แล้วแต่คอมด้วยนะเพราะว่าด่านนี้ในแข่งอะกันเยอะมากเลยนะแต่มันเป็นด่านบุกนะเว้ยมันบุกง่ายนะการบุกคือการเข้าไปวางสไปร์อ่ะคือการเข้าไปวางสไปร์มันถ้ามันง่ายมันก็แปลว่าบุกง่ายอ่ะเพราะเป้าหมายของทีมบุกคือวางสไปร์มันคือด่านบุกเว้ยกระสุนหมดโอ้ไม่งั้นเทนเอาหมดอะบอกเลยถ้ากระสุนได้หมดเทนเอาหมดอะmakes a real difference here, but Sassy does have his ult back online. Picks up from Prior, and here it is, the second round of things. Thrash, spawn, broken to pieces. Cleared a close left corner, but still. วินนี้น่าจะยากกับทางเราแต่ถือว่าคุ้มแล้วเห็นตูดเห็นตูดก็อย่างที่บอกครับคือไม่ว่าด่านมันจะเป็นด่านที่รีเทคง่ายแค่ไหนก็ตามไอ้คำว่ารีเทคง่ายอะไอ้บุกกับมันจะยากไม่ยากมันอยู่ที่ตอนวางเว้ยไม่ใช่ว่าโดนรีเทคหรือเปล่าWell, I thought there was a good chance he was going to just pick up everybody there. Yeah, looked like maybe a few more bullets he could have done it, but yeah. He's just that guy when it comes to this map on the Omen. So pretty classic defensive setup here for Loud with QCK and Kawanzine holding over towards A. They do have 3 or 4 different defensive setups. เริ่มกลับมาคุมแมปแล้วเรามีปืนแล้วไงตอนแรกปืนเขาดูจะเสียเปรียบนิดนึงครับ Sen trying to figure out which one they're going for. ไม่มีแชทขวางจอสบายตาดีแต่มีปัญหากับคนดูในโทรทัศน์ครับก็เลยต้องเอาแชทขึ้นจอ นั่นคือเหตุผล Something that they prioritize all the time, whether it's less or 2E's doing it. And you can hear it now. It's just gone down. That gives Sen some information. แล้วก็ทำให้คนได้ดูเต็มจอด้วยไม่ต้องเอาแชทขึ้นด้านข้าง Yeah, force out the fault line early. Somewhat early. ถ้าดูในคอมมันก็ง่ายแหละเพราะจอมันใหญ่พอ With the door being closed down in their face, it does force Sen to just go back, double back, break it, throw it in like they could be defaulting into a different direction. This pause in the round of a crossfire. จะซัดจะคอนแทคแต่ว่าเดินถอยกลับไปก่อนครับตอนนี้ risks from QCK and Kawanzine เฮ้ยกระโดดเช็คเขาได้ยินนี่ไงกระโดดเช็ค Tense has cleared out the whole of elbow with his ult. คือฉันจะไม่ถามว่ากระโดดทำไมนะแต่ฉันจะถามว่าเมื่อกี้ยิงกระทะลุเข้าหัวได้ไงวะมันบั๊กอยู่ครับแชทขึ้นจอไม่ได้ขออภัยด้วยครับเดี๋ยวจะพยายามรีบแก้ให้แต่มันคิดว่าไม่น่าได้อ้าวเซลซิส Can't swing into that one. It was anticipated for him. Paranoia in front of it. Sadak, he had to be the playmaker there, and he was not. Drop down. Now a flash of their own. Tens repositioned on top of Jenny. Vulnerable. Snake bite. Goodness me. Everyone on Loud saving. Save but they just don't even want to get back into this. A blunder from Zelsis, sure. But Tens then anticipated that they would try to follow up on that, sent the Paranoia through, and was able to isolate the duel onto Sadak. Sen have got enough players เอาจริงเทนคงงงเมื่อกี้เทนแอบงงนะรอดได้ไงวะเขาจะเทเลพอร์ตไปหลบสรุปเทเลพอร์ตขึ้นบนกล่อง early economical advantage that Loud had to work with it's getting chipped away at here. I mean this is essentially I mean 2 of the players can't be buying. Yeah. And just seeing that on the replay again, it's such a large punish onto QCK, and it's all due to that freeze that Gen.G calls into the round. แต่ถ้าว่าการกระโดดอะคือเห็นแล้วแบบทุกคนการบันนี่ฮอปการจัมพีที่ถูกต้องอะมันไม่ใช่แบบเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้เขาทำอะไรผิดมีใครเห็นปะ QCK เขาทำอะไรอะมันผิดยังไงไอ้จัมพีเมื่อกี้มันผิดยังไงคือจอห์นคิวทียิงเร็วมากใช่แต่ว่าจัมพีเมื่อกี้มันผิดมันผิดตำรามันผิดยังไงเขาทำอะไรผิดอ่ะ They shouldn't be too worried about B main with the door being closed. I'll be looking for an orb on Zelsis. Online will be. อาจจะใช้คำนั้นก็ได้ครับมันก็คือถูกเขาไม่หันเอา
คือการจัมป์พีคที่ถูกต้องไม่ใช่การกด W A S แล้วถอยหลังมันไม่ใช่เว้ยการจัมป์พีคคือการฮอปให้ตัวมันเลี้ยวกลับไม่ใช่กระโดดไปแล้วกด S ถอยหลังมันติดสโลว์คือแบบเบสิกจัมป์พีคอีสปอร์ตดันมาช็อตนี้ได้เว้ยช็อตเมื่อกี้ไม่น่าคือเหมือนคนจัมพีไม่ได้ฝึกจัมพีกอะกระโดดกด S โอ้โหเรียบร้อยแล้วกด S มันจะหน่วงไปลองทำดูดิใครอยากรู้ว่ามันผิดยังไงไปลองทำดูดิกด W ค้างกดกระโดดแล้วกด S ลองดูมันจะหน่วงตอนถอยกลับมันจะช้าตัวจะออกมาเยอะแล้วเราก็จะตายครับอ้าววาร์ปมาใส่หน้าเขาได้ค่าเฉย Incredibly so, 2 years facing with all the kills. You are joking, but the time too much. No. What a bonkers round. What is that? What an absolutely ludicrous round. อ้าวงง Loud did such a good job of putting pressure forwards into B main. งงเลยว่ะ That's where most of the post plant on B is going to come from. Is this battle about who can dominate B main control? Loud really did a great job of that. Being able to. I mean, they should have been able to catch tens earlier. Let's go. But the flank timing coming in. วาร์ปใส่หน้าไปดิ so much time. รอดไม่พอฆ่าด้วยตัวหนึ่งอะไรวะนะ Bizarre set of circumstances. Hitting a bit of a repeat here for Sentinels. มันงงอ่ะเมื่อกี้มันชนะแบบงงอ่ะ Les is looking to challenge B main early on. Holding the angle. ตัวคนนี้พึ่งได้เหมือนกันคนนี้ตัวท็อป Fading. What is that? นี่ไง Just pre-aiming. นี่ไงเทรดว่ะไม่ให้กลับว่ะจะไปไหน Very confident too. Necessary kill for him. เขาใจถึงจริงๆนะเลดเป็นคนที่แบบเล่นแบบเขากล้าแล้วเขาวัดแบบชนะบ่อยตั้งนานแล้วติดตามมานานแล้วผู้เล่นคนนี้ชอบวัด1-1แล้วก็ชนะบ่อยพยายามเปิดมุมเล็กๆแบบมุมถนัดเขาอะไรDodging out of the way on top of the box. They're going to expect this one to drone. We'll see it. Tags him up. So eventually, Tens will be spotted into this one and done. Spot the QCK through the wall. Favored for it. That's the wallbang angle on top of it now. It's an interesting fight to be taken. John QT. เฮ้ยไอจีเอลจะคมไม่ได้นะมันจะโหดเกินไปนะ Just a tap onto the head. Spots it now. Zelsis. So much more in this position. Sadak. Feeling frantic. เฮ้ยเชลซีI don't know. Did he get onto it in time? It's so close. Oh my goodness. These rounds are coming down to fractions of a second. คือต้องลุ้นว่าแกทันไม่ทันก็เรื่องนึงแต่เมื่อกี้เซลซิสพลาดอันนี้โหดจริงใช่นี่ไงเหยื่อที่บอกอ่ะเนี่ยคือฟีลลิ่งของแบบเชี่ยคือเรียกว่าไงดีคือซันแฮกอ่ะเขาเมื่อกี้เขาอ่านเกมว่าเขาจะเอาครึ่งครับแล้วเขาตัดสินใจว่ากูไม่เอาแล้วครึ่งอ่ะเพราะว่ามันต้องยิงแล้วมันอันนี้แหละของจริงโหดจริงอันนี้คือเสียเปรียบมากทำได้แต่ก็พลาดด้วยแหละก็พลาดด้วยเชลซีใช่ไหมคนเมื่อกี้พลาดด้วยเพราะว่าเขาเป็นเป้านิ่งอ่ะได้ยิงก่อนชุดนึงแต่ยิงไม่ตายครับอ้าวตุยงงChaos into the mix. In for the back side, just spots the elbow. And Tens. Look at this. แต่จริงๆนะไม่ว่าใครจะชนะนะในคู่นี้นะทั้งลาวและเซนติเนลทั้งว่าแข็งว่ะทั้งคู่เลยคือตกลงไปข้างล่างต้องไปซัดกับเปเปอร์เล็กนี่โอ้โหเปเปอร์เล็กตอนนี้เปเปอร์เล็กเวอร์ชันปัจจุบัน It just seems so wrong. เอายังไงให้ไหววะเนี่ย He's in a very มันก็พอจะมีภาพแต่มันยากอะ ยากมากเลยว่ะ Finds a timing to separate individuals. Maybe he could get something done. He doesn't have to. คือเห็นอย่างนี้แล้วมันยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหมันเข้มอะเข้มจริง Loud is so grouped. They're going to make mistakes. They don't think he's there on the angle in time. He's caught himself into the 1 versus 2.
Oh, slow line here for Sadek, but he doesn't really find a time to use it, but the dart reveals all. Sassy has to pull off an absolute miracle. 5 HP drop down back away. Now, wow! And sprayed them through! Sassy! A beastly performance against the former team, silencing the Brazilian crowd. That clutch is like a dagger to the heart of Loud. Unbelievable. I've seen Sassy get these before when he was playing in Americas. It's all down to him playing the Gecko. The fact he can be so far away from where the plant goes down, his positioning is just immaculate in that situation. Loud are not thinking about it. Sassy as a player ไม่ค่อยเห็นผู้เล่นคนนี้มีบทบาทกับทีมเท่าไหร่นะจริงหมายถึงว่าเขาไม่ค่อยแสดงความโดดเด่นออกมาเท่าไหร่นะrelatively unscathed, all things considered there, just backing away from the rifle. แต่เมื่อกี้คือมาแล้วไม่ต้องฆ่าเยอะครับเอาวินให้ทีมก็พอ Massive round though, still left reeling myself. Flash clearance, snakebite to respond. And Lauda going exploring through mid. If Sen back off here, thinking that it's a B stack because of all of that utility in their face, they may end up running into danger. John's watching it, and they do still have a trip there. But in terms of anticipating 4 players, tens. Half cleared, now crossfire. Set up forward an oral theft, everybody scattered to the winds. จนเลยลาวช็อตนี้บอกเลยงานยากแหละครับพยายามที่จะตั้งรับ Util flying forwards here. Not enough to push away the plan though, so still spike down and out. Hello, Juicy K. No turn on the fire, he's still alive here. I think there's too much danger. It shouldn't be dangerous, but when the Loud players hit shots... แต่ซาซี่ไม่ค่อยโชว์แบบเท่าที่ดูทีมเราเท่าที่ดูทีมเซนติเนลมาเพราะว่าเห็นชื่อซาซี่น้อยนะหมายถึงว่าเห็นชื่อในการแบบตัดหรือว่ากล้องจับหรือแบบช็อตอะไรสำคัญไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่โอ้ย He doesn't have the time. My God. It's an effort. It's unbelievable how close ก็คุ้มอยู่ก็ตัดหมด5กระบอกเนี่ยถ้าวินนี้ไม่ได้แล้วไปได้วินหน้าเนี่ยเขาจะจนมันจะลากยาวไปเป็น7วินครับก็จนอยู่นะตัดไปเมื่อกี้เลือดเหลือ29เองเต็มแล้วเมื่อกี้เขาใช้เล่นแบ็คเหรอใช่ปะเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสตอนเหลือ29นี่รันอีแบ็กป่ะ That is going to harm the economy but not in a way that has immediate effect but it's going to keep a lid on Sen's economy getting out of control and going to allow ใช่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเยอะแต่ว่ามันถ้าวินต่อไปได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะงานเข้านะมันจะงานเข้าลาวนะเฮ้ยจะสลับปะวะงานเข้าเซนติเนลเดี๋ยวมันผิดทีมเว้ยเริ่มงงแล้วตี2 ครึ่งแล้วโฆษณาไปเริ่มงงยาวไหมวันนี้มันเหมือนเห็นภาพโอเวอร์ไทม์นิดๆป่ะนิดป่ะเหมือนเห็นภาพแบบจะโอเวอร์ไทม์ป่ะวะ Usually, we're expecting less to just be hyper consistent, finding his moments to have value, even though he's playing the Viper. With this composition, he does end up being pretty stuck over towards B. And Sen have been playing so grouped up, he hasn't really found those opportunities. สกอร์ไม่เข้าทางไหนเลยไม่มีภาพว่าจะแบบจะได้เปรียบใครมันคือทั้งบุกทั้งกันน่ะคือด้วยความที่ด่านมันรีเทคง่ายอ่ะมันเข้ามาวางง่ายมันรีเทคง่ายเพราะว่ามันก็สุดท้ายมันลากไปแบบสูสีอ่ะ You can see Sada getting set up to go for the ult. Oh, they just rip it anyway. Okay. Send it out wide. Smoke's not even propped up yet. Zekken in position, breaking. For the dart, now a plant.
เนี่ยวางสำเร็จทุกอย่างสำเร็จอันเนี้ยคือตีง่ายครับเพราะว่าวางได้ทุกอย่างดูดีอะไรเงี้ยMolly's going to be used towards the back of the side. Hunter's Fury. อ้าวได้แค่เค้นเฉย Couple of beams of that one, but still not being dislodged from these positions. Tent up top. มุมนี้อีกแล้วเล่นมุมนี้อีกแล้ว Classic reposition. Ult into the back of the side could be anyone's game on a knife's edge. Every single instance, Tent sticking the plow. Not quite already with the ult into the back, but he has been cleaned up. 2 years there. It's a 1v2. Taps it. Gets sassy, doesn't give him anything. Still bides his time, waits it out, and now it has been fully drawn down to the final moments. All the kills go away, but not the round. จะตัดแต่อีโคอย่างเดียวตัดอีโคโนมิกแต่ไม่มีวินนะตัดปืนอย่างเดียวไม่มีวินนะเนี่ยถ้างั้นจะใช้คำว่าอะไรดีด่านนี้บุกเดียวกันดิสุดท้ายอย่างเนี้ยฉันก็คงเรียกมันว่าเป็นด่านบุกนะถึงแม้ตอนแข่งจะกันได้เยอะก็เหอะคือการที่เข้ามาวางบอมได้ง่ายมันก็ด่านบุกเปล่าวะ Possible. Util cut away. All these close rounds just going down straight to the wire. Again, economy. It's not good. No. And how many times have we said that? It's just been a running theme. Normally, because Sen get out to such a hot start in every half, this time they actually have to grind their way. แต่ว่า2แมตช์ที่ผ่านมาภาพรวมชาวว่า Sentinel ดูดีแม้กระทั่งจะเป็นด่าน Ice Box ที่ Sentinel เล่นไม่ได้ยังเกือบชนะเราถ้างั้นแบบนี้เราน่าจะแย่อยู่นะอาจจะดูแย่อยู่นะ Same spot he's been playing in time and time again. Really disrespecting them though. Just holding the angle for some util. แต่มันก็ใกล้เคียงห่างแค่2วินเอง Yeah, I mean, what is the timing of this? I don't know. I mean, he's found okay. He's found something. บาย5ตัว Just hearing the footstep, but another flash is connecting. Gives up the space, just seeking to delay as long as possible. Sentinels though. Looking likely they're going to have an open sight. 2 years is really trying to make this feel like there's lots of players here. Nades, fours, spam the box in the common angles. They do deal with him, and finally the flood defense is here in time, but can Loud do anything. Beautiful dart. Fully lit up here. Even with the stingers, there's danger. Danger in abundance, but still with the rifles. เกือบไปแล้ว It's tens again, man. You can't get away from him. Playing that post plant position over towards A-Link, swings around, gets 3.And saves the rest of his คือถ้าไม่รู้จริงป่ะไม่รู้ว่าจะควรจะได้กันได้เยอะกว่านี้ไหมหรือว่าคือมันไม่รู้ว่าจะให้ด่านนี้เป็นด่านบุกหรือว่าด่านกันดีจากการแข่งขันเนี่ยส่วนมากเขากันกันโหดส่วนมากเลยนะเป็นด่านที่ดีเฟนส์วินเลทเยอะครับทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะด่านนี้มันตีง่ายนะแต่ในแข่งกับแบบวินในการตั้งรับมันดันเยอะอ่ะCross map knife. Be landing over towards market. And that's going to give them a good idea about what the defensive setup looks like. Full setup retake คือถ้าเซตมาเป็น full setup retake อ่ะมันก็น่าจะ retake ได้ปะ Just waiting for the right time to strike. Thrash. เนี่ยตอนตีต้องปล่อยครับ Actually through the back here. There's a detainment into mid, but won't be any follow up. At least onto that one. QCK should be alive as well. He's got some backup from the rest of it. Plan. ได้วางฟรี It looks like this might be another funny round. Loud are playing really heavily for backside B control, which is going to allow them to get players in flooded. Hit it as well. Just to play for it. QCK does have his own ult now. Run it back. Finally initiated. He was suppressed in time, but just let it loose. Maybe seeing if he can hunt down. Yep, Zelsis got his hands. Wasn't really quite aware of that one. Dizzy tagging away. Zekken spammed. Dart. Here we go. Only 3 players left now. Loud. Fast on the approach. Aftershock there, but a quick TP into the corner. Paranoid order util. Layered on top of each other. And they just cannot do anything. Scintillating, sizzling away. Spraying them down with a rifle. ทำอะไรไม่ได้คือจริงๆมาการรีเทคมันเห็นปะจ่ายสกิลพร้อมกันแบบเมื่อกี้ถ้ากันได้แค่นี้มันจะแย่อยู่นะจริงนะคำว่าแย่นะเนี่ยแย่อยู่นะเอาคนทาไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึง It was anybody's game though, and I think Loud need really another pistol to be able to get back into this.
It's hard to say, but so tightly contested. The exception of being our first map, but it has just been back and forth we go between these two teams. Absolutely incredible. SEN getting the advantage at the beginning of the round, but just having really strong ways of being able to close things out. TenZ has been amazing in those spots. And so we go into a pistol, which is insanely important, especially for Loud, I think, to be able to get online. Complete contacting up. Zelsis picks a mid-round timing. ไม่ห่างเลยสักนิดเดียว Backhand out. Still open towards his back. Okay. So close to getting punished there. Very close. I mean, less was การไม่ห่างแบบนี้วินปืนพกสำคัญมาก สำคัญมาก Facing with the bodies. Paranoia backing away. อุ้ย That's unreal. As blind as the fadeaway. แล้วจะมีบายไปทำไม Zelsis here. Single shot will do it. Touch close. There it is. Straight to the chest. นึกว่าเอาอีก Him down. John can't do much. เอาแล้วว่ะ That pistol round. You got to ไม่ให้ห่างเลยครับ in charge. Yeah, looking good for it. To have not won a pistol round the entire series and then get both of them in the decider map could end up being crucial. No way of knowing yet. เขาบอกว่าเราไม่ได้ปืนพกเลยแล้วเพิ่งมาได้ในแบบนี้ On the defense side, not as many kills. That's a ridiculous kill though. That is a ridiculous one. But the fact that QCK was the tip of the spear is going to start building his way up to the Phoenix ult. ถ้าไม่ได้ปืนพกคงแย่ไปแล้วนะสำหรับเรานะแมปอื่นไม่ได้มาได้แบบนี้ Willing to give anything away. Main benefit of it being that Loud, they have tons of util left saved for the big site hit, especially over towards A. Difficult one to try and get through. The clear through elbow, lots of corners. I think Loud have got the read now that this was not a heavy A setup. They are just charging their way forwards. As soon as they don't meet people early, they realize that they've essentially got a free plant off. เนี่ยถ้าวางได้เห็นปะเดี๋ยวดูจังหวะรีเทคแล้วกันคือมันวางได้มันพอมันวางง่ายอ่ะคือต่อให้เขาเซตอัพรีเทคอะเราก็เก็บสกิลไว้ใช้ตอนเขารีเทคเปล่าวะเนี่ยเซตอัพแล้วมีแฟดมีไล่มีนู่นมีนี่ จ่ายมาจ่ายคืน Feeling like it could be winnable, but not with the gun disadvantage. No, I mean keep an eye on the rifles online, but that was very easily cleaned up. I think that's going to put people in positions where they need to go for light armor. It could end up being important against the Bulldog and the Stinger. You know, the fact that they ended up investing there. Second ไม่มาเลยอ่ะ Go for the retake, but I think Sen are going to be confident in those kind of rounds. Once ตอนนี้ถือว่าแย่นะ can just util spots on A.
It's very difficult to hold on to post plants. That was most of the metagame actually that we saw in the last time that these teams faced on Sunset was how they approached the A retakes. Bonus round now to be cooked up for Loud. They've got plenty of danger in it. I mean, that ran it back earned. 2CK, this guy is frying. I mean, he's 20. แต่ว่าเท่าที่ลองเล่นเรสด่านนี้จากประสบการณ์นะคือฉันอาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นเพราะว่าเรสอิมแพคน้อยไปหน่อยคือมุมระเบิดเช็คมันก็ไม่ค่อยมีมุมดีๆเท่าไหร่แล้วก็มุมมันติที่จะฆ่าได้เยอะมุมกระโดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่บูมบอดก็เช็คได้แค่นิดเดียวคือรู้สึกเหมือนด่านนี้เรสมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นปะ In market, the trip not broken though. They know it's fake market pressure. Yeah, this is a weird one. ถ้าว่าฟินิกซ์นีออนดูอิมแพคอะที่มีม่านอะพวกตัวที่มีม่านอะมันดูแบบมันดูประโยชน์เยอะกว่าวะไม่รู้คิดเองวะนะฉันคิดอย่างนั้นนะ Celsius. He is a low player, but he decides to take the fight anyway. Not set up onto that angle with any form of util. Sassy now. He's in a one and done. Dart. อ้าวแล้วเช็คโดนว่ะ This is problematic. Still util now. Tens right behind. ตกใจนึกว่าบายใส่เพื่อนแต่ก็เลยบอกแล้วว่าบายใส่เพื่อนอ๋อไม่ใช่บายช่วยLes is the last one standing. This flank from SEN has worked beautifully, but the Loud players barely reacted. I don't think they knew where that paranoia was coming from. Has left Les in a 1v3 in a much worse position than Sassy was when he was able to get the plant down. Yeah, I mean 15 seconds left in a round. It's เซฟไงรออะไรอะ impossible scenario. จะตัดเหรอเพราะว่าเป็นวินมีเงินครับ Trying to win this one while the rest of the team in silence scratches their head, wondering where it all went wrong here. That pick onto Celsius puts Sassy in such a difficult position, and the flank from B bailed him out. เกือบไป Sentinels just getting a bit of a read, I think, in terms of how loud. ไม่จบไม่สิ้นว่ะคู่นี้ How many risks they were taking on this round against the bonus round, right? You think about it, pushing through into B main, hard flanking through the back, giving them more information. คู่นี้ลากไปโอเวอร์ไทม์ไหมดูจากทรงแล้วเราน่าจะได้เห็นโอเวอร์ไทม์กันไหม Anytime you can get aggressive like that, yeah, มีสิทธิ์นะ Why not? Loud are not going to have that information, and they're going to find it difficult. บ๊อบแฟดออกควันตามสูตรบายต่อหนีไปสตันต่อมันอะไรขนาดนั้นวะนะเซตอัพโหได้เซคเคนอีกอะเซคเคนด่านนี้เซคเคนด่านนี้เหมือนไม่ได้เล่นด่านนี้เปเปอร์เล็กไม่มีดูลิสทำไมถึงไม่เอาดูลิสใช่ไหมShock into the corner was utilized a little bit earlier, but everybody tucked into main. ไม่รู้อะ Do have the orb for this one. Actually, some mollies as well. We're going to see how the util just reigns. จะใช้อันติอีกรอบอ่ะ Anything to try and latch onto this. พยายามจะเก็บไปใช้อันติอีกรอบครับแต่เวลา10วินาทีมันอาจจะนานเกินไปหรือเปล่ามันอาจจะนานเกินไปหรือเปล่า Already detained into the side, into the corner. Where is the time pressure? Hello. Finally, wingman down, and the rifles there has to be bodyguard duty. Spraying them all down. Wingman. โอ้ยยิงโดนวิงแมน Stopped in his tracks. Half tapped. Sassy. No more to room. No more. ยิงโดนวิงแมนเขาเป็นจุดเล็กนิดเดียวเอง This game more than any that I've seen recently. โอ้โหเกือบไปแล้วยิงตั้งนานไม่โดนอ่ะไม่มาโดนตอนหลังอ่ะไม่งั้นจบแล้วนะ Where things are coming down to time so much. I mean, both teams playing this kind of more passive setup over towards B with the post plant, but throwing a couple of people in aggressively to draw out early utility. And so teams are getting stalled in these spots. If Wingman had not gone down there, ถ้าเมื่อกี้ยิงวิงแมนไม่โดนอ่ะจบซึ่งมันเหมือนจะไม่โดนแล้วนะตอนแรกเห็นสแปมอยู่แล้วแบบไม่โดนนะ It's good heads up from Loud though. They get the 3 kill spraying down. I think most teams might just end up. เล่นสกิลเมื่อกี้เหมือนไม่ต้องเล่นเลยว่ะ They got everybody. All the targets. ตอนเข้าตีอ่ะ Diligent. I wonder, does this knife incentivize Sentinels to go for the B push again? Is there going to be some kind of trigger that gets Sen going aggressive on the map? You see that John is moving around his Cypher setups. This time he's got a cam in mid, so they don't have to play that particularly. Just rely on the cam. เสียเวลาเยอะด้วยแหละที่รอแบบอันติรอบ2อ่ะมันขึ้นอยู่กับคือจริงๆถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับเพราะถ้าอันติรอบ2แล้วกัดได้2อ่ะ
น่าจะชนะเลยนะคือช็อตที่ซาซี่ไปเก็บอันติมันต้องรอคูลดาวน์10 วิอ่ะถ้าช็อตนั้นอ่ะเก็บเสร็จปุ๊บตอนกลับได้2 ตัวก็เขาก็แค่ดันมาใช่ปะล่ะเขาก็แค่ดันเข้าไปประเด็นคือมันกลับตัวเดียวไงจ่ายว่ะช็อตนี้อ้าวเซตอัพเฟลว่ะลาวช็อตนี้เฮ้ยลาวเซตอัพเฟลเฮ้ยเซตอัพเมื่อกี้ไม่เฟลเฉยได้ไงมะน้ำหนักตอนนี้58ครับจ่ายของใหญ่ไม่ได้วินคิดสภาพเมื่อกี้นะคิดสภาพอย่างนี้นะไม่ได้จ่ายอันตีนะแล้ววางแล้วเก็บอันตีไว้ตอนเขามารีเทคโอ้โหภาพเปลี่ยนช็อกจ่ายอันตีหลังซ้ายฟรี One of the only rounds really that just goes entirely the way of Sen. You see them now just having that lead. Knocking the money back down here for Loud. Yeah, this is devastating. Once Sen start building up a little bit of momentum like this, เรานั่งดูกันยาว pulling away. Right here. See you on the other side. Loud would love a thrifty here. Seen him do it. Sharp with the sheriffs. He dealt with flash to follow up as soon as that knife gets the confirmation. No one peeking off of it though. All the noise in the world being made really out towards Alba. Now Zekken should be able to get himself out of there with a satchel. In fact, Ollie didn't clear him. Oh, okay. That's nasty. มุมอร่อย All up, taking a pause into the round here off that initial kill. ยังไงจะสลับกันแพ้จะสลับกันอีกนานไหมเอาดีคือตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเริ่มหมดพลังแล้วว่ะเริ่มรู้สึกไหมเริ่มรู้สึกว่าฉันหมดพลังไหมฉันเริ่มรู้สึกหมดพลังแล้วจริงคือมันแบบไม่รู้ว่ามันรู้สึกเหนื่อยหรือวันนี้พูดเยอะไปปกติบางวันนะสตรีม3 คู่10 ชั่วโมงนะยังไม่รู้สึกเท่าวันนี้เลยมันรู้สึกแบบมันรู้สึกหมดแล้วThose shots now. They're worried about the TP close to the corner here. Celtics heard that sound cue, but it's all just feigns. แล้วคือคู่นี้เล่นกันอย่างช้าเล่นโคตรช้าแล้ว3 แมปเข้าใจแล้วทำไมคนถึงไม่ชอบดูลีกอเมริกาอันนี้เหมือนดูลีกอเมริกาเข้าใจเลยทำไมไม่ชอบดูเล่นดิ15 second remaining ได้ยินแทบทุกราวอะ15 second remaining Loud look a little lost in that spot though, man. That was a bit of a คือมันเป็นอะไรที่แบบได้ยินคำนี้บ่อยมาก15 second remaining คือมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะตีตอนเวลาเป็นสีแดงon their attack side, but there isn't really a threat that they could be going for the hard rotate. ฉันบอกเลยว่าลีกอเมริกาฉันไม่ดูแน่นอนคือดูจากวิธีการเล่นแล้วมันคือมันเล่นตอน15 second remaining คือทำบ้างก็ได้ครับไม่เป็นไรแค่อย่าทำทุกวินเถอะขอร้องคือทำบ้างได้คืออาจจะมีสลับเร็วสลับช้าแต่อันเนี้ยไหนวะเร็วเขาตีเร็วสักวินหรือยังอะคือแบบมาถึงเซตไม่มีเลยเว้ยคือแบบโหช้าจริงนี่แข่งมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยคู่เนี้ยเฮ้ยโฆษณาก่อนฝากกดไลค์ก่อนทุกคนอย่าเพิ่งจะถึง1,000แล้วอ๋อถึงแล้วนี่หว่าโอเคแล้วไปตอนนี้เริ่มแข่งไปแล้วประมาณ2 ชั่วโมง 36 นาทีครับ2 ชั่วโมง 36 นาทีผ่านไปอ่ะsuch frequency, all the kills he's been getting, the plants, the orbs funneled into him, but has value with it. Yeah, that's the thing. It seems quite offhanded in terms of the way that they do approach to use it, but every now and then you might see it. Still,
อันนี้เรียกว่าประมาณแบบ 70% ของเกมสุดท้ายถ้าไม่โอเวอร์ไทม์นะเฮ้ยแต่ฉันเคยไปเล่นแรงค์ที่อเมริกานิ่มกว่าแปซิฟิกนะจากใจเลยคือตอนไปเล่นแรงค์ที่อเมริกาต้องใช้ ID ใหม่เพราะว่ามันใช้ ID เดิมไม่ได้ครับมันเข้าไม่ได้พอเป็น ID ใหม่ปุ๊บเข้าไปสมัครแล้วเข้าไปเล่นอ่ะแป๊บเดียวมันขึ้นอิมไวมากเลยรู้สึกขึ้นไต่อิมโคตรไวเลยคือคนในโซนอเมริกาเล่นแบบเล่นอย่างเงี้ยแต่ยิงไม่แม่นอ่ะเข้าใจปะคิดสภาพนะเล่นช้าๆแบบเนี้ยแต่ยิงกันไม่โดนอ่ะเทียบกับแปซิฟิกมันเข้มมากจริงแล้วมันสู้QCK forced to bodyguard his own spot there, reviving. And it goes down to a 3v3 in a really weird fashion. SEN have committed pretty heavily to the B side of the map. รอถ้ายังไม่ได้ยินเสียง15 second remaining เขาจะไม่วาง30 seconds left. The smoke was in the way in the top section. คำแรกมาแล้ว30 second left วางไหมหรือต้องรอคำว่า15 second remaining โอเคเหลือ17วิถ้าเมื่อกี้รออีก2วินะ15 second remaining คือมันเอาทุกวินจริงเว้ยนี่คือลีกอเมริกานี่คือลีกอเมริกาจริงมันตีแบบทุกวินน่ะต้องรอให้เกมมันเตือนก่อนนะว่าตีได้แล้วนะค่อยตีไม่งั้นไม่ตีมันเป็น strategy ที่ดีครับดี Gen clears the one, but on top of this corner, on top of the box, 2 years has to reveal his hand, spraying it through, guarding, blocking, all the bullets, second, sticking, and he's won the round for his team. Despite the heroics of Sadak, not enough. มันคือช้าและละเอียดครับเรียกได้ทั้ง2อย่างคือมันเหมือนกันมันคือเล่นช้าและละเอียดไง Oh my god. But also, how on earth are SEN การเล่นช้าที่ละเอียด to do that? Tens sticks the ultimate.Gets caught by a player. QCK is shooting for like a third of a second before Tens even realizes where he's positioned. Still flicks straight to his head and opens things up. Even when Loud have openings, SEN are still finding their way through. And I said that was going to be the important round. ก็เป็นกลยุทธ์ที่แบบเรียกว่านิยมใช้มาตั้งนานแล้วเล่นช้าเล่นละเอียดใจเนี่ยเพราะถ้าเล่นช้าแล้วไม่ละเอียดจะเข้าไม่ได้ That's just a trio. I mean, clear out John QT, who's had that cam at the top section of mid. And Loud have been given control of market, control of mid now. Yeah, this is a very different flavor to the round. The problem is the weaponry is just so advantage towards Sentinels. Loud have finally got a better macro idea. ดูแย่อยู่ตอนนี้ขอบคุณครับพี่ทักชนไม่รู้อ่านถูกน่าใช่เนี่ยขอบคุณมากครับผู้สนับสนุนตำบลแจ้งเตือนมันอาจจะไม่ขึ้นตอนนี้กำลังพยายามแก้อยู่ขออภัยวินอีโคโอ้แล้ววินทิตตี้โอ้ยแล้ววินทิตตี้มันจะมาชนะทำไมมันจบไปเถอะมันไม่จบแล้วทีเนี่ย And what a recovery. The Mastercard 350 coming through could not have been a better timing for it. By all rights, เปเปอร์เล็กตอนนี้เปเปอร์เล็กฟอร์มตอนนี้เจอใครกันเนี่ยเนมหมดอะ And instead, they're going to take a tactical timeout here to discuss what went wrong. And to me, it's very clear. They finally lost market control. Loud actually went and took that space on the map that otherwise John's just been watching with a trip. Main control, the pivot from SEN. Yeah, you are right. ทำเอาอีก Control of that one. So Sentinel's going to be using this timeout now to discuss. มันใช้คุ้มจริงไม่เป็นไรฉันก็กดโฆษณาคุ้มเลยนานจริงตอนแรกฉันคิดว่าคู่นี้น่าจะแบบมันดูจะไวแล้วอะตอนแรกอะฉันประเมินผิดไปจริงจะคาดการผิดไปจริงนานจริง
ให้นั่งดูกันแบบเพลินๆไงเผื่อคนแบบอยากดูแข่งวาโลไว้นี่แหละ Looks like Sen want to try to take the game to them, perhaps. We can see them pinging out the mini-map over towards A. And Zekken set up for an earlier fight, something he hasn't done a ton of. We're waiting for the acknowledgement of the knife to go for a flash play to Dizzy, all combined. Dart broken. One suppressed. One player tagged there. And it was Sadak. ถ้าว่าลีกอเมริกาเป็นลีกที่ดูแล้วน่าเบื่อที่สุดนะตั้งแต่ที่ดูมาตั้งแต่ที่เคยลองเช็คดูอะคู่ที่มาจากลีกอเมริกาหรืออะไรเงี้ยมันแบบคือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งหรืออะไรนะแต่มันแค่มันความรู้สึกของคนดูอะมันไม่ได้ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกอยากดูเขาเล่นต่ออยากดูแมป3อะไรเงี้ยไม่เกิดกับทีมแบบอย่างเงี้ยใช้คนหนึ่งอะที่ไม่อยากดูทีมแบบเนี้ยเจอกันยันแมป3อะ Oh, and Zekken go for the repick there, but the thrash is punished. Yeah. มันเอื่อยอะแต่ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะมันเป็นแผนที่ดีครับเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นตำราที่ดีเป็นแผนที่ดีแต่ว่าแค่คนดูมันจะไม่เอนเตอร์เทนอะมันจะไม่บันเทิงเหมือนดูบอลส่งไปส่งมาน่าจะอารมณ์นะแต่ฉันไม่ได้ดูบอลไงเลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนี่ยคือสแกนได้คือทุกครั้งที่แบบมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเขาจะไม่ค่อยเทคอะไรคือแฟดโดนก็จะไม่ออกสแกนได้ก็จะไม่ไปคือทำอะไรได้ก็จะไม่ทำแบบไม่เขาพยายามที่จะไม่ไปครับสู้กันในจังหวะที่จำเป็นจะต้องสู้เท่านั้นไม่งั้นไม่สู้ใช่แต่คู่ของแปซิฟิกอะไม่ต้องสู้ก็ได้มันสู้นั่นคือแปซิฟิก Gives them every single bit of information they could want. Skipping a hop, dodging round. Surely. No way. Sen up to 12. Oh my. Another round where every player on Sen hits the deck and they win it anyway. กวนจะตายนี่ฉันจะบอกว่าในที่อเมริกาเขาจะนิยมเกมประเภทความสมจริงคือเวลาที่คนที่อเมริกาเขาเล่นเกมพวกนี้เขาจะแบบชอบแบบความรู้สึกเหมือนเขาอยู่ในสมรภูมิจริงๆอ่ะเหมือนเวลาเขาไปเล่นพวกเกมที่แบบ Battle Royale อ่ะเกมอะไรก็ได้ Call of Duty Apex Legends PUBG หรืออะไรก็ตามเขาจะเล่นแบบEscape from Tarkov อ่ะเคยเห็นปะโอ้โหติ่มวันนี้ไม่มีแล้วในโลกอ่ะไม่มีติ่มวันนี้แล้วเว้ยคือเขาโรลเพลย์เหมือนชีวิตจริงเขารู้สึกว่าเขาตายไม่ได้เว้ยในเกมอ่ะเขาจะไม่ยอมตายเด็ดขาดเขาจะแอบถึงขีดเคยดูหนังเรื่องอเมริกันสไนเปอร์ปะเขาจะฉี่ตรงนั้นเลยอ่ะเขาเล่นอย่างนั้นเลยจริงเขาเล่นเกมอย่างนั้นเลยแต่แปซิฟิกไม่ค่อยทำครับสไตล์เราไม่สไตล์เรามันไว้รุ่นใจร้อนเว้ยรุ่นใจร้อนมงไงมงอเมริกามันจะไม่มงไม่ชอบการมงแปซิฟิกนี่สายมงเลยบอกเลยบางทีมันก็ดีบางทีมันก็แย่ครับแต่คนดูมันสนุกอะคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าฉันไม่ได้บอกว่าดีนะฉันไม่ได้บอกให้เล่นห้าวฉันไม่ได้บอกว่าให้บุกเร็วฉันไม่ได้พูดแต่แค่บอกว่าถ้าเลือกได้ถ้าขอดูทีมบุกเร็วดีกว่ามันสนุกฉันดูแข่งฉันอยากสนุกมากกว่าไม่ได้อยากดูแท็กติกแต่ทุกคนเข้าใจแท็กติกไหมพอจะเข้าใจแท็กติกที่เขาใช้กันไหมคือการเล่นช้ามันส่งผลดีอะไรบ้างการเล่นช้านะที่ชัดที่สุดเลยคือการกดดันฝั่งตรงข้ามมันทำให้การขยับของฝั่งตรงข้ามแปลกๆแล้วก็มันทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะรู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าคนตั้งรับอ่ะคนตั้งรับมันต้องมีสมาธิเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เราคนที่เป็นทีมบุกอะรอเวลาคนตั้งรับจะเริ่มเล่นได้แย่ลงครับอันนี้เป็นแท็กติกที่ใช้ได้จริงทุกเกมที่เป็น FPS แบบเนี้ย FPS เวลาบีบ FPS วางบอมแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน
สายเกมวางบอมอ่ะเขาจะเล่นช้าครับเขาจะพยายามแบบกดดันทีมตรงข้ามแล้วเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามจะเริ่มชาร์จนี่มันเข้าแก๊ปเลยปกติเขาทำกันอย่างนี้เลยพอเริ่มชาร์จปุ๊บจะเริ่มพลาดพอเริ่มพลาดแล้วจะเริ่มหัวร้อนพอเริ่มหัวร้อนจะตัดสินใจเริ่มแย่ลงเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยUtil in the world as well, pointing into that direction, and a fast follow through from Sen. They're going to be chasing the noise cues. เกมสไตล์เดอะไฟนอลมันไม่ใช่โดนยิงทีเดียวตายอ่ะมันไม่ใช่นัดเดียวตายมันไม่ต้องช้าก็ได้เหมือนโอเวอร์วอตไงโอเวอร์วอตไม่ใช่เกมนัดเดียวตายครับไม่ต้องช้าก็ได้เรนโบว์ซิกไม่นัดเดียวตายแต่มันชอบโดนมุมประหลาดยิงตายก็ช้าเกมไหนที่มันถึกอ่ะเขาจะกล้าเดินเกมไหนที่โดนนัดเดียวตายแบบวาโลอ่ะมันนัดเดียวตายอ่ะเขาไม่อยากเดินกันหรอกกลัวตาย One player falls. The tap now forces out the snake bites. Have to be utilized here. Kawazin still. มีสกิลก็จริงแต่ถ้าพลาดโดนยิงนัดเดียวตายถ้าตายปุ๊บทำอะไรอ่ะนั่งรอตาหน้าอย่าบอกนะโอเวอร์ไทม์อ่ะ John would potentially like to get away with this one, but it's going to the final round of regular time anyway. Might as well go down with the ship. I believe for a moment there, when Sen had their weapons, and were just running into backside, overwhelming people. That's pretty good awareness from Sadek as well. Tens is difficult to see in that spot. And this time, the rifles are able to find their mark, and the spam is good. They use the pit. คนไทยจะชอบได้ไงเราเป็นคนโซนแปซิฟิก A timeout taken right before the last. ไม่แปลกอยู่แล้วครับที่คนไทยจะไม่ชอบเราเป็นโซนแปซิฟิกไงคือคนโซนแปซิฟิกเล่นเหมือนกันแต่มันจะมีบางทีมในไทยที่ใช้กลยุทธ์สไตล์ประมาณนี้มีเหมือนกันครับมีเหมือนกันก็คือก๊อปมาจากแบบโซนยุโรปอะไรเงี้ยซึ่งมันได้ผลนะเมื่อก่อนฉันก็ทำคือเมื่อก่อนเวลาแบบเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยเวลาทำทีมฉันก็ก๊อปมาจากพวกแบบยุโรปก๊อปสไตล์แบบนี้มาลองดูใช้ในไทยดูมันก็เวิร์กอยู่นะใช้ได้อยู่ครับมันก็เข้าแก๊ปเหมือนเดิมเข้าสูตรเดิมที่แบบพอเล่นช้าปุ๊บเริ่มสร้างความกดดันทีมตรงข้ามเขาชาร์จมาตายอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแทคติกที่ดีคือเมื่อก่อนน่ะโซนบ้านเราไม่ได้เล่นเกมยิงเก่งนะครับเพิ่งจะมายุคนี้ที่แบบแปซิฟิกเริ่มแบบลืมตาอ้าปากได้อะก่อนหน้านี้ไม่มีนะโซนเรามาลืมตาอ้าปากโนไม่มีสู้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีคำว่าสูสีเลยเคาน์เตอร์เมื่อก่อนใคร16ก่อนชนะก็คือ 16-0 นะโซนเราอะเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเลยเพิ่งจะมายุคนี้แหละเนี่ยวาโลจริงๆวาโลนี่เปิดโลกมานะคนโซนเราสู้ได้ว่ะvery early dominance with utility over towards B main. Paranoia used off the rip from 2Es. เล่นแบบไหนช่วงเปิดเกมฉันเล่นค่อนข้างเร็วแต่ว่าพอเปิดเกมได้แล้วจะเริ่มช้าคือถ้าจำนวนคนมากกว่าปุ๊บช้าเลยแต่ถ้าคนเท่ากันไม่ช้าครับไม่เคยเล่นช้าตอนคน5-5เท่ากันไม่มีเดินเปิดจริงๆดูจากไฮไลท์ก็น่าจะเห็นนะถ้าคนเท่ากันนี่คือฉันเป็นคนเปิดอะเป็นตัวเปิดอะเดินเปิดอย่างเดียวแต่พอเปิดได้ปุ๊บช้าเลยเพราะว่าสร้างความได้เปรียบแล้วไม่จำเป็นต้องเดินต่อ palpable in the air. I mean, thick with tension. Tens, tiniest of angles, tiniest of chances. มุมเมื่อกี้เล็กเกินไปที่จะยิงแบบเดินผ่านได้ครับแต่เลสสแนปเรียบร้อยถ้าเมื่อกี้เลือกจะเดินอ่ะรอดไปแล้วเลือกสแนปตายอารมณ์เหมือนเลงออฟเมื่อกี้เลยอ่ะเหมือนเลงออฟเลยจบไหมเสียสโมกอะจบไหมมีเคสไหมไซเฟอร์มี1เคสไว้แก้บอมพอได้ครับพอได้มีสิทธิ์จบได้อยู่ยากหน่อยอ้าวสกิลรีเทคอ้าว running their way past this one. Are they going to anticipate? 2 years nails them to the back wall of Link. The upper second shot goes flying wide. Smoke and disengaging. เอาชัวร์เว้ยลาวก็ต้องถอยเว้ยชั่วโมงนี้แก้ไม่ได้แล้ว Time running against them. The rifles have to sing true. They have to ring true, but it will not happen. Overtime once more and loud. ไม่จบ They're desperate for it, man.
crawling. These late adjustments on Icebox and now on Sunset to be able to get into ถ้าเมื่อกี้เดินผ่านไปเลยยิงไม่โดนละเลสมาแล้วก็กลับตอนกลับโดน And this with Tens being able to get the first kill onto Les to start with, but that punish at the back of the Rolling Thunder was so important. Remember what Tens was able to do to them over towards B as he teleported into a corner, didn't get away with any shenanigans. คือสู้กันจนถึงขีดสุดจริงทั้งที่จริงแล้วอ่ะไม่ว่าใครก็ตามตกลงไปอ่ะ So no craziness just yet. ฉันบอกเลยว่าแกตกลงมาเจอเปเปอร์เล็กนะเปเปอร์เล็กเวอร์ชันไม่ซิงค์กำลังอยู่ในช่วงปรับจูนไอ้2ทีมนี้คือฉันว่า Sentinel ไม่ใช้คำว่าปรับจูนแล้ว Sentinel นี่เริ่มแบบปรับจูนมาเป็นที่เรียบร้อยมันโหดแล้วSentinel โหดนะมีปรับจูนก็เนี่ยลาวกำลังปรับจูนอยู่นะตอนนี้This time though, he's got backup from Kalanzin. Dizzy off the cam contact. Tui's trying to find a timing to re-paranoia and take position on the A line. Doesn't catch anybody. It's the same kind of thing again here, Bren. Trying to set up this mid lurk off A line. ใช่คิดว่าใครลงไปก็กลับขึ้นมาอีก Distraction. จริงๆทั้ง2ทีมเลยทั้งลาวแล้วก็ Sentinel ลงไปเจอเปเปอร์เล็ก Super aware of stuff like this. ฉันว่าเปเปอร์เล็กรอดยากว่ะส่วนตัวคิดว่ารอดยากครับ2ทีมนี้มันเอาอะแต่ว่ามันมีแต่อยู่ครับคือเปเปอร์เล็กอะถ้าวันไหนเขามีพลังอะไรบางอย่างขึ้นมาให้มันชนะได้นะเว้ยมันชนะได้แบบชนะได้ไงวะแบบอย่างเงี้ยเป็นไปได้ครับเปเปอร์เล็กทำบ่อยก็ลุ้นให้พรุ่งนี้มันเกิดขึ้นแค่นั้นแหละเฮ้ยวางไม่ได้นี่ไงล่ะพวกชอบเล่นช้าสมน้ำหน้าวางไม่ได้เอาแล้วไงวางไม่ได้เอาเร็วเข้าไปดิมันวางไม่ได้ชอบเล่นช้าต้องรอคำว่า15 second remaining แล้วค่อยวางช้าเหลือเกินอย่าให้มันวางตอนเล่นช้าจะได้ตายแพ้เฮ้ยอ่านขาดเกือบไปแล้วนั่นน่ะสทักนี่มันสทักมันเอาเรื่องจัดเลยนะเอาจริงๆรู้สึกว่าสถานการณ์เกมดีมากหลายช็อตแล้วนะวันนี้มันทำแบบนี้ช็อตแบบเล่นสงครามประสาทหลายช็อตแล้วนะดูแล้วชอบมันรู้สึกแบบถ้าสถานการณ์ชอบนะรู้สึกแบบดูแล้วมันดีใครที่แบบอยากอ่านเกมอยากอะไรถ้าว่าดูสถานวิธีการเล่นเอาไปศึกษาดูก็ได้ดูตอนแข่งการตัดสินใจเวลาวางสไปค์แก้สไปค์จะกู้ดีไหมจะเอาครึ่งดีไหมจะอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่าการอ่านมันดีดูจอนก็ได้ถ้าว่าจอนคิวทีก็พอได้แต่ถ้าให้ยกให้คนนึงสั่งแผนฉันไม่รู้เพราะฉันไม่ได้ยินไวคอมนะไม่รู้เขาสั่งแผนเป็นยังไงแต่หมายถึงว่าการบังคับตัวแบบการเล่นของตัวเองท่านในสถานดีกว่าชัดเลยแต่จะชนะไหมก็ไม่รู้เช่นกันเหตุผลที่อเมริกาชอบเล่นแฟนทอมมากกว่าส่วนตัวอันนี้คิดเองนะอันนี้ไม่รู้นะลีกอเมริกาชอบยิงทะลุครับชอบยิงทะลุควันการยิงทะลุควันด้วยแวนดอลมันโดนสวนการยิงทะลุควันด้วยแฟนทอมมันไม่เห็นรอยกระสุนยิงสแปมควันเขาชอบมากเลยเขาดูชอบมากเลยอเมริกาเฮ้ย4-2เฮ้ยเอาว่ะเราจะต้องลงไปเจอว่ะเอาเว้ย
Sentinel ไปเจอ Gen.G ลาวไปเจอ PRX สรุปคือ Sentinel ชนะ 2-1 หมดเลยตั้งแต่แข่งมา Sentinel ชนะใคร 2-0 บ้างไหมอ๋อมีเคซีโอเคเราจะได้ดูคู่ตึง Gen.G Sentinel ถือว่าปิดก่อนส่วนตัวไม่ใช่ส่วนตัวจากการวิเคราะห์ของนักพากย์หรือว่านักวิเคราะห์หลายๆคนในลีกนะเขายกให้ Sentinel ฟอร์มร้อนแรงแล้วก็ Gen.G ก็เป็นฟอร์มร้อนแรงเช่นกันเพราะฉะนั้น2ทีมนี้ถือเป็นทีมหน้าใหม่ที่เป็นฟอร์มร้อนแรงส่วนลาวกับ PRX ถือเป็นทีมหน้าเก่าที่ฟอร์มร้อนแรงอยู่แล้วคือเขาร้อนแรงมาตั้งนานแล้วแต่ทั้ง Sentinel และ Gen.G ถือเป็นหน้าใหม่นะในรายการมาสเตอร์ช่วงประมาณ1 ปีที่ผ่านมาแล้วกันคือ Gen.G เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไร Sentinel เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแต่ทั้ง2ทีมกำลังมีอะไรในรายการนี้แล้วกำลังจะมาเจอกันในวันจะบอกว่าพรุ่งนี้ใช่ปะพรุ่งนี้แข่งเลยปะใช่พรุ่งนี้แข่งเลยสายบนก่อนด้วยก็คือคู่พรุ่งนี้จะแข่ง Gen.G เจอ Sentinel ก่อนแล้วค่อยเป็นPRX กับลาวเพราะฉะนั้นถ้าว่าคู่นี้น่าสนใจแต่ไม่มีแต่หรอกก็ให้มาเจอกันเลยแล้วกันร้อนแรงทั้งคู่ครับ Gen.G ก็ชนะมารัวๆตั้งแต่แพ้ PRX ตอนคิกออฟGen.G ชนะรวดเลย Sentinel ก็ชนะรวดเลยเหมือนกันถือว่าติดไฟตอนนี้วินสตรีกไฟลุกทั้งคู่ครับเดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้ใครจะโดนดับไฟเขาเรียกชัตดาวน์พรุ่งนี้จะต้องมีทีมหนึ่งโดนชัตดาวน์ครับทีมสายล่างก่อนหรือเปล่าฉันดูผิดเหรอทำไมฉันดูในตารางมันบอกสายบนก่อนนะถ้าตารางไม่ผิดเท่าที่ดูสายบนก่อนครับสายบนแข่งก่อนแล้วค่อยสายล่างไปโอเควันนี้ฉันว่ายืดเยอะกันมานานพอแล้วฉันขอเวลาไปหาวิธีปรับแก้เซตอัพ YouTube ก่อนละกันตอนนี้ปัญหาเยอะเหลือเกินสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากนะครับเจอกันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มเหมือนเดิมคู่ตึงไปแล้วบายบายทุกคนนอนหลับฝันดีในสวันนี้เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยแปลกๆไงไม่รู้ขอบคุณทุกคนมากใครไม่กดไลค์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามFacebook IG MickiePP ให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ 4 ทุ่มครับเจอกันบายบายทุกคนขอบคุณมากครับ